ดือนกุมภาพันธ์น้องลานอดไปเกไข่จะมีวัดอย่างต้องบอกเป็นวันสำคัญของพระศาสนามาฆะปูชาวันเพ็ญเดือนห้าตัวเป็นนาดินไฟอย่าเป็นเอางานตัวเป็นกะกายอย่าเป็นนาดอนองค์ละพุทธาได้เทศสั่งสอนพระสงฆ์นิกรเจ้าพุทธตัวลาวิสีศีลาโมนใส่บ่อน้อยเดือนเหนือเดือนแห่เดือนใจเดือนสามบ่ได้งูเอางามน้ำใสสวยนามาข้าปูชาเจ้าอ่านจางมาความหมายเปิดว่าแปลว่าฉันได้ยังมาข้าปูชาเทศกาลนาการวัดการวาช่วยกันสาการไว้น้องคิดดวงใจของเขาแต่เปวกาปูชาในเดือนมาฆะเปิ้นบ่ได้รถละตามนาสานาสนาของพระสัมมาพระพุทธเจ้าก้อยแก่ปันไข่ในวันนี้เราพระพุทธเจ้าได้เทศนาเปิดว่าเป็นหัวใจของพระศาสนาเปิดได้เตมาเหมือนนั้นว่าอันพี่นางสีบังอยากมาจะบอกไว้เดือหอนก่อนนั้นมีพุทธดาการมันก็มีดำน้ำน้องลาให้เอาคมขวานไล่ตาคมพาว่าเป็นผีบ้าอย่าเป็นผีบองคืนขี่คอเจ้าเรายังเบิ่งมุนคอไว้ให้กำโซประวัติเก่าตามันอย่าเป็นสันได้การสีวังป่อห่างในกาลนั้นวันเพ็ญเดือนสามล้านนาเมืองงามว่าเป็นเดือนห้าภิกขุอสังฆาอรหันตาเหล่านั้นเปิดบ่อได้ฟังมาประชุมจุมนุม1,250เปิดได้มาประชุมได้มาจุ่มนุมเดือนห้าปีว่าอันก็เป็นวันสำคัญในวันนั้นแล้วว่าน้องเป็นนายอย่ารับเป็นปิงน้องเป็นขอบยองดินให้อย่าเป็นพวกจังว่าหมายมันมีเหมือนมาอย่างนั้นมันอย่ามีกี่อย่างมาค่ะกูจังเหตุการณ์สำคัญว่าเด็กตากานักนาอัศจรรย์โดยมายิ่งอย่างใหญ่ใจด้วยเกปันไข่คนฟังเจ้าว่าเสอเจียงใหม่เขายังเปิดคนปีองค์ประกอบมีสีนี่ก็ยังด้วยกันในวันสำคัญนายพี่อายบ่ได้ยอมหัวบ่ได้หัวยอมตาอย่าบอกเขาไว้ที่อย่างสีอันอย่าทุกอารมณ์ข้าสันนิบาตโดยกันตามออกใบลานพระพุทธเจ้าบ่ได้สูงมองเงาเฮียงมาแบบนี้เมื่อเอาบอกเอาก็เข้าไปถามช่วยลำดับลำพันถึงสี่อ
วันละนี้แล้ว ประการที่หนึ่งบ่ได้ล่าไหลลงมีพิกขุส่งปันไปว่า250อย่างนั้นในวันนั้นไปประชุมจุมนุมภิกษุเหล่านั้นบ่ได้หันได้บนได้มาจุมนุมเป็นอรหันต์เจ้าข้าเสียกิเลสทั้งหลายบริสุทธิ์รอดพระพุทธเจ้าบวชดังมดดนสดก้อยแก่ฟังไข่พระสงฆ์ปันฝ่ายอรหันต์เจ้าเจ้าเอหูดีขังสัมปหาตาติยังนั้นเราก้อยกล่าวคิดจำโดยมันว่ายังวันสองปิดยังจ้าก้อยดักอาคาจามาใจมานั่งจนการงานกุศลในวันละนี้แล้วประการที่สองยังพี่ไออินแสนไอ้ยาใครกำงานบ่ออกให้พระพุทธเจ้าว่าปันใดบวชไว้เปิดห้องเองอุปสัมมาปะทาพระพุทธเจ้าในพระศาสนาเป็นผู้บรรพชาอุปสมบทกันให้บริสุทธิ์หมดใสหมดวันนั้นเราอย่างที่สามที่สี่เปลี่ยนจะได้กันเข้าใจตันมาดามกันสักหน่อยไอ้บ่ได้หูยำไอ้บ่ได้หูย่อยพี่น้อยก้อยไข่สักกันน้ำเพียนบนตั้งบนปิ่นทำกันว่ากรรมได้หลังมาคืนกันบ่ได้มาหัวทุกตกใหญ่มันไฟไหม้แข่งยางอยากจะเข้าไปประการที่สามเป็นพระอรหันต์ปันฝ่ายเจ้าข้าได้พระสมุน้องลาเป็นพระสัมมาของพระโคดมเป็นพระอรหันต์นาสะงาทรงของพระโคดมเจ้าข้ามดใส่ใบยาหนึ่งปันนั้นแล้วประการที่สี่ไอ้จะเข้าไปยาเปิดได้เทศนาลองคำดังอักโอวาทปาติโมกอย่างนั้นเปิดได้ติดไว้เหมือนนั้นเปิดได้ติดไว้เธอเป็นหลักการสีวังอินสานก้อยจาก้อยแก่เหมือนเมื่อกับเปะวันนี้เปะนำมาประชุมกันโดยบ่ได้นัดหมายก้อยไข่บรรยายหน้าเจ้าซ้ำเป็นวันเป็นตาตีนั้นเราผู้เฝ้าก้อยไข่สาดำวันนี้เละมาค่ะผู้จาก้อยลำดับลำดาละเพสีเนื้อยนต์สร้างก่อผู้สุดก้อยได้อย่างนั้นมีกินมีการอย่าได้ไปลดละในพระศาสนาหรือพระศาสนาป้ากินกันตามใจบ่ได้ทำกรรมที่ยังบาปไปโตอ่อนให้ในหมออาบาย
ดีมีไว้เปิ้นบ่ใจมีใครแม่ยิงก็ใจกับคนใดใครใดฮือกะทำไปคนเดียวอย่างนั้นใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์คืออะยังหนอไอ้ยาดามอย่างซอว่าสีหวังสักหน่อยตีเมาสวงเพลงมาตีเป็นสวงก้อยโอ้ยอย่าทำโดยบ้านยิดปิดก็บอกไหลหาน้ำพริกเมฆน้ำบดีพาปลาหนึ่งกันน้ำบุญบ่ถึงบ่ได้มานั่งลองโอสรัสโสปะสัมปะตาสัพพะปาปัสสะอากาละนังปินานสีวังก็อย่าใครเก่าแก่อย่าบอกอีกป้ออีกแม่ก็ปล่อยแม่แง่ล้นเข้าหูเล่นรักกันทั้งสามานีดีเหลือเส้นก้อยบอกกับแฟนเป็นบทเป็นข้อออกเป็นคำสอนในบทบาทนี้สัพพะปาปัสสะอาการนังปินานสีวังก็อยากจะบอกให้ละบาปละกรรมที่มันห่อนหายอย่าปาห่อนไม่ในหมออาบายเพื่อละความชั่วผิดน้อยทั้งหลายอยากสุขสบายเนินนายเจ้าข้าตามที่เทศนาข้อหนึ่งว่าไว้อย่าก้าวเข้าไปประการทวนสองคนโตกันน้ำน้องซ่อนสองจังลมว่าการทำบุญบดีสร้างดีจมมอนะฮกมันอย่าบ่มไปไหนแม่ละคือสร้างความดีนักหลายเพื่อเป็นปัจจัยไปนาที่เปิดเต็มสักแน่ขอสองบอกไว้ฉันเฝ้าห้องอย่าโอเข้าไปประการที่สามตัวพี่นางก้อยจะก้อยโอตัวบ่เคยกินยังมาหกยังโออย่าบอกอย่าโอเป็นใครไรครับเป็นจิตของตนบริสุทธิ์ของใสบ่มนตังใดเจ้าหาข้อสามเก่ามาอย่างนี้โอ้ละสัมพ่อวันนี้สาพอหากมีความหมายก็ได้ไขปัญญาจนหมดจนเสียงเปิดว่าผ้าบอกบนมันอย่าเป็นขี้เมียงถุงยาแก้บ่เลี้ยงมีจันขาวจันแดงแล้วหอดที่นี่ตรงวันนี้ไอ้ยังเปิ้นจัดการจัดงานว่าต่างใดจอก็ว่าตีไหนมอชอนอเจ้าพ่อจังกินตำส้มมันก็ยังมาเพชรตรงวันที่11เดือนที่ไอ้กินสามอยากใครอยากทำงานบอกให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยากจัดได้11กุมภาเป็นกิจกรรมทางศาสนามาข้าพูดยาเปิดได้สาได้ใบศรัทธายิ่งใจบ่ชอร้อนร้อนเปิ้นอย่าจะใส่บาตรเทตัก
ขาดได้บ้างมึงได้เตกได้บ้างไอ้ยังสาคัญวัดอื่นเพิ่นก็จัดเหมือนกันสีสายกับน้ำมันอย่าเอากันลองหัวใจนายมอนบ่สะอ่อนแตกมาอยู่มือลูกหูมือทานไปขินไปตามเดินนายเจ้าค่ะถูกต้องมันใจตกต่ำจะใครปากเลยที่เสียงดอกมากะที่ขาดอกปอที่บอชอถนนดังอันวัดอาคาอนาธรรมเมินมาแก้ไขบ่ให้บ่ดีเอาเจ้าอีแล้วหนอสีวังอย่างซออย่าเดินกลางต้องเต้าอย่าปิดไฟละพูดมันก็ไกลแต่เราสายผู้เฝ้าเดินไปชอบไอ้ขาหายเลยการพิดว่าครั้งไปสาลังตัดในอินสารเอาขอโทษยายเราทุกคนอย่างนางหลอนพิษกรรมใดที่มันพิษพลาดทางหลอนใดสาลังตัดติบทตอนในสุมาอาไทยเดินเจ้าว่าพี่น้องตั้งลูกตั้งหลานผู้ที่เกี่ยวข้องสุมาพี่น้องคนฟังขอใจเป็นเวรแล้วยังไอ้เนนนี่มันเนี่ยบ่าใครเรียบร้อยเนาะนะจัดการให้ท่านหาไปไหนท่านไหนแอนแน่นเนี่ยเอาตู้ลุงออกก่อนเลยค่ะเจ็ก1 2 3 4 5ตอนนี้พร้อมหรือยังปล่อยสัญญาณแล้วเนาะ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งกับแนบไตรไวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถระนุเถระตอนเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
พระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตจุองค์ทุกวัดวาอารามเด้อขอเจริญพรมายังบรรดาปออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเนาะที่ฟังแล้วก็ชมกันอยู่ทั้งบ้านทั้งจองณเวลานี้นะณบัดนี้ตุลุงมาจัดสถานที่นอกสถานที่เนาะจัดรายการนอกสถานที่วันนี้ก็ณที่นี่ก็คือม่อนพระศรีสองเมืองหรือว่าดอยนางแก้วซึ่งเป็นจะเริ่มงานแล้วเนาะสดายโยมนะวันนี้ก็จะเป็นวันลองไฟก็มีครูบาอาจารย์มาจำวัดมานอนในลายก่อนหลายตุนเนอะสดายโยมที่มากันวันนี้ก็ทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่ซึ่งโดยกระนำของตุปีหนุ่มเนาะจากวัดไฟหินลูกเนนแล้วก็ปีนานด้วยเปิดปินไทยควบคุมเสียงแล้วก็ภาพด้วยเนาะต้องขอบคุณทางทีมงานแล้วก็ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจมีงานบุญครั้งคราใดเปิ้นก็อำนวยความสะดวกให้กับพอออกศรัทธาได้อยู่ทั้งผ่านทั้งจองนะได้หู้ได้หันภาพโดยนะหันภาพหันเสียงแล้วก็ได้ฟังทรงกระแสเสียงนี้ไปประมาณสักทุ่มเนี่ยทุ่มปลายสักน้อยก็จะมีการทำวัดสวดมนต์เนาะซึ่งวันนี้เขาก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระปลัดอรุณนะตุปีอรุณจากวัดโสพนารามเปิงกอดติดซอยหอยตามมาโดยกันเนี่ยนะก็เดียวกันเนออันนี้เป็นจะฮื้อน้องเบลลองฟังเสียงทดสอบเสียงแล้วน้องเบลครับผมเสียงออกแล้วนะครับอ๋อชัดเจนดีบ่ชัดเจนนี่ครับกำลังออกเดียวนี่ครับขอบคุณเนอน้องเบลเนอโอ้สาธุน้องเบลส่งรายงานว่าเสียงออกแล้วเนอชัดเจนดีวะนะแล้วก็วันที่14น้องเบลก็จะมาด้วยเอิญไปทางน้องกบเนอน้องกบจะมาก่อเพื่อนน้องเบี้ยวนะก็มาด้วยกันเนอแต่เจ้าก็ยายพรก็มาแล้วเนอเอาแต่เจ้านี่แต่ต้องขออนุโมทนาเนาะกับแม่น้อยบุญยวงแท่พันแล้วก็แม่จันสมพันสมบัติพร้อมกับแม่พรยายพรด้วยแล้วก็ปออาจารย์ด้วยเนาะเปิ้นมาตานแล้วเนาะเปิ้นมาตานพื้นที่เรียบร้อยเพราะว่าเปิ้นนั้นมารอถามมึนนะตุลุงเขาออกวัดมานี่พอบ่ายโมงก็แห่เนาะมากันก็ป้าก็ขี่รถขับรถมาตุลุงเขาก็ฮ้อนอกฮ้อนใจก็อันยายพรก็โทรมาอยู่ใจถึงไหนแล้วบัดเดี๋ยวนี้ยายพรก็อันพอดีมันไปทางโรงแรมปูคำเมื่อตุลุงผมจะหูตีในเนาะกันไปทางแพะทางป่านี่ตุลุงหูมดหอยกวางก้าหอยแรงก้านี่อันทางหอยทางเตียนเคยไปแพะไปป่าแต่มาทางในเมืองเนี่ยมันไข่หูตียายพรก็มาถึงไหนแล้วนะท่าเมินแล้วนะมาก็ปรากฏว่าเปิ้นถามมึนแต่ๆนะก็ขอบคุณเด้อทางแม่น้อยแท่พันหรือว่าแม่น้อยบุญยวงเนาะพร้อมกับทั้งทีมงานคณะของเปิ้นมาตานแต่เจ้าก็มีแถมลายหนึ่งเนาะแถมส่วนหนึ่งอันนี้เปิ้นหอมอันนี้คุณโยมดารุณีแล้วก็กับแม่เปิ้นเนาะที่เปิ้นเป็นเจ้าของสถานีนะหลายตีเปิ้นก็มาตานขึ้นได้เด้อนั่นนะเปิ้นตานขึ้นได้ก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูหลวงปอตุอุ้ยเนาะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะซึ่งเป็นประธานวันนี้ก็เปิ้นมาเป็นเก้าเป็นกันมาปันศีลปันปอนมีท่านพระมหาสมชาติท่านพระมหาเสาแก้วพระครูปริยัติรัตนโชติเนาะก็มาได้เมตตามาโดยแล้วก็ท่านพระครูบวรธรรมาพิบาลเนี่ยลืมไปละสุมาเนี่ยท่านเจ้าคณะตำบลเนี่ยเปิดก็มาทุกครั้งมาแปลงไฟแปลงเคืองแปลงอย่างนี้นะต้องขอบคุณเนาะกับเมตตาบารมีธรรมของท่านพระครูแล้วก็ทั้งหลายตุนท่านพระมหาสมชาติจาตปัญโยโอ้วันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อตา
หลวงพ่อตานี่เปิ้นเคยบริจาคเก้าอี้ถึง50 โต๊ะกันเด้อหลวงพ่อตานะจากเมืองฝางบ่ แต่วันนี้เปิ้นมาจำวัดโดยนะแข็งแรงเนี่ย80 ปลายแล้วนะ80 ปลายแล้วเนาะก็เดียวแต่บื้อถึงเปิ้นมาอู่โดยนะตอนนี้ต่อท่านมหามาแล้วเนาะท่านมหามาแล้วนิมนต์นะครับเด้อก็เดียวเฮาก็ถึงทุ่มนี่ถ้าถึงทุ่มจนถึง2 ทุ่มนี่เฮาจะมีการทำวัดสวดมนต์ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูประหลัดอรุณนะเปิ้นจะได้นำสวดมนต์ทำวัดเนาะแล้วก็วันพุกนี่ก็ตั้งครูบาสีหมื่นเขาก็ดีเปิ้นก็จะมากันครูบาแดงเขาเนาะท่านพระครูจรทานพิทักษ์เนี่ยเปิ้นจะมานอนโดยเจ้าเปิ้นก็มานะแต้นปะกัสกรรมเพราะว่า ตุลุงเขามาลุนเปิ้นมาก่อนเนาะก็มาหลายตุนย่ำเจ้านี่ก็ตัวปีอ้อยเขานะก็มากันขอบคุณโปรแกรมนั้นโดยเนอร์โปรแกรมนั้นสีทันเนี่ยเนาะท่านมหาเนาะโปรแกรมนั้นสีทันเปิ้นอาสามาหับส่งท่านมหาตัวเนาะนี่มีสายจะได้เดินหับสายไปก่อนเนอะเจริญปอนครับกับว่าสากุบาลยองถึงสบายแล้วเนาะโอ้ไหวสาหลวงพ่อคริสจะมาก็ฮะหลวงพ่อคริสที่บ้านอยู่อำเภอยังนาจะมาก่อก็ได้รับรายงานนะหลวงพ่อตานี่มาแล้วนะหลวงพ่อตาหลวงพ่อตามาแล้วเนาะหลวงพ่อตานี่มาแล้วก็แข็งแรงเนี่ย90 ปลายแล้วนี่80 ปลายจะกูเอิ้นไปหาไม่น้อยแล้วก็ขอถวายโทรศัพท์อันโอ้จะต้านเนี่ยผมไม่เห็นใจกะแต่เจ้าโอ้ท่านมาสงสารหน่อยนี่ว่าจะต้านผมฮะนี่ว่าจะต้านผมไม่ขอโทษหยอกเย้าหลวงพ่อคริสต์บนไม้นะหยอกเย้ากันหลินมาได้สุกเอาเราเสาเอาหน่วยมันเป็นอะไรมันแปลว่าอะไรอาจารย์เนี่ยสุกเอาเราเสาเอาหน่วยน่ะอะไรขอขยายความหน่อยพุ่งได้หลวงพ่อหลวงพ่อทำไมที่มันสูงจะโลดปลูกวันศุกร์อีกอ่ะที่มันออกหน่วยเต็มต้นอย่างมันหนุนนั่นก็คือปลูกวันเสาร์เอาทดสอบเสียงอย่าว่าโอ้เดี๋ยวท่านน่ะทดสอบเสียงโทรมาแล้วนะโทรมาอาจารย์ที่วัดเขาก็นำด้วยกันหลายๆคนถึงหลวงพ่อที่วัดอยู่วัดเจ้าพ่อเนาะว่าอันดอยเนาะท่านพระครูทำมาสวดมนต์รับเดือนนี้นะทำเมื่อ5:45ละแล้วก็เข้ามาเปิดวิทยุฟังเนี่ยก็จะถ่ายทอดไปถึง2 ทุ่มถ้า2 ทุ่มนั้นแต่ตัดสัญญาณบดีท่านพระมหาเสาแก้ววันนี้วันเสาร์เนาะแม่นแล้วก็วันพุธพระเจ้าก็3 โมงแล้วเนาะวันพุธนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวาชงเจ้าในหือตุลุงยองครับท่านพระมหาสมชาติเข้าถึงตี 3 ถึง 5 โมงถึง 7 โมงก่อนท่านพระครูวรธรรมนัสตัดสัญญาณบดีวัดหนองเหียงน่ะเนาะมันครูวัด7 โมงวรธรรมเทศแล้วก็เขาก็อยู่กับ5เนาะไม่นี่ก่อนนี้ใช่เนาะอันเดือนนี่ให้อย่างแค่นั้นมันหนาวนะทุกคนพอยินดีให้พอแควนอยู่เย็นสบายอย่างสบายอยู่ครับดีใจแล้วเนี่ยว่าพวกนี้เดี๋ยวข้าไปไหว้ภาษาอยากคนดอกหอมไปตานลุงยองดอกหอมเอามาพัดมาพัดอลัมเหมือนกันดูเอามาพัดแล้วก็ไปตีครูบาแดงได้เนอะไปตีครูบาแดงแปลว่าพัดมากันนะพัดเวิ้นออกนอกกำแพงฟักแก้วญี่ปุ่นนะกะไหว้สาจะติดตามฟังรายการนี้เนอะไหว้สาครับครับสาธุหลวงพ่อตาก็มาแล้วเดี๋ยวจะได้สัมผัสก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อตาไหว้สานะครับเดี๋ยวไหว้สาหลวงพ่อตาก็มาแล้วก็เดี๋ยวท่านมหานิมนต์นะครับท่านมหาเดี๋ยวขอไม้1 ตัวนะไม้2 ตัวมีไหมลูกเนนเนี่ยเดี๋ยวทั้งกล้องเดี๋ยวเอากล้องวิดีโอสายที่หลวงพ่อนะหลวงพ่อตาอันนี้เป็นอยู่ปุ่นเนออยู่ที่ไหนก็ได้สัมผัสไปก่อนเนาะเดี๋ยวเขายืมไม้น้ำโตนะเดี๋ยวพี่หนุ่มเนอะเดี๋ยวท่านมหาไปไหนท่านมหานิมนต์นี่ครับเนี่ยท่านมหาก็เดี๋ยวนิมนต์นี่ครับนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะได้สดจะได้สัมผัสหลวงพ่อตาเนี่ยตุลุงหูจักมาเมื่อละเนาะสมัยที่หลวงพ่อเขาปะกันที่วัดสองแควเนาะตีท่านอาจารย์ท่านสุรพลที่เปิ้นไปสั่งสมป้านที่หันนะก็หูจักกันนะแล้วก็หลวงพ่อนี่เปิ้นอุทิศอุทิศ
เดี๋ยวก็เดียวได้สัมผัสหลวงพ่อตาเนาะหลวงพ่อตาอยู่วัดไหนก่อนครับครับผมอยู่วัดคลองศิลาของศิลาสันทรายคลองน้อยตำบลเวียงอำเภอฝางสันทรายคลองน้อยบิดมาดีครูบาไปวัดสันทรายมีสถานหลายก่อนครับสถานมีตึงรวมตึงเรียกว่าคนมาทำงานก็มีปันไปโอ้พอดีกับหลายกันโทษมีแล้วก็หลวงพ่อก็อยู่กี่ตุนอยู่5 ตุนโอ้มีหลายเนี่ย5 ตุนกันเนาะ5 ตุนก่อนอันแล้วก็หลวงพ่อเขาเรียกในหลวงพ่อครับเก้าอี้กี่ตัวก่อนเก้าอี้50 ตัวครับผมรับเมื่อทีรับ100แล้วเพิ่งว่ามัน150ก่อนที่ตั้งทุกพวกกุ้มเอาให้750โอ้ดูโอ้ที่แรกนี่จะเอา100เนาะก็ขอบคุณมันว่าจะเอา100มึนพอดีนะนี่มัน7 ปันไปได้150เอาละแล้วหลวงพ่อมีความตั้งใจว่าถึงจะมานอนเนี่ยเนาะตื้อด่านนี่ก็เลยจวนว่าถ้าไปนอนนี่ถ้าไปได้ถ้านอนถ้าบ่นอนได้มันจะปะไผ่เนาะมานอนกะปุณณกรรมเราจะร้องบนมีนาบนนั้นเด้อ18 19 20มีนาไปเถอะนะฮะถ้าไปเถอะโอ้ไปไหนอยู่ด้วยกันเนี่ยมัน6เข้าไปแล้ว86ล่ะโอ้หลวงพ่อนี่เป็นสมบูรณ์แข้งขาก่อมจะว่าเจ็บหัวเข่าแข้งขาอย่างเนาะขึ้นมีนะดูโอ้ดีแต่อันนี้เป็นร่างกายสมบูรณ์เป็นขามขอเดียวเนอะซะนะเนอะเพิ่มใจสูงพอยันเป็นลุกมอเตียวมอหรือตุลุงก่อนนะ86เนาะไปโรงยานี่เพิ่นถามมีโรคประจำตัวยังบ่มีครับโอ้อันนี้นี่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างซากอย่างโอ้เป็นสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแต่แล้วก็หลวงพ่ออยู่กัน5 ตุน5 รูปเนาะเจ้าวัดเจ้าวัดประปิ้นพระครูศิลาเนาะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้มันได้ยินพระมงฟังวะน่ะหลวงพ่อเอาเขาไก่ปากเขาหน่อยไหมนะหลวงพ่อหน่อยแล้ววะพี่น้องเมืองฟังเดินดุลุงก็มานี่แล้วเด้อนะเปิ้นไหลโซ่ตัวน่ะท่านมาว่าเลยครับขอกราบไหว้สาครูบาอาจารย์ทั้งหลายต่อพระเถระนุเถระพระอนุเถระตลอดจนเพื่อนสาธมิกทุกตนทุกองค์วัดทุกวาครูบาอาจารย์สามเณรทั้งหลายครูวัดครูวาที่ฟังวิทยุในแรงวันนี้เนาะเพราะว่าไม่แรงว่ากเมืองเนี่ยเจริญพรศรัทธาด้วยกันเนาะก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมมายังพี่น้องเขา3 อำเภอโดยเฉพาะ3 อำเภอฝางสะปราการแม่อายเพราะว่าตุอุ้ยนี่สมัยเธอบอกไว้ว่าบทมาได้29 ภาษาโอ้29 ภาษาแล้วเนอะทั้งแม่นกับปี2536โอ้29 ภาษาแล้วก็อายุ86เนาะแล้วก็เกิดอันโบสถ์มาแล้วนี่อยู่วัดหันตลอดเลยก็ว่าไปปิ้นตุลงที่ไหนพ่อโบสถ์วัดตุงยาวปลายจำภาษาอำเภอปลายได้ภาษาแล้วก็เดินทุดงไปไปพระสำนักห่างเตียนไม่ใช่ห่างมันมีทุกเจ้าเลยเนาะก็ไปพัฒนาของเปิ้ลกี่ปีกี่พรรษาได้20 ปีครับโอ้ไปอยู่ใน20 ปีนะโอ้ก็มาอยู่เชียงใหม่ได้11 ปีอะไรอ๋อก็สั่งสมบ้านได้20 ปีกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็มันคงอยู่ที่ฟังกันนะเนาะผมวันนี้อยู่กับท่านพระครูศิลปัญญากรว่าคงจะฝากเสรีละที่นี่อ่ะก็เฮาชราภาพเราอยู่ที่เฮานะเนาะอยู่ที่หันตลอดไปแต่ก็อย่างเงี้ยถ้ามีการมีงานก็มาที่พุทธเตื้อเมื่อก่อนนี้โดยนางแก้วนี่มัน
เขารู้จักอยู่เคยผ่านไปผ่านมาเนาะ อ๋อ แล้ว เคย ทีนี้เขายังลืมไปละกับเมินหรือเปล่าเมื่อเป็นคนบ้านอ่ะ ครับอ๋อก่อนนี้เคยผ่านไปผ่านมาเนาะ ครับ เอออืมแต่ก่อนในเขตอำเภอฝางนี่ไกลกับวัดพระบาทอุดมก่อน ที่อยู่หัน3 กิโลครับ โอ้มันไปไกลฮะก็22 23ก็ปากกัน ตำบ นะ ลเวียงเหมือนกันนะ อืม ถามเพิ่นว่าวัดพระครูศิลปัญญากรวัดคลองศิลาบ้านสะสายคลองน้อยอะ ครับ เพิ่นรู้จักกันหมดอ่ะบางอะ โอ้วันนี้ดีใจเนอะที่ตุอุ้ยมาปั่มเป้งพระเรามีธรรมด้วยกันน่ะ วิธีชวนญาติโยมมาแล้วมันหนาวอะ ผมหนาวเนาะมาอีกมาปอเนาะ เขาได้ แต่เมืองฝางนี่หนาวอยู่กะฮะมันหนาวเลยเมืองฝางหนาวเลยกันเนาะ หนาวเมืองฝางพวกกะ อืม มา เนี่ย เข้าเขตเทพมันหนาว มันพระดำเต้นเด็กฮะเนาะดึกมาอาจจะหนาวน่ะ เนี่ย อืม เขาเคยละเคย เคยสถานตีแล้วเคยหนาวมาแล้วเนาะ เคยหนาวมา อื แล้ว มหลวงพ่อวันงานนี้เป็นงานเปิ้นจ้านตานผ้าป่าด้วยดอกไม้เนาะแล้วก็เพิ่นจะมีการตานโตะตังมานังด้วยเนาะตานแล้วก็ตานป่ายด้วยคุณก็จะทยอยกันมาตั้งแต่วันนี้มาแล้วน้ำเจ้าเพิ่นก็มาตานแล้ว คุณดารุณีกับแม่เปิ้นมาตานขึ้นใดแล้วก็ตังโยมพี่น้องดอยสะเก็ดสังกำแพงกะสังกำแพงกะฮะแต่ สังแปลงกัน สังกำแพงแม่อุดแม่น้อยบุญยวงแท่พันแล้วก็แม่จันติบแม่จันติบ อย่างตุ้ยนี่ก็รู้จักในกระจือที่บ้านนั้นหูกับพ่อฟังวิทยุตลอด เขาเพิ่นว่าเพิ่นฟังวิทยุตลอด แต่ไม่ได้โทรเข้านะครับ เออ เพราะว่าเขาเป็นทุกเจ้านี่โทรมเปิง เพียงหยังโทรมาก็ได้กะเนาะ มันได้ อย่างหลวงพ่อกฤษเนี่ยแล้วอย่างหลวง อันนั้นเป็นคอกเขาหรือ อ่า หรือว่าพวก เอา มะ อืม มัน ต เข้า อ แล้ว นนี้ก็ตังอาจารย์มหาเปิ้นได้ไล่สดโดยเนาะก็เดี๋ยวจะได้มอบหมายถวายเวลาของเปิ้นได้อู่กับท่านตุลุงอุ้ยเฮาตุลุงก็จะไปแกะกะเกมตังบุญเนาะทุมปลายก็ตั้งท่านพระอาจารย์ปลัดอรุณจะได้นำสวดมนต์กันต่อไป เวลามีหลายอยู่เด้อเนาะ ครับ ตุอุ้ยก็ว่าไปเลยๆแล้วก็ท่านมหาก็ว่าไปเลยๆพวกเจ้านั่นน่ะ3 โมงเด้อ3 โมงอันอาตมากับอันท่านมหาก็จะได้เข้ารายการถึงถึง5 โมง5 โมงถึง7 โมงก็ท่านพระครูวรธรรมนาถจนถึง7 โมงถ้า7 โมงนี่ก็จะเอาตุอุ้ยมาแล้วเด้อ เอามาภาคสนามเลยนะตอนนี้ก็ขอไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยนักเดินแข้งทอง นักเดินแข้งทองเดี๋ยวผมจะอู่กับนะนิมนต์ครับ ถวายความเคารพกับตุลุงเด้อตุลุงยองตุลุงท่านอาจารย์ชัยวัฒน์หลวงปู่ตุอุ้ยอีหรอตุลุงเป็นว่านะโอ้ชื่อเหมาะแต่ตุอุ้ย มันถ้าว่าทุกปอนี่มันเปิงละ ตุอุ้ย80 ป่ายแล้วศรัทธาโอ้ยังเงินบารมีธรรมของตุอุ้ยก็หน้าตายังสดชื่น ก็ เป่งบารมีเนาะ จะขอเท้าความเมื่อน้อยว่าเมื่อเขาเป็นรอนนั้น สมัยตั้งรถกรุงฝางมีนะได้มาทางเจ้าคณะอำเภอถึงเจ้าอาวาสพระสงฆ์มาเรียนหนังสือ เออ ที่วัดสริเกิด สีเกิด มาเรียนวัดสัมเภาได้ปีหนึ่งแล้วก็เปิดโรงเรียนวัดพระสิงห์มีเท่ากันเดียวอะ โอ้วัดสิงห์เกิดวัดพระสิงห์กะ วัดพระสิงห์มีหน้าค่ะ โอ้ วัดพระสิงห์เกิด ปองเห็น มี มี ห วัด น้า สิงห์เกิด มีหน้ามีที่ตะวัน อย่าง ออก วัดเชียงรายนี่นะก็ว่าเชียงใหม่ เชียงใหม่ครับ อ๋อเชียงใหม่ดอกตุวิอายุ84ก็86 86ครับ โอ้86สถานเลย 2479อ่ะ ผมพอไปตั้งหน้าประเด็นนี้ผม59 86นี่ผมจะถึงได้ ตุลุง70ถ้าจะการแล้วก็ปุ้ยรู้อุ้ย เป็นตู้แล้วก็บวชเป็นหนานเนาะ ซึกเป็นหนานกับไปบวชเป็นหนาน แล้วไปตั้งครอบครัว ครอบครัวอย่างมา2,500 อุ้ยเอาไม้เข้าอย่างนี้อุ้ยมันจะได้ยินทั้งบ้าน 2,563 นะ 36 โอ้ มาบวชเป็นทุกเจ้าบวชที่วัดตรงยาว โน สังกัดอยู่ท่านได้ภาษาหนึ่งเราไป
บริหารหรือว่าไปพัฒนาวัดที่อำเภอเมลาน้อย วัดโพดโป่งชื่อมัน ห้ว นะ ยโป่งห้วยโป่งไปอยู่คันนี้สาวปีย่อมย่อมมันเกินกลางหามะนะ แล้วก็มาเชียงใหม่นี่เนาะ ก็มาเอาจากพุ่นมาก็ไปอยู่เมืองฝั่ง โอ้เมืองฝาง ครับ วันนั้นผมก็เตียวไปเมืองฝางนะปู่ โอ้ มอนผมเตียวไปวัดพระบาทอุดมนะกะ ครับ ไปนอนที่ป่าจ้าบันเสาหินนะ เอาหันม่วนโลผมเขาไปเองนะ บ่ไก่วัดทุกปอกะทุกอุ้ยกะ มันมีคนละเขตผมมันเขต คนละ เพิ่น เข เข ต ตหนึ่งเอาเขตสอง เขตสองเนาะดีละ แต่ ดี ว่า ละ หัววัดกระเติ้งกันนั้นนะ เพราะมันเป็นอำเภอเดียวกันตำบลเดียวกัน ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าภาพเก้าอี้ถึง50 ตัวอีกอะ วิธีว่าจะเอา101 ปอโต ถ้าตังค์มันมี10,000เดียว เป็นหมื่นนะ แล้วก็ ฮะ เพิ่นก็ทอนมาเฮ้ยอ่ะ อ๋อ ว่าเหลือ7,500 ได้50ตัว ดีกะก็เหลือหันก็เด็กก็ไปตันลำปางมันนะ แล้วก็เป็นการรถมาเนี่ยกะสุมากันเลยกะ ไปช่วยลูกตู้พุ่นไอ้ติมมันหลานตู้ติลำปางห้องน้ำนานนะ อันเนี้ยก็ ตู้อุ้ย อันเนี้ยก็ที่ว่าชื่อที่ท่านอยู่อะที่ท่านสร้าง อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีปู่ หมดใช่ที่วัดโป่งมันโป่งที่ วัด โรง ตร เรีย ง น ปงวัดตรงปงนี่เป็นวัดที่เฮาบวชอยู่หันบ่ได้นะปู่ อันนั้น แล้วก็เขาไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ในเวียงพุ่นบ่เดียวนี่นะ แล้วก็อุปถัมภ์โรงเรียน อุปถัมภ์โรงเรียนเหมือนเดิม นะว่าถ้าร่ำรวยมีบุญกุศลก็จะช่วย บ่เป็นอย่างนะปู่ผมนี่นะพระปากล่องเช้าอันนั้นนะครับ ผม ปู่อยากเอากี่กล่องก็ได้สัก50ก็ได้ พอมันพูดกันแล้วคน มันปอก ตาลนี่ ปอก ก่อนประเดี๋ยวนี้มันได้ตาลเต้ามันพูดก็ตาลเอาตาลที่เก่าดิ นะกะอัน เอาก็ตัด บัดเดี๋ยวนี้ศรัทธาญาติโยมเปิ้นอันติดตามเฮาว่าโอ้ยแม่มีสิบมีเศร้าหอมใดกว่าจ้าอีน่ะโยมพิสมัยเปิ้นว่าอันอาจารย์บัดเดี๋ยวนี้เจ้าอันเป็นแป่งพระปากล่องละซาวมีคนมาจองจัดนักว่าบางคนก็เอา50กล่องอีนะปู่โอ้เขาก็ว่าดีแล้วอันอีกอ่ะบัดเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าพระปาการศึกษานี่กล่องละซาวอีกบ่ผมก็เอา50ผมก็เอา100กล่อง นี่ นี่นะ ถ้าจะหอมก็หอมที่แม่จงดีเนาะ โอ้หอมที่แม่จงดีนี่กะ มัน ง่าย เอา ดี ติดเดียวกัน แม่น่ะ เอาติดเดียวกันเอาเมืองฝางด้วยกันกะ เก้าอี้ได้6กว่าจอง5หรอ นั่นน่ะ ทั้งแม่จงดี ตั้งเมืองฝางเขาบอกบุยไปให้แม่อย่างเดียวเพราะอย่างมันง่าย แม่น่ะ เพราะว่าเปิ้นฮู้จักกันนี่น่ะเขาว่าบอกแม่จงดีเนี่ยโอ้เปิ้นโทรไปบุญเรียบร้อยแล้วลูกโอนไปให้กันลุบๆบุญแล้ว มันเอาไม่ใช่ว่า การตาลนี่มันต้องเลือกนะ โอ้แม่นกะแม่ ต้ น อง กะ เลือก เนี่ยกันเป็นกลุ่ม เจตนาเขาตกอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น ได้นะแต่ผมก็คิดอย่างนั้นเฮาปู่เออ เอา เฮาเป็นคนนำเป็นคนนำกินน้ำตาลเฮาเป็นคนนำบุญมาให้เปิ้นเนาะปู่เนาะสร้างบุญที่เฮาเนาะสร้างบารมีที่เฮาเนาะ โอ้ลูกหลานเขาว่าลูกวิลูกพ่อเพื่อนบวชเพื่อนแล้วเป็นเจ้าอาวาสเป็นอย่างกินวัดหัวโอ้อันนั้นแม่นละเขาบวชแล้วเท่านี่มันเป็นทุกผู้เนาะ อุ้ย มีครอบครัวแล้ว ได้ มันแบบเปิง โอ้ได้กะ ก็อุ้ย สาว นะ เก่าภาษานี่บัดเดี๋ยวเป็นเจ้าอาวาสนะก็ว่าได้ มาเปลี่ยนจะได้คือถ้าลูกวัดเธอสบายสบาย ดีกะ ผมจะไปตาเนื้อ โอ้เปิ้นก็บ่ มา ไหว ได้ แล้ว เลย เนาะโอ้แล้วก็ไผมัดตัวให้เดี๋ยวนี้ลูกเบา ห กัน ลาน โอ้หลานนะ ลูกของน้อง โอ้ดีๆนี่กะ ลูกหลานพ่อจ่ายมันคนเดียว ติดตามดีนะติดตามดีโอ้บุญกุ ก็ ศล มันช่วยเหลือมาต้องมาบทใหม่เราจะไปไหนจะมาไหน โอ้ดีละ ไป ดี นี่ ละโอ้บุญเปิ้นนะปู่ เอาคน ดีกันบวชย้ำเท่าเหมือนกันแต่ปู่เฮาบวชตอนอายุ56นะปู่ ก็ บวชตอน สมัยนั้นเพื่อนบอกว่า60เพื่อนห้ามมือบวช โน่ล่ะ เขาก็เฮ่ง 57 โอ้ปู่57กะ ครับผม โอ้ถ้าผม80ผมก็ได้29ภาษากันดิ ปู่เรียน86ปี29ภาษาซะท่าโอ้บุญนำบุญ เดี๋ยวนี้มันเท่าแล้วก็จำลืมไปแล้ว เป็นยังเป็นยังได้อย่างอีก็ดีแล้วปูติดตามรายการนั้นตั้งคลื่นสีขาวนี่มาตลอดเนาะ ครับเมื่อก่อนหน้านั้นผมก็จัดรายการอยู่ที่ โอ้ชั้น ช่ รา อย ง การด้วยกัน 93นะ เพราะน่ะ 93บ้านสายเขาน้อยฮะเป็น อ๋อ
มีสถานีของชมรมผู้รักฝังสายประการแม่อายอ่ะ โอ้โอ้ เขาบอกว่าสถานีเสื้อแดงของบ้านเนาะโอ้ว่า โอ้เป็นยังวะเป็นยังวะโอ้สันชายของน้อยนี่สันชายของน้อยเขามีญาติอยู่หันนักนะปู่ โอ้ ญาติเป็นสอท้ออยู่หันคนนั้นน่ะ ก็ ลูกปอน้อยบุญปั่นนะหน้าใหญ่ รู้จักอยู่ นะปอน้อยบุญปั่นหน้าใหญ่นะขอบคว้ามันนั้นญาติเขาทั้งนั้นน่ะ ฮู้จักอยู่หนอปอฮู้จักอยู่หนอ รู้จักอ่ะ อีน้องพรอีน้องเขาน่ะไอ้แก้วนั่นน่ะ เขาไปตันไปอย่างวัดเท่านั้นเขาก็ โอ้ มันหลายเนาะเขาก็ว่า นั่น คนไหน โอ้เขาฟังอยู่น่ะนี่มื้อนี้เด้อบอกน้องพรเด้อตู้อุ้ยมาเพ่นเด้อมาปะกันตุปีเพ่นละ เขาตัวหู้เนาะผมย่างมาได้เมื่อแล้วเพราะมันเสียงมันแบบม่วน อ๋อ มันอู้คุมันมาอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเขาอู้ เสียง อ่ะ แต่เขาใจถึงเนาะใจใครอู้อยู่เนาะใครเผยแพร่อยู่เนาะ มันเพราะว่าประจัดรายการพุทธธรรมนำสุขเลย โอ้พุทธธรรมนำสุขดีเหรอ สุขภาพกายสุขภาพจิตสองอย่างอะเอาเรื่องนะสุขภาพกายสุขภาพจิตว่าไปสักพัก สาธุ เรานิทานพ่องอย่างพ่อง โอ้ดีกะดีกะ มีคนฟังอยู่นะ เอาละจะขอบคุณทุกมอนกันเนอะเดี๋ยวทุกมอนจะได้ไปเตรียมตัวสวดมนต์ทำวัดกับลูกกับหลานแผ่บารมีให้ศรัทธาญาติโยมเนอะ วันนี้นี่มาถึงเวลาแล้วเนาะ ถึงเวลาสักกรรมก็เดียวผมจะเข้ารายการไปตั้งบันสักกรรมเนื้อปูเนอะถวายความเคารพปูมอนครับตุอุ้ยโอ้อายุ100ปุ่นนะอุ้ยเนอะตุอุ้ย100ผมได้สัก86ผมก็หนีละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะตอนนี้บรรยากาศตังพระธาตุสี่สองเมืองแดดล่มลมตกแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังย่อยลงปลายดอยตังทิศตะวันตกแจงลึงอยู่ตังพุ่นสีแดงปึ้งลึงอยู่ตังพุ่นเนอะศรัทธาทั้งหลายก็เป็นบรรยากาศที่งดงามเนอะบนดอยม่อนพระศรีสองเมืองพระธาตุศรีสองเมืองซึ่งมีอยู่3 องค์ก็เด่นสง่าอยู่ในหน้าศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาที่หลังดีหลังงามเหมือนกับธรรมสภาบนสวรรค์บนวิมานก็บ่ปานเนอะศรัทธาทั้งหลายเพราะว่าเป็นศาลาที่ศรัทธาพี่น้องช่วยกันหายกันหอมเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธามาให้หอมมาคนละเล็กละน้อยคนละ100ละพันคนละหมื่นก็มีบางคนเนาะก็เลยได้เป็นศาลาหลังใหม่หลังงามอยู่ที่นี่ซึ่งคณะนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมต่างๆติมอนพระศรีสองเมืองของเฮาวันผูกละเนอะศรัทธาตั้งหลายพี่น้องหมู่เฮาตั้งหลายเพื่อนก็จะตานเก้าอี้เนาะที่สำคัญมีเก้าอี้มีโต๊ะเก้าอี้300ตัวแล้วก็โต๊ะสแตนเลสแฮม30ตัวซึ่งก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาร่วมกันจับกันจองมาส่วนหนึ่งแล้วก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ซื้อมาเตรียมไว้ให้กับศรัทธาญาติโยมที่จะมาปูจาร่วมกันสมทบทุนร่วมกันนอกจากตานเก้าอี้ตานโต๊ะตานเรายังมีการตานต้นไม้เนาะหรือว่าดอกไม้ที่แรกว่าจะเป็นดอกเฟื่องฟ้าอย่างเดียวแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้รับคำแนะนำจากป่าไม้เปิ้นก็ว่าตีตังบนนี่นะอาจารย์ถ้าเขาจะปลูกดอกเฟื่องฟ้านี่มันเป็นดอกเป็นไม้ประดับมันเป็นไม้ที่บ่ใจน้ำทำให้ดินอุดมสมบูรณ์แต่ประการใดนะเปิ้นก็เลยว่ามันมีไม้ที่มันขึ้นอยู่ที่สูงแล้วก็งามนั่นก็คือตั้งจำพวกพญาเสือโคร่งก็อย่างกะโมนี้ศรัทธาก่อนแนะนำเป็นอย่างอันเพราะฉะนั้นก็เลยมามาจากกันเนาะก็เป็นไม้ดอกตาลไม้ดอกไม้ประดับนี่นอกจากจะเป็นเฟื่องฟ้าก็จะเป็นไม้ประเภทอื่นๆที่มันสามารถปลูกและขึ้นได้ที่ดอยนางแก้วของเฮาแล้วส่วนหนึ่งเนาะก็จะนำจตุปัจจัยติศรัทธาญาติโยมเป็นหายหอมมาที่เป็นส่วนสมทบเพิ่มเติมมาเอามาปรับภูมิทัศน์ในส่วนของการปรับปรุงตกแต่งในสถานที่ด้านหน้ามันงดมันงามคนผ่านไปผ่านมาก็จะหันงามหูงามตาจะได้แวะมาถ่ายรูปจะได้แวะมาสักการะบูชาพระธาตุศรีสองเมืองพระเจ้าศรีสองเมืองพักผ่อนหย่อนใจเอา
จิตใจคือเบิกบานแล้วก็เดินทางต่อไปนี่คือเป็นวัตถุประสงค์และที่สำคัญศรัทธาพ่วงแถมมา มีรายการแถมแห่งรายการหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์เพื่อนก็ได้แปลงที่เก็บของได้ขออนุญาตตังเจ้าของสถานที่ก็คือตังหมู่ป่าไม้เปิ้นว่าอันบัดเดี๋ยวนี้จะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรอย่างที่จำเป็นจะต้องใช้เวลามีกิจกรรมที่ดอยนางแก้วมันเปิ่นศรัทธาญาติโยมเปิ่นเป็นเจ้าภาพซื้อมาแต่ว่าเฮายังบ่มีที่เก็บฮือกำเตื้ออีนะตังป่าไม้เพิ่นก็ใจดีว่าอันก็แปลงต่อทัดติศาลาไปสักหน่อยก็ได้อยู่ครับเปิ่นก็ฮือตีมา5 เมตร 10 เมตรศรัทธาทั้งหลายก็เลยได้มาก่อล่างสร้างแปลงกันเนาะบัดเดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วเป็นศาลาหลังงามเป็นห้องเก็บของจัดงามอันนี้อาตมามาหันก็ว่าอันกับตุลุงหลวงปู่หลวงปู่ดอยว่าหลวงปู่เนี่ยอย่าใดแต่ว่านี่เนรมิตเอากะอีนะหลวงปู่ว่าวันเนรมิตนะ7 วันก่อนนี้ว่าหาว่า7 วันก่อนนี้มันต้องอย่างอีมันต้องเป็นเดือนมันก็จะแล้วหลวงปู่อันนี้7 วันแล้วอย่างอีก็เก่งแล้วนะก็เก่งแต่ศรัทธาเป็นห้องเก็บของตีสบายเลยกำนี้เก็บข้าวเก็บของอย่างบ่เดือดร้อนแล้วของอยู่ในนี้ก็บ่ต้องกลัวหายแล้วมีขแจแต๊บเฮียเนาะ ถ้ามีกิจกรรมก็กระแจมาเปิดใจได้เลยถ้าบ่มีไผอยู่ที่นี่ก็แต๊บขแจไว้เขากลัวว่าของญาติโยมเปิ้นให้เปิ้นหอมมาเวลาจะเอาใจบ่ได้ใจสักกรรมเขายืมไว้ไหนก็บ่ฮู้อีกบัดเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จัดเป็นห้องเป็นฮับจัดดีแล้วก็เตรียมขแจมาไว้แล้วเสร็จการเสร็จงานก็เอาของเขาเก็บไว้เลี้ยงไว้แต๊บขแจเหียจบกับนี้ก็สบายไผจะมาใจสถานที่ก็ไผจะมาประชุมสัมมนาหรือว่ามาทำกิจกรรมไหว้สักการะบูชาพระธาตุก็แจ้งไปติดตั้งป่าไม้เปิ้นก็จะมาเปิดเอาของมาใจใดขออนุญาตกันเนาะอนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายวันนี้โจะโลมาถึงศรัทธารอนี่ซ่องห้องก็รอท่านพระครูอภิวัตนวิกรมห้องก็รอตุลุงยองห้องก็รอท่านมหาสมชาติว่าอาตมาถึงปุ๊บญาติศรัทธาดีใจว่าวันนี้บหันหน้าท่านมหาตึงบอกกับว่าอันน่ะก็ดีใจเนาะเปิดมาคือการต้อนรับแล้วก็มาร่วมบุญถวายเก้าอี้ฮือกับพระธาตุสีสองเมืองเพราะวันผูกเปิดมาบัดได้วันฮือเปิดมาบัดได้มาวันนี้เป็นน้ำแล้วไปเลยแม่ยายน้อยจากสันกำแพงแม่ยายพรสันกำแพงแม่ยายพรดาราดังของคลื่นสีขาวของเฮาแฟนคลับตัวยงตัวจริงเสียงจริงของตุลุงยองและพระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะวันนี้ก็มากับแม่ยายน้อยกับทีมงานเพื่อนแม่ยายน้อยเล่าให้ฟังว่าแม่ยายพรบ้านของแม่กับแม่ยายพรห่างกัน17-18 กิโลอีแม่อินดูแกใครมากันเลยแวะไปฮับแกว่าเขาก็พอแล้วดีละอีแม่เฮยส่งข้ออนุเคราะห์ดูแลกันและกันเปิ่นใครมาเปิ่นได้มาแล้วเปิ่นสบายใจอีแม่ก็ได้บุญโดยเปิ่นไปตัวเปิ่นก็เอามาหูบมาฮือพอว่าหมู่อีแม่เขาบ่ใจละกันเน้อท่านกับแม่ยายพรเหมือนกับญาติคนหนึ่งเนี่ยนะขึ้นบ้านใหม่แม่กับไปนะอีเนาะเฮาก็ลืมไปแล้วนะถ้าเปิ่นบัดตักเรื่องขึ้นบ้านใหม่ก็แปะซองยายพรไว้หัน เปิ่นว่าขึ้นวันใหม่ก็เลยนึกได้ว่าติดนี่ยายพรไว้หันทำบุญกลางอากาศสะดาในรายการไว้ว่ายายพรหอมขึ้นบ้านใหม่ปันหนึ่งเน้ออีนะไปเป็นกันเทศให้ตุลุงยองเหมือนได้เทศสักกรรมนะท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอทางพุทธเนาะวัดอย่างป่าไม้แดงเนาะท่านพระครูบาอาจารย์เทศนะแต่ว่าวันก่อนเปิ่นก็ใส่กันเทศไปแล้วอันนี้อยากจะหอมแม่ยายพรบ่ได้ไปเป็นกาใจอย่างที่เปิ่นเป็นตัวแทนเนอะเป็นตัวแทนขึ้นสีขาวของเฮาตั้งลำปางนะสตางค์ที่เอาหอมเปิ่นก็สตางค์ที่ศรัทธาญาติโยมเอาใส่ยามใส่ซองคืออันนี้เป็นการใจท่านมหาเนอะเพื่อจะใจนั่นใจนี้ศรัทธาทั้งหลายเนาะเฮาก็มีเฮาก็คิดว่าอันปัจจัยที่ศรัทธาฮือมาเฮาก็สร้างประโยชน์นะแม่ยายพรนี่คือคนที่ทางสร้างสีสันได้รายการ
คลื่นสีขาวถ้าบ่มีแกโทรไปอูไปจ๋าสักวันหนึ่งก็จะง่อมหาแกเนอะสถายังแม่ยายอ้วนนั่นนะเฮาง่อมหาเจ้าประเดียวนะ กึดเติงหาแม่ยายอ้วนนี่แม่ยายอ้วนแม่ยายพรนี่โอ้เปิ้นโทรอยู่ประจำสถาหลายคนกับฮู้จักเปิ้นวันนี้แม่ยายพรมาก็ดีใจแล้วดีใจแม่ยายพรแม่ยายน้อยเนอะลูกหลานของแม่ยายน้อยด้วยหลายผู้หลายท่านหลายผู้หลายคนก็เดินทางมาถึงเนาะฉะนั้นก็อันต้องบอกคือกับสาธาญาติโยมที่อยากจะมาเนอะวันพุธนะวันพุธก็จะเป็นอันการด่าเนาะด่าสถานที่เตรียมสถานที่อะไรอย่างต่างๆเนี่ยสถาแต่ก็เปิดโอกาสให้สถาที่จะมาตานวันพุธวันฮือมาบ่ได้จะได้กัดตึงมาบ่ได้ก็มาเหี่ยมาวันพุธมาให้มาหอมจะมาหอมโต๊ะหอมเก้าอี้เพิ่มก็หอมมาเตอะสถาทั้งหลายมันก็เข้าไปติดโต๊ะติดเก้าอี้หันหมดละเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นี้มันเข้ามาบริหารจัดการตีพระธาตุสี่สองเมืองโมดกูอย่างเนอะบางเตืออันนั้นมันบัดดีบัดดักบัดกุ้มบัดปอจะได้ครูบาอาจารย์ก็อาศัยปัจจัยที่ปล่อยอีแม่อันฮื้อมานั้นนะถวายมานั้นนะเอามาสร้างบุญสร้างกุศลฮือกับอีปล่อยอีแม่ตั้งหลายโต๊ะเก้าอี้ทุกตัวบ่มีการเขียนจื่อฮือกระวกกระว่มเนอะมาต้องมาแยงพอ ครูบาอาจารย์เพิ่นกลัวจะมาแยงพอโอ้อีแม่เอา50ตัวไหนชื่ออีแม่นี่ตานหรือไผไหนอยู่ยังบ่ครบยังมีก็10ตัวอีล่ะมันจะยุ่งนะก็เลยว่าบ่เขียนนะบ่เขียนสักคนเฮาทำบุญทำทานไปเฮาฮือไปแล้วก็ได้บุญทันทีทันใดหั่นละมันบ่ใจได้บุญที่มีชื่ออีป่วยอีแม่ทั้งหลายชื่อนี้มันเขียนเอาหน้าเอาตากันบ่ได้สุมาถ้าอูความจริงเกินไปนี่นะอันนี้เหรออีแม่ก็ได้หอมแล้วอันนี้กับแม่ก็ได้หอมแล้วเนี่ยชื่ออีแม่อยู่หน้าเปิ้นนี่น่ะมันบางเตือมันกินใจกันนะหอมเจ้าเดียวกันอันนั้นชื่ออยู่ทั้งหน้าอันชื่ออยู่จูทั้งหลังนี่น่ะมันพิษหัวกันในใจเพิ่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าบ่เขียนชื่อใครสักคนขี้ข้านมือเขามายกพอแกะพอจะนั่งเสาะนั่งเก้าอี้ตัวเก่าอีน่ะอันนี้ก็หันตัวเนาะสถาพี่น้องการทำบุญนี้อยู่ที่เฮาตั้งอกตั้งใจทำบริจาคเงินไปแล้วเป็นบุญเป็นกุศลทันทีทันใดนั่นละสมาเตอตุเจ้ายังบัดตันปั่นปอนกำเตื้อยังบัดได้ตานอย่างถูกต้องครับแต่สถาได้บุญไปเต็มแล้วนะได้บุญตั้งแต่กึดปุ่นแล้วนะได้ยินเปิ่นอูว่าโอ้เปิ่นจะเอาโต๊ะ30ตัวตันเปิ่นก็จ้าปันเก้าอีน่ะฝั่งขวดโทรมาหาครูบาอาจารย์มันได้ตั้งแต่กึดปุ่นแล้วสถาพอครูบาอาจารย์ฮับสายพบเปิ่นว่าโอ้ได้ก้าโยมโยมจะเอากี่ตัวเอาตัวนึ่งกับครอบครัวปุ๊บสถาก็ได้บุญไปแล้วครูบาอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญเนอะอีแม่อยู่ดีมีสุขเนอะก็ได้บุญแถมแล้วทีนี้เปิ่นมาทำพิธีวันที่14นี้โอ้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าครูบาอาจารย์ตึงเชียงใหม่ตึงเชียงไฮ้ก็จะมาปั่นปอนฮือสวดมนต์สวดมนต์ทำวัดนี่ก็ส่งบุญไปฮือสถาญาติโยมเจริญพระพุทธมนต์ฮือแห่มโดแล้วก็เว้นฮือแห่มเว้นตานกฎเกณฑ์เว้นตานอุติสะไปฮือแห่มแล้วก็ปั่นปอนฮือเสียนฮือปอนสถาญาติโยมอันนี้ก็ถือว่าเขาได้ทำบุญร่วมกันสถาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมคันถ้าบ่มีครูบาอาจารย์เปิ่นมาแนะมานำมาจวนเฮาทำเฮาก็บ่มีโอกาสจะทำสิ่งที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจวนทำนี่นะสถาอีปออีแม่ทั้งหลายเปิ่นเอาเฉพาะจำเป็นเนอะอย่างจำเป็นถึงจะเอาอย่างบ่จำเป็นบ่เอานะบ่เอาเท่าที่จำเป็นเก้าอี้เปิ่นก็เอาแต่อี้มันเพียงพอที่จะเก็บเพียงพอที่จะใจถ้าเกินนั่นไปก่อนแล้วแต่หนังตามปื้นผ่องอย่างผ่องก็ตามนั้นแต่ทำนักเกิดนี้มันเกิดความจำเป็นเอามาเป็นปันนี่มันก็จะเป็นสิ่งที่จะรบกวนศรัทธาญาติโยมนักครูบาอาจารย์เพิ่นก็พิจารณาแล้วเอา200-300ตัวปอเอาปอกับปอวันก่อนเขาได้ยินเพิ่นประกาศหันเพิ่นประกาศลงใน Facebook ว่าก็โต๊ะสแตนเลสปอแล้วเนิ่มปิดการรับบริจาคอีนะก็ปิดไปศรัทธาแต่ว่าเขาจะให้จะหอมร่วมบุญสมทบมากัดสมทบมาเนาะสมทบให้หอมมา
เปิ่นได้บุญจะได้เขาก็ได้บุญตามเปิ่นไปหรือว่าโอ้อีแม่ก็หอมไปหลายอย่างแล้วนะช่วงนี้บอกค่อยสะดวกเนอะอาจารย์ช่วงนี้มันสภาพของบ่มีนะลูกหลานก็บ่ได้กลับบ้านกลับจองเบี้ยผู้สูงอายุเขาก็เสี่ยงกานั่นกานี่เก็บกานั่นกานี่บ่เป็นหยังอีปออีแม่ทั้งหลายที่เฮานี่ต้องการให้อนุโมทนาต่ออันอนุโมทนามือ10 นิ้วยกขึ้นวันตาอนุโมทนาโดยเปิ้นโอ้อนุโมทนาโดยแม่เลี้ยงเปิ้นเด้ออีน่ะวันพุกนี้เปิ้นก็จะออกอากาศออกรายการสดๆกันไปเฮากับตุลุงก็จะสลับกันพ่องเปลี่ยนกันกะเดียวเฮาพ่องกะเดียวตุลุงยองพ่องก็เปลี่ยนกัน2 คนพี่น้องเนี่ยนะท่านครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็มีหน้าที่ดูแลต้อนรับขับสู่ดูแลศรัทธาก็จัดรายการกันไปมีอย่างประชาสัมพันธ์บอกกล่าวก็จะทยอยบอกกล่าวกันไปเรื่อยๆวันผูกไผ่มาก็จะประกาศสื่อเสียงเลี้ยงน้ำเปิ่นมาร่วมบุญอายังมาต้านอายังอย่างอีกก็จะบอกต้องวันนี้อาตมาดีใจมาถึงที่นี่ปุ๊บนะสถา1ปะแม่ยายพรปะแม่ยายน้อยปะลูกหลานตันเต้าของแม่ยายน้อย2ปะแม่เลี้ยงใหญ่เศรษฐีใจบุญคุณดารณีซึ่งเป็นเจ้าของสถานีวิทยุหลายสถานีที่เป็นมอบรายการฮือกับครูบาอาจารย์ออกอากาศรายการธรรมะตั้งสถานีของเปิ้นสถานีของเปิ้นเนี่ยโอ้สถาเขยเปิ้นมีการใจใจการน้ำการไฟการจัดการอะไรอย่างต่างๆทุกสถานีต้องมีแอร์นะสถาก้อนมาอันเครื่องมันพังโอ้ไก่ใจไฟเต่าใด1 ชั่วโมงเจ็ดเงินต่อใดอันนี้บ่ต้องถึงแล้วเปิ้นบ่ได้สนใจตัวเงินติดเสี่ยงไปแต่เปิ้นสนใจว่าเปิ้นได้สนองคุณของพระศาสนาเปิดโอกาสให้ครูบาอาจารย์ได้เอาธรรมะไปเผยแผ่ให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังทางบ้านลำพังอาตมาเขาศรัทธาทั้งหลายโอ้ถ้ากลับไม้นี่ก็ดังที่ดอยนางแก้วได้เงิน10 คน9 คน10 คนน่ะถ้าทุกปีหนุ่มมาอินดูท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเปิ้นบ่เมตตาออกอากาศไปตั้งฝ่ายหินกระจายไปตั้งสถานีต่างๆไผจะได้ยินเทวดาก็ฟังกันแต่นี่ย่อมแย่มเนาะมีหมาแหม2 ตัวไผก็จะได้ยินก็อาศัยสถานีวิทยุนะสถานีวิทยุอย่างคุณดารณีแม่เลี้ยงเศรษฐีใจบุญเนี่ยโอ้วันนี้ปะนาเปิ้นบ่มีอย่างสงสัยเลยศรัทธาเป็นคนหน้าตากว้างเป็นคนหน้าอิ่มบุญหูก็ยาวแล้วก็ดูผิวพรรณวันณะผ่องใสโยมแม่ของเปิ้นก็ชื่อแม่ยายน้อยโอ้โยมแม่ก็เป็นคนเมียงเฮาเนี่ยนะเป็นคนเมียงเหนือเฮาเนี่ยเป็นคนเมียงเนี่ยเปิ้นบ่ถือยศถือศักดิ์ว่าโอ้เป็นแม่ของแม่เลี้ยงอย่างนี้น่ะบ่ใจเนื้อศรัทธาวันนี้ก็ถ่ายรูปเอาไว้วันนาเป็นน้องตังลำปางไข่หันคุณดารณีเขาจะเอาฮือพอเนอะ งามก็บ่งามอีนะงามบ่งามบ่ว่ากันแต่ดูแล้วมีบุญก็มีบุญกันแล้วกันเนาะเป็นคนมีบุญน่าอิ่มเอิบน่าอิ่มบุญก็เลยอนุโมทนากับเปิ้นว่าโอ้อนุโมทนากับโยมเนอะบุญที่โยมเนี่ยโยมสร้างไว้มันทำให้คนทั้งหลายได้มีความสุขกับโยมเปิ้นได้ฟังธรรมะบางคนคนเฒ่าคนแก่ติดเตียงฟังทีวีก็บ่ได้บ่มีทีวีพอเนี่ยติดเตียงอยู่หันก็มีวิทยุทานซิสเตอร์เปลี่ยนฟังรายการธรรมะจากติโยมได้ออกอากาศไปฮื้อนั่นนะอาตมาบอกว่าจะบอกจะได้ถ้ามีสตางค์อย่างโยมก็จะเปิดสัก20 สถานีคือเปิดได้ออกอากาศธรรมะอย่างเงี้ยคุณโยมเปิดก็ว่าอาจารย์หนูก็คิดว่าเดี๋ยวนี้นะจะขยายไปติ๊กถ้ามีทุนแหมมีสถานีที่เปิดมอบเพื่อเขาก็จะดูแลเปิดไปแล้วก็จะเปิดโอกาสเอารายการธรรมะไปติดสถานีทุกสถานีที่ข้าเจ้าได้ร่วมบริหารโดยอีวะเอาก็อนุโมทนาแต่นะคุณโยมดารณีถ้าได้ฟังอยู่ตรงนี้ก็ดีหรือว่าศรัทธาพี่น้องที่ได้ฟังอาตมาอยู่ตอนนี้คืออนุโมทนากับเปิ่นบัดเดียวนี้เลยเนอะยกมือท่วมหัวอนุโมทนาบุญกับเปิ่นเถอะแล้วเราจะได้บุญโดยกันไปเนาะแล้วก็การรายการธรรมะนี่ก็บ่ใจหาฟังง่ายๆเนอะศรัทธาวันค่ำเนี่ยมีรายการธรรมะเนาะ24 ชั่วโมงจะมีรายการธรรมะถั่วเฉลี่ยแล้วทั้งประเทศเนี่ยบ่ถึงชั่วโมงนะ
อย่างอื่นนี่เปิ่นเอาไปทำธุรกิจก็เป็นเพลงก็เป็นไออย่างไปน่ะรายการธรรมะถ้าเทียบสถิติกับรายการอื่นเนี่ยมีบ่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมได้ฟังวิทยุก็ดีได้ฟังธรรมะจาก YouTube จากไออย่างก็ดีถือว่าเป็นบุญของเราแล้วเนาะวันพุธนี่การออกอากาศก็จะเริ่มตั้งแต่ตี 3นะศรัทธาก็รายการปกติตุลุงเปิ้นจะตื่นเจ้าอยู่แล้วเปิ้นก็รับผิดชอบตื่นเจ้ามาตุลุงตื่นตี 3มาจัดรายการอาตมาก็เป็นน้องล่าลูกขวายน้อยก็สักตี 4ก็จะมาต่อยสลับสับเปลี่ยนกับตุลุงไปเปลี่ยนกันไปเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมครูบาอาจารย์เปิ้นก็จะมอบหมายให้ตุลุงยองเป็นหลักอาตมาก็จะมาคอยเสริมตั้งใดที่บางแต่ตุลุงคอแห้งแล้วกาตุลุงอิดแล้วก็เปลี่ยนกัน2คนพี่น้องศรัทธาก็จะได้ฟังวันค่ำนะ จะไปใกล้กันเนอะจนทำบุญนะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญที่นี่จะบรรยายบรรยากาศให้พอว่าบัดเจ้านี้ไผ่มาพ่องนะแล้วก็พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกปู่ทุลุงทุกมอนมาจ่วยกันจะได้พ่องอย่างเอียศรัทธาทั้งหลายเนอะก็คอยฟังกันนะสถานีวิทยุกติเคยออกอากาศกันก็ฟังเอาพี่น้องลำปางก็ฟังจังวัดบุญญาวาสวิหารพ่องของคุณดารณีพ่องที่เปิ่นออกอากาศในเครือข่ายของวิทยุของเปิ่นไปเนอะบัดเดี๋ยวนี้ก็รอพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาพร้อมจากนั้นก็จะเป็นการสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็เวลาช่วงกลางคืนจะเป็นเวลาปกติของตั้งสถานีเปิ่นเนอะวันนี้ก็ของครูบาอาจารย์ตังเวียงป่าเป้าจะออกรายการไปที่วัดไฟหินก็กระจายไปทั่วละสถาเนาะในเครือข่าย23-24สถานีจะได้ก็ตามเนอะสถาตั้งหลายอาตมาก็ฝากไว้นะใครอยู่ใกล้อยู่แถวเวียงป่าเป้านี่ก็ดีอยู่ดอยสะเก็ดก็ดีเนอะใครพบปะกับอาตมากะใครพบปะกับตุลุงยองกะใครมากราบไหว้สาครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัตรหลวงปู่ด้อยก้าอย่างต่างๆเนี่ยที่บอกเคยหันหน้าหันตากำเตือกับมากันเนอะมาเอวหากันวันที่13นี่ปลอดโปร่งคนแบบปอนักตัวใดก็มากันวันที่14คนจะนักเขาก็ลบมา13เฮียก่อนแน่วันผูกก็มากันทยอยกันมาเนอะอาตมาเนี่ยเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาอยู่ก็ปลีกตัวได้วางธุดงควัตไว้ยกเลิกการสมทาน3วันสถาก็คือวันนี้ตั้งแต่เที่ยงวันมาอาตมาก็พักธุดงควัตมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลรับใช้ครูบาอาจารย์มาช่วยเหลือครูบาอาจารย์แล้วก็มาทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์บอกกล่าวข่าวบุญให้ศรัทธาญาติโยมได้รับรู้ได้เข้าใจว่างานดอยนางแก้วจะมีอะไรอย่างหม่อนพระศรีสองเมืองช่วงนี้เปิ่นเนี่ยอะไรอย่างจะร่วมก็เปิ่นจะได้พ่องเนาะวันพุธนี้เปิ่นจะตานเป็นวันดาเนาะไผ่จะมาตานวันพุธอีแม่มาวันฮื้อบ่ได้ก็มาตานวันพุธเนอะมาหอมกันมาตานกันนะศรัทธาทั้งหลายมาหอมกันให้หอมกันคนต่อได้ก็ได้อีแม่บ่มีตังนักสัก20 บาทได้ก็ท่านนี่นะบ่ต้องถามได้อยู่แล้วบาทเดียวก็ยังได้บุญกุศลบ่จำเป็นจะต้องนักหรือว่าน้อยอยู่ที่จิตใจเฮาเจตนาเฮาอยากทำต่อได้ก็ทำที่เฮาสบายใจบ่ใจหารเพิ่นทำ10,000ตายแล้วอีแม่จะซ่อตังที่ไหนสัก10,000ฮะไปตานครูบาอาจารย์บ่ใจเนอะแม่เนอะมันเกินไปมันเกินความเป็นจริงถ้าเปิ้นมีแสนเปิ้นไข่ตาน10,000นี่บ่เป็นหยังถ้าเปิ้นมีล้านเปิ้นไข่ตาน10,000ก็ซ้ำดีเปิ้นบ่เป็นหยังแต่เฮามี10มี20นี่เฮาจะไปหลุดตาน100ตานพันตาน10,000ตานแสนอย่างเปิ้นมันจะทุกข์ใจเฮาเนาะดีบ่ดีจะไปกู้หนี้ยืมสินไปขอลูกขอหลานมาเขาก็จะโคตรกระเกียดว่าอย่างทำปะเลิ่มปะเหลียนะทำบุญมันต้องเหมาะสมกับฐานะของเฮาให้เฮาสบายใจเนอะอีบอยอีแม่ทั้งหลายช่วงนี้เฮาเดินธรรมยาตราเพื่อการศึกษาก็เอาบุญมาฝากอีบอยอีแม่กูคนที่ฟังรายการอยู่เนอะเฮาได้บุญจะได้ก็ขอให้อีบอยอีแม่ทั้งหลายได้บุญอย่างเฮาเกิดมาจัดใดให้ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีโอกาสเข้าใกล้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้โอกาสปฏิบัติธรรม
อยู่ใจทุกจากทุกพบไปอาจจะได้ไปขาดในการที่จะได้ฟังน้ำฟังธรรมเนอะศรัทธาทั้งหลายบุญของเฮาแล้วที่ได้มาพบมาปะกันได้มารวมบุญรวมกุศลด้วยกันคนเฮาเปิ้นบอกว่าวาสนานั้นคือสิ่งที่เฮาได้ปั่มเป่งไว้ในอดีตชาติสร้างบารมีไว้สร้างบุญไว้กลายเป็นวาสนานำปาคือมาพบมาปะกันมารวมบุญร่วมกุศลด้วยกันคนบนโลกใบนี้มีกี่หมื่นกี่แสนล้านคนศรัทธาแต่คนที่หู้จักกันและมาฮักมาศรัทธามาเลื่อมใสมาช่วยเหลือกิจการงานกันเนี้ยมันมีบอกกี่คนเฮานับกันได้อยู่เนาะศรัทธาทั้งหลายแสดงว่าหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเนี่ยมันได้สร้างบุญร่วมกันมาก่อนแต่อดีตปังก่อนอดีตชาติเนาะบัดเดี๋ยวนี้ก็เวลาต่อใดแล้วตุลุงตั้งบนถ้าพร้อมแล้วก็ตัดไปพุ่นเลยเนาะตุลุงมาแล้วตุลุงเอาไม้นี้ไปเลยตุลุงจะดำเนินการทั้งพุ่นทั้งบนพุ่นนะอาตมาก็จะได้เตรียมตัวขึ้นไปสวดมนต์โดยตุลุงเปิ่นทั้งบนพุ่นศรัทธาภาพบรรยากาศตอนนี้ที่ศาลาพระศรีสองเมืองของเฮาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ได้เมตตามาร่วมบุญด้วยกันมาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่พระธาตุศรีสองเมืองตอนนี้กำลังจะทำวัดสวดมนต์เย็นกันเนอะสถาเอาตัดภาพไปทางพุ่นเลยเอาไม้ขึ้นไปทางตุ้ลุงหยองเนอะเอาไม้ไปพุ่นเลยเนอะเอาละตอนนี้พร้อมแล้วเนอะทางบนสถาทั้งหลายครูบาอาจารย์ก็จะได้นำปาสถาทำวัดสวดมนต์เนอะเอาละเนอะเอามอบหน้าที่ความรับผิดชอบไปให้ครูบาอาจารย์ทางบนพุ่นเนอะที่จะได้ทำหน้าที่ในการนำสถาที่อยู่ทั้งบ้านเนาะสวดทำวัดสวดมนต์ด้วยกันนะครูบาอาจารย์พุ่นก็จะได้ปาสถาญาติโยมทำวัดสวดมนต์เอาตัวลุงตัวลุงดำเนินการทั้งพุ่นเลยเสียงมันจะเงียบไปถ้าทั้งพุ่นอู้แล้วผมก็จะได้พักตั้งพี่สถาตั้งบานเนอะไผ่ที่กินข้าวน้ำจำข้าวแรงแล้วกินข้าวน้ำจำข้าวแรงแล้วเนอะจะสวดมนต์ทำวัดด้วยกันแปลงใจดีๆงามๆนั่งหน้าพระเจ้ารอเลยเนอะนั่งหน้าพระเจ้ารอเลยตอนนี้ก็ถวายความเคารพท่านพระครูเนอะท่านพระครูอรุณได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพนิมนต์ครับจุดธูปเทียนก่อนบูชาพระรัตนตรัยสถานเนอะทางบ้านน้อมฟังโดยกันถ้าฟังทางพ้นก็หันหน้าไปทางพระประธานที่มีอยู่ในบ้านในจองเฮาเนอะศรัทธาทั้งหลายแล้วก็เตรียมที่จะทำวัดสวดมนต์ด้วยกันเนอะศรัทธาทั้งหลายเอาแล้วเนาะตอนนี้ต้องบนพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับจงหมั่นบูชานึกน้อมรำลึกรัตนตรัยตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าได้ขาดสักเวลายศและศักดิ์ลาภนานาจะไหลมาดังวารีเวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วอันมีสีเวลาใดทำใจมีราคีเหมือนมณีแต่งลดราคาช่วงนี้ได้เวลาทำวัดเย็นก็ขอตัวแทนพระคุณเจ้านะครับได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อจำตัวทำวัดเย็นต่อไปนะครับคุณพระพุทธนำใจให้สูงล้ำคุณพระธรรมนำใจให้สูงส่งคุณพระสงฆ์ทำใจให้มั่นคงคุณพระไตรรัตน์คงอยู่คู่กับเรากราบพระพร้อมกันเนอะกราบหนึ่งพุ
พุทโธเมนาโถกราบสองธัมโมเมนาโถกราบสามสังโฆเมนาโถนิมนต์ว่าพร้อมกันเลยนะครับโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะทารังอโรปิเตยาภิปุชยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาเยเมสการเรทุขตาปันนาการะปุเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังวันธามิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมาสามิธัมมังวันธามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังวันธามิหันธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการันเจวาพุทธานุสตินยัญจะกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังการยานโนกิติสัทโธอภุคโตเยติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติหันธัมมยังพุทธาภิกขิติงกะโรมะเสพุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตสุนทาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโพเทสิโยสุชนะตังกัมมรังวสุโรโรวันธามหังตัมมรณังศิรสาสิเนนทัง
พุทโธโยสัพพปานินางสารนัง เขมามุ มุ ต ตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัทธุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุทังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเสชะสากายเยนะวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหันตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะพุทเทหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิกขิติงกโรมาเสสวาคาตตาทิคุณโยภาวะเสนะสยโยโยมาคาปากาปริยัติวิโมกขเพโทธัมโมกุโลกัปตนาตถาธาริธาริวันธามหังตมหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังธรรมัสสะสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิธรรมัสเสวะสุธรรมตังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะชัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัทธุสาสเนธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุทังอิทะส
สัพเพปิอันตรายาเมมาเฮสุมตัสสะเสสะสะกายเยนวาจายาวเจตสวาธรรมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหันตุอัจจยันตังกาลันตาเรสังวริตุงวะธัมเมหันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญเขตดังโลกัสสาติหันธรรมยังสังฆาภิกขิติงกโรมาเสสัทธัมมะโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโตโยธาภิโทอริยปุคลสังฆเสโทศีลาทิธรรมปวราชยกายจิตโตวันธรรมหังตมริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังตาจิยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะอังสังฆาสาสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกขาสัคาตาจะวิหาตาจะหิตัสสเมสังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเนสังฆังเมวันธามาเนนะยังปุญญังปสุทังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุมตัสสะเสสะสะกายเยนวาจายวเจตสาวาสังเขกุกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวสังเคหันธรรมยังอติตะปัจเวกขณะปะทังพนามะเส
อาชมยาปัจจเวคิตวายังจีวารังปาริภูตังตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิคาทายะอุณหาสาปฏิคาทายะนังสมกาสวัตตาปัสสิลิงสัมปัสสัมปัสสานังปฏิคาทายะยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังอาชมยาปัจจเวคิตวายโยปินทาปโตปริภุโตโสเนวันทวายานามัทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมาจาริยานุขายาเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนานาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติอาชมยาปัจจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิคาทายะอุณหาสาปฏิคาทายะนังสมกาสวัตตาปัสสิลิงสัมปัสสัมปัสสานังปฏิคาทายะยาวะเทวะอุตุปาริชยาวิโนทนังปฏิสันลานารามทังอาชมยาปัญจเวคิตวายโยคิรานาปัจจยาภิสัสสะปาริคาโรปาริภุโตโสยาวะเทวะอุปันนานังวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิคาทายะอาภยาปัจจาปรมัทายาติหันธรรมยังอุทิสนาทิธานคาทายโยพนามะเสอิมินาปุญญากรรมเมนาอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชาหุนาวันดานาราปิจารามาราชาอินทาจาโรกาปาจาเทวตายาโมมิตามนุสาจามาชันตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจะวิธิทางเทนตัวขิปังปาเปทาโวมตังเอมินาปุญญากรรมเมนาอิมินาริเสนาจาเขปะหังสุราเพเจวาตันภูปาทานเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพะทานเยวะทัชชาโตภะเวภะเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยาหินามาราราพันตุโนกาสังกาลุจาวิริเยสุเมพุทธาทิวารโรนาโทธรรมโมนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมัง
เตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาลำดับต่อจากนี้ไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าและศรัทธาญาติโยมหลายได้นั่งภาวนาพอสมควรแก่เวลาตามที่เราได้เรียนมาจะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆยุบหนอพองหนอหรือสัมมาอรหังอะไรก็ได้ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวให้จิตเราตั้งมั่นขอนิมนต์เจริญพรเราได้นั่งภาวนา3 นาทีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยต่อจากนี้ไปก็ขอนิมนต์เชิญทุกท่านแผ่เมตตาแบบพระนาพร้อมกันอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังรากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังยังกินเจกุสารังกาตาปังกัมมังสัพเพเหกะเตเหกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวาอาสามิงคาเนอาทิคาตาทิคายุกาสาธาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมา
ตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพ เพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพ อายาติกา สุขิตาหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขา สัพเพ เปตาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพนาคาตา สุกิตาหนตุ ตุทุกขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุก ขา ปะมุนจันตุสัพเพ อาจา จาริโยปัชฌายาสุขิตาหนตุทุกขาปะมุน จันตุ สัพพะสัมปาทิ นาง สามิจันตุโวพุทโธมังการาสัมพุทโธ โท ทิปาทุตธโมทุตธมามังคะขามาสาภาทุขาปามุนจาเรธรรมโมมังการาสัมพุทโธคัมภีโรทาสุงอานุงธรรมะมังคาระมาคัมมาสาภาพายาปามุนจาสังโฆมังการาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคาระคัมมาสาภาโลคาปะมุนจาเรต่อไปจะเป็นการวันทาหลวงขอขมาแด่พระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระบรมสารีและข้าทั้งของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายวันตามิพุทธังสาปังเมโทสัง กามาธาเม เมพันเตวันตามิธัมมังสาปังเมโทสังฆามาธาเม พันเต เตวันตามิสังฆังสาพังเมโทสังฆามาธาเมพั พั น นเต วันตามิคารุอุปัชฌายาจาริเยสาพังเมโทสังฆามาธาเม พันเต เทวันตามิกรรมฐานังสัพพั พั ง งเมโตสังฆามาธา ทาเมพันเตวันตามิอาราเมภาทาสีมายัง สัพพัง เมโทสังฆามาธาเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสั สั พ พพัทธาเน สุปาทิทิตาสาริรันธาตุมหา โพธิงพุ พุ ท ท ธ ธารูปังสักการังสาธานา นาคา คา โล โล เก เก เท เท วะ วะ โลเกพระมะโลเก เกจัมพูติเปรังกาติเปสาริรันทานตุโยเกสันทานตุโย อาระหันตธาตุโย โยเตติยังคันทะ กุติงจตุราสิติสาหัสเสธรรมขันเท เทสัพเพสังปาทาเจติยังอาหา สังวันทา ทามิสัมปัสโสต่อไปก็เป็นการวันทาพระมหาเถระคือพระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็หลวงพ่อพระอาจารย์มหาทรัพย์นะพร้อมกันน้อมกายลงนะครับ วันตามิพันเตสะพังอาปาราทัง คามาธาเมพั พั น น เต เต ม ม ยาย าก าก า ตั ตั ง ง ปุ ปุ ญ ญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สา มินากาตังปุญญังไม ห่างทาตา ตาพังสาธุสา สา ธุ ธุอนุโมตามิวันตามิ มิพันเตสะพังอาปาราทังคามาธาเมพันเต มยากา กา ตั ตั ง งปุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สามินากา ตังปุญญัง ไม่ คาถาพังสาธุสาธุอนุโมตามิวันตามิพันเต
อาปาราทังคามาธาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังทาราปังสาธุสาธุอนุโมทามิ วันดาตอนนี้การทำวัดสวดมนต์ก็จบลงไปแล้ว ตอนนี้เวลาถึงที่ไหน เวลาตัดเสียงไปทางใดพ่อออกอากาศจากทางใดทุลุงตอนนี้ยังเป็นของตังออกอากาศสดอยู่ก่อท่านอาจารย์นุ่มยังออกอากาศอยู่ปกติเนาะเอาละเนอะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมที่ดอยนางแก้วที่นี่ที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ก็ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นเป็นที่เรียบร้อยเนาะนั่งสมาธิภาวนาตามอัธยาศัยก็เพื่อจะให้มันจบในกระบวนความของการปฏิบัติธรรมค่ำของเย็นวันนี้ก็ศรัทธาทั้งหลายก็ได้ฟังด้วยก็ได้สวดมนต์ด้วยกันเนอะตอนนี้ตั้งรายการของเฮาเนาะก็ยังเป็นรายการสดอยู่ที่ตั้งวัดฝ่ายหินเป็นออกอากาศตั้งไปในเครือข่ายซึ่งเครือข่ายบางที่บางแห่งก็จะตัดสัญญาณไปออกอากาศของในเครือข่ายของเปิ้ลแต่ในสกายของวัดฝ่ายหินก็ยังออกอากาศสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์จริงออกอากาศสดจากม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เนอะศรัทธาวันนี้ครูบาอาจารย์หลวงปู่ม่อน หลวงปู่พระครูแต่ปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่ดอยก็ได้มาดูแลอำนวยการแปลงห้องเก็บของตั้งแต่เช้าและศรัทธาตอนค่ำตอนแรงกว่าจะได้กลับไปก็พอจะ6 โมงแล้วตอนนี้ก็คงกลับมาบ่ไหวแล้วมีภารกิจอย่างที่ตั้งวัดตั้งวาก็ต้องทำเห็มหลายอย่างก็ฮือลูกฮือหลานที่อยู่ที่นี่ตลอดถึงครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่นี่ปำเพ็ญภาวนากันไปก็ส่งบุญส่งกุศลมาฮือศรัทธาตั้งบ้านตั้งจองเนอะศรัทธาตั้งหลายวันนี้ผู้ที่เสียสละก็ได้มาอยู่รอศรัทธาญาติโยมเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจากทางเชียงใหม่จากจอมตองก็มีจากทางเมืองฝางก็มีจากทางดอยหล่อเนอะท่านตุลุงตุปู่หม่อนวันนี้นะตุอุ้ยอีหรอวันนี้ได้ยินคำว่าตุอุ้ยอายุ86 ปีศรัทธาดูโอ้มีบุญได้มาร่วมบุญกับลูกหลานเปิ้นเป็นเจ้าภาพเก้าอี้ถึง50 ตัวด้วยตัวเองคนเดียวเปิ้นนะศรัทธาทีแรกจะเอา100 ตัววะเก่งใจเขาเอาเหี่ย50วินะเอาตังไว้เป็นการลดมานีตัวพ่องอีนะเอาอันนี้ใจถึงใจแตะเนาะถึงใจศรัทธาญาติโยมเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาเนอะหันประโยชน์ในการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเก้าอี้ก็ดีโต๊ะก็ดีที่เป็นเอามาตานกันที่นี่นะศรัทธาบัจจัยของวัดใดสักทีนะบัจจัยตานแล้วโอ้อันตุลุงอันเอาไปพระธาตุจอมพอมดอีนะท่านพระครูชนลทานพิทักษ์ก็เอาไปดอยสะเก็ดเหี่ยมดท่านพระครูเอาไปอันวัดพระธาตุดอยน้อยอีนะบ่มีนะศรัทธาเพิ่นจะเอาไว้ที่นี่หมดเอาไปเป็นของกลางเอาเป็นของหน้าหมู่เอาเป็นของสงฆ์ของที่ศรัทธาทั้งหลายจะมาใจร่วมกันได้เนอะบ่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างไว้ตะนี้จะเป็นของที่ถวายเป็นพุทธบูชากับพระเจ้าสีสองเมืองกับพระธาตุสีสองเมืองทุกอย่างทุกประการบุญติศรัทธาญาติโยมได้ร่วมร่วมสร้างกันมาครูบาอาจารย์ก็ได้อนุโมทนาเกือบทุกคืนทุกสถานีเกือบทุกชั่วโมงเกือบทุกวันนะศรัทธาบางครั้งบางทีบางผ่องก็เล็งแต่กาอีแม่ยังบ่ได้ยินชื่ออีนะ อีแม่อันตานเก้าอี้ไปด้วยเปิ้นจัดหลายตัวบ่ได้ยินชื่อตั้มบ่เดียวอีนะอีแม่เฮ้ยเฮาตานไปแล้วได้บุญไปแล้วบางช่วงที่ครูบาอาจารย์เปิ้นออกอากาศอีแม่บ่ได้ฟัง
บางเตื่อมันบัดได้พดไปลำปางบันเพื่อมันบัดได้พดไปตามเมืองแปะเมืองน่านแต่ถามว่าบุญมันถึงแล้วยังมันถึงแล้วทุกบาททุกสตางค์ที่โอนเข้ามาในบัญชีของพระธาตุสีของกองทุนพัฒนาพระธาตุสีสองเมืองก็อยู่ที่นี่จะพัฒนาพระธาตุสีสองเมืองต่อไปส่วนที่โอนมาเป็นเก้าอี้เป็นอย่างครูบาอาจารย์เปิ้นก็ซื้อมาเฮอเรียบร้อยแล้วแต่ที่บ่เนี้ยฮือนั่นก็คือการจดชื่ออุทิศฮือคนนั้นคนนี้ชื่ออีแม่นี่อีแม่นั้นบ่มีเนอะเพราะอย่างเขาได้อูกันไว้แล้วมันมีปัญหาศรัทธาตั้งหลายโอ้ผ่องกมาแน่พอเก้าอี้ตัวเก่าเปิ้นเอาซ่อนกันเลี้ยงทึบพะแนของอีแม่ตัวใดยกออกอีน่ะมันก็เป็นสิ่งที่มันจะอิดใจกันไปตั้งนาก็เลยแบบได้พิมพ์ชื่อพิมพ์อย่างไว้แต่อีปอยอีแม่ได้บุญนะบุญบริสุทธิ์ตานเป็นของสงฆ์ตานเป็นของสงฆ์นะบัจจัยเป็นของไผ่คนใดคนหนึ่งสักคนพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาจากสี่ทิศก็จะได้ใจประโยชน์ในการใจอุปกรณ์เนาะวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่เปิ่นซื้อไว้ที่นี่โดยสตังของศรัทธาญาติโยมนะเวลาเปิ่นมากิจกรรมที่นี่เปิ่นมากินมาทานเขาเตรียมการไว้สำหรับที่จะมีงานวันที่18-19มีนาคม20มีนาคมศรัทธามีนาที่จะถึงนี้บัดเดียวกุมภาก่อนเดือนหน้านี้แล้วนะโอ้เก้าอี้จะไปยืมวัดนั้นยืมวัดนี้มาโต๊ะก็ต้องวิ่งไปยืมเปิ้นมามันอิดกับคนที่ทำงานครูบาอาจารย์เปิ้นก็มากึดกันว่าโอ้ข่าวก่อนนั้นศรัทธาเปิ้นมากินมาทานที่นี่นั่งกันไปตับคิดขับข่อยหนังเปิ้นก็ไม่ไปสมมาเตะหิมถังขยะก็เสาะผ้าเสาะอย่างไปปูนั่งกันศรัทธานั่งบันไดจังแต่บนนี่ถึงตีนคันไดลุ่มพุ่นบ่มีที่นั่งไปนั่งกลางเกาะกลางถนนพุ่นนะเป็นภาพที่ครูบาอาจารย์เปิ้นหันแล้วกัดอกศรัทธาเฮยเก้าอี้เฮาบ่พอแล้วเก้าอี้ที่มีอยู่กับพ่นสีตาสีเอาลุกไปแล้วก็ติดก้นไปน่ะ สีมันติดก้นไปตัวสีมันบ่แห้งศรัทธาอย่าจะได้ดีบางตัวนี่นั่งไปนั่งมาฮักว่าโอ้นั่นเนี่ยอย่าได้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยคิดว่าโอ้เฮาอย่างอีดีกว่ามาวันที่14เฮาตานดอกไม้ตอนตานไม้ตานอย่างนี้เฮาก็ลวดเซาะเก้าอี้มาตานเนี่ยบ่บอกศรัทธาญาติโยมไผ่ใจบุญสุนทรทานไผ่เพราะจะมีอยู่มีกินเพราะจะมีเหลือพ่องมีทำบุญพ่องเปิ้นจะได้หายหอมมาใครได้เก้าอี้สัก300ใครได้โต๊ะสัก30ว่าอันพอครูบาอาจารย์เปิ่นมีมติกันแล้วประกาศลงไปเท่าอันศรัทธาเฮยโอ้คนนั้นเอาตัวคนนี้เอาตัวคนนั้นเอาตัวคนนี้เอาตัวตุอุ้ยเอา50ตัวปัดโตครบหมดแล้วศรัทธาเอาแล้วครบหมดข้าเจ้าไข่หอมได้ก็หอมได้กะศรัทธาก็หอมในน้ำเก้าอี้ก็ได้นะจะหอมถั่วไปก็ได้หอมถั่วไปหมายความว่าจะได้ก็ไออย่างมันขาดก็จะซื้อมาใส่ไออย่างมันขาดก็เอามาเติมเก้าอี้มันลุมันเสียมันฮักมันเสียไปก็ซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาแทนอันนี้มันก็เป็นกองทุนกองบุญเดียวกันเนอะทำความเข้าใจให้กับอีปออีแม่อย่างอีโอ้ประเดี๋ยวนี้อีแม่ตั้งใจจะหอมแล้วนะโต๊ะสแตนเลสเนี่ยมันครบไปแล้วกะครบแล้วอีแม่หอมได้ก็ได้ก็บ่ต้องระบุว่าเป็นโต๊ะสแตนเลสมันนะหอม2 ปันแล้วแต่ครูบาอาจารย์จะเอาไปเนี่ยอย่างมันจบในหันเนอะอีแม่ตั้งหลายอีปอดตั้งหลายแม่นก็บ่แม่นเขาตั้งใจแล้วลูกเขาตั้งใจจะหอมก็หอมจะหอมมาแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นก็เอาไปเนี่ยไปสร้างไปทำทุกอย่างบัดเดี๋ยวนี้ได้โต๊ะได้เก้าอี้มาแล้วจะเอาไว้ต่ำตั้งนอกนี่โอ้บักปกบักคุ้มบักเก็บไว้มิดชิดคนไผ่แขกไปไขมาเปิ่นยิบมาใจบางผ่องบางทีก็ใจดีบางคนก็ใจบ่ได้เลี้ยงใจมาปุ๊บโอ้เอาไปตากแดดตากฝนของเทศทาญาติโยมหายหอมมาก็จะเป็นของบ่มีคุณค่าลุเสียไปในที่สุดฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็เลยได้แปลงที่เก็บของบัดเดียวแปลงแล้วเนอะแปลงห้องเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วแปลงไว้ที่ตั้งหลังพระเจ้าสี่สองเมืองที่นี่ศรัทธาตั้งหลายเอาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเก็บไว้ได้ทุกวันทุกเวลา
จากนั้นศรัทธาญาติโยมก็อนุโมทนาบุญกันอยู่ทางบ้านเนอะโอ้วันนี้อาตมาภาพนะก็ได้มาทำหน้าที่ขั้นรายการให้กับตุลุงเพิ่นบัดเดี๋ยวนี้ข่าวประชาสัมพันธ์อย่างต่างๆที่ตุลุงเพิ่นเตรียมไว้จะมีอย่างพ่องกับบ่ฮู้เนาะก็เดี๋ยวจะได้ตุลุงก็ส่งซิกกันมานะเปลี่ยนการจิกันมาจิมว่าโอ้ตอนนี้นะทั้งครูบาอาจารย์เปิ้นให้ประกาศเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็บอกกันมาเนอะเอาละศรัทธาที่ฟังทางไลฟ์สดทางตะกี้มาแล้วนะมันก็เมินล้ำเหลือแล้วฉะนั้นอาตมาจะตัดสัญญาณแล้วเนอะไลฟ์สดก็ฟังพอละเนาะได้หู้ได้อูได้จ่าได้ฟังกับคนทั้งหลายแล้วก็ขอบคุณทุกคนติดตามทางไลฟ์สดเนอะส่วนทางสถานีวิทยุก็อูก็จากันไปขั้นได้การไปเรื่อยๆก่อนก็เดียวถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ครูบาอาจารย์เพิ่นแจ้งมาอาตมาก็จะได้มาเล่ามาบอกมาอูมาจากับศรัทธาญาติโยมแล้วก็จะเปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนกันก็เดี๋ยวก็ตุลุงชัยวัฒน์นักขเสโนตุลุงยองปีอายของอาตมาเนี่ยถือวิสาสะห้องเป็นปีอายอีนะความจริงกับห้องตุลุงนั่นแหะแต่ว่าเวลาไปไหนนี่บัดเดียวนี้ทหารตุลุงไปช่วยการช่วยงานอาตมาก็จะอาสาไปช่วยเปิ้นไปขั้นรายการเป็นนักร้องบัจใจนักร้องแต่เป็นนักร้องขั้นรายการช่วยเปิ้นช่วยครูบาอาจารย์บางครั้งการจัดรายการหน้าออกอากาศสดนี่ศรัทธามันตึกเนอะบางครั้งบางเตือเปิ้นถ้าปล่อยให้ครูบาอาจารย์รูปนี้เปิ่นจัดนี่นะบางเตือมันมีเรื่องจะแทรกเข้ามาเปิ่นก็จะอู้เรื่องนี้เปิ่นก็จะแทรกเรื่องนี้เข้ามามันก็จะต้องมีเวลาอู้จะเปลี่ยนกันคนนั้นเปลี่ยนมาคนนี้มีรายการเพิ่มเติมมาก็จะได้เตรียมตัวมาเปลี่ยนกันอาตมาก็เลยอาสาขาทีบครูบาอาจารย์เนาะว่ามีอย่างจะให้ผมรับใจก็บอกเน้ออีนะเปิ่นก็ใจแต่เนอะศรัทธาทั้งหลายเวลามาติพระธาตุสีสองเมืองที่นี่มีรายการสดก็ดีบางครั้งก็เป็นอาตมาออกอากาศกับตุลุงยองตอนเจ้าเนี่ยตีสามก็เอาแล้วตุลุงก็ตื่นมาอู่กับศรัทธาญาติโยมเปิดสายพ่องอายังพ่องตีสี่แล้วกาอาตมาก็มาเปลี่ยนตุลุงอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสองคนพี่น้องแล้วครูบาอาจารย์ตื่นมาเมื่อเจ้ามาเปิ่นก็มีอย่างเพิ่มเติมเปิ่นก็ได้อูได้จ่าเพิ่มเติมไปแหมอีเนาะศรัทธาทั้งหลายก็ฟังอยู่ทางบ้านก็เงี่ยงหูฟังวันนี้ตุลูกได้อูแล้วโลตุลุงอูแล้วบางเตือก็เปิดสายให้โทรมาเวลาเปิดเปิดสายก็ฟังโทรกันเถอะเนาะ เวลาเปิดสายเข้ามาก็โทรมาได้บัดเดี๋ยวนี้จะลองดูสักหน่อยนะอาจจะเปิดสายให้สัก10 นาทีว่ามีไผ่ฟังอยู่ทางใดพ่องเนาะศรัทธาลองพอสักคำละลองพอบ่ได้นะลองพอว่าอีแม่จะฟังกันอยู่ทั้งบ้านก่ออีเนอะลองพอเอาฟังอยู่ถ้าใครฟังอยู่0808844173เนอะลองโทรมานะโทรมาลองโทรมาแต่จะฮับแต่เนอะ0808844173บอกย้ำไปหลายคนก็บอกอาจารย์บอกเร็วล้ำไปข้าเจ้าจดบัตรตันอีน่ะก็แห่จดไว้หันกะเอากำ3 ตัวก็ได้หรอ0808844173เนอะเอา0808844173บัจจัยบอกหวยนะถ้าจะเอาไปซื้อถ้ามันถูกก็แบ่งกันเนอะ173ทั้งปลายมันนั่นนะก็บหันมันออกสักเดือนนะมันแน่เนอะสันทา0808844173แม่กรกฎดอยน้อยโทรมาแล้วเจริญปอนโยมแม่ท่านเจ้าฟังอยู่ฟังอยู่นะจ๊ะ104เนาะเห็นท่านแล้วหน้าตาสดใสดีดูใน Facebook ด้วยเหรอใช่หน้าตาสดใสเพราะมันมีไฟนะเนี่ย ไฟมันส่องบนหัวเฮานี่หมาบๆนะอีแม่มันก็เลยใสนะความจริงก่อนหน้าดำปื้อๆนั่นแหละขอบคุณโยมแม่เด้อจ้าวันผูกม้าก่อนนี่วันผูกไม่ได้ไปจ้าโน่นแม่ก็จะไปตอนรับพระวันที่19นั่นนะจ้าค่อยเจอกันเนาะแม่เนาะ
จ้า เจ จ้า ริญพร สุข ขอบ ภาพแข็งแรงนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะท่านนะ สาธุแม่สาธุบุญรักษาแม่เนอะ จ้านมัสการจ้า เจริญพรเจริญพรคนบ้านไก่คนลำปางว่าจะใด จำได้ก่อนเจ้า โอ้จำได้กะ สวัสดีเจ้าแม่สาเจ้าท่าน จำได้ชื่ออย่างก็แม่ชื่ออย่างก็ แม่สีนวลนะกะ น่ากะคนอื่นเป็นหูบ่หูว่ากะบอกชื่อบ่อยู่ไหนบ้านไหนกะบ้าน แม่ ไหน สีนวลลำปางอะเจ้าตาหล่อเจ้า โอ้ อันใจอย่างที่จะบอกเขาถามวันนี้ยายออกไปตั้งหลอกยายอุ่นตังค์แล้วเด้อ โอ้ดีกะโอนมาตัวใด 300ตีอันอย่างเงาะตีอัน อ๋อดี อันตีเหรียญนั่นนะ เหรียญพระศรีสองเมืองเจ้า เจ้า แล้วก็ยายเข้าอันอะไรอย่างนะโทรศัพท์อ่ะเบอร์โทรศัพท์เขาถ่ายมัน200อ่ะ โอ้ เข้าแล้วยัง ดีแล้วหันแล้วติ้งตองมาแล้ว เจ้า ขอบคุณ ยายออกไว้ มาก ทั้งหลอกอย่างวันนี้ยายเลยนี่หลานบอกว่ายายโทรบอกเขาทานเดี๋ยวเด้อสตางค์เข้าแล้ว สาธุ ยายก็เลยขังโทรมาเดี๋ยวกลัวว่าตันคนอื่น โอ้อันกะ เดี๋ยวคนจะบอกว่าคนละน้อยละน้อย ก็ปั่นกันคนน้อยนะบัดเดี๋ยวนี้จะรับสายแล้วเนอะปั่นกันคนน้อยเนาะแม่เนาะ จ้า สาธุ เจ้า จ้า คิดถึงอยู่เด้อ ยาวเนี่ยปั่นกันคนน้อยคนลำปางต้องปั่นกันคนน้อยนะศาลาลำปางเพิ่นว่าอันลูกเจริญพรแม่ดวงดี จ้าคิดถึงดีจ้า โอ้แม่นได้โลเนี่ยสำบายดีเนาะ เจ้ายังเทนแล้ว เสียงชัดเจนฟังอยู่ที่ไหนบอกจิม ชัดเจนก้า อีเม ทา ล งอันติ๊กนู้ตรงสาวเจ้า โอ้ห้วยตองซักขอบคุณเนอะวัดห้วยตองซักเปิดออกอากาศไปเนาะขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เปิดออกอากาศเธอขอบคุณนักหลายเอ้าเจริญพรโยมแม่เนอะขอบคุณเอาละสลับสายแม่เนาะปั่นกันคุณน้อยเนอะเอาละเอาแม่บัวไข่เอาคนตังใดแม่บัวไข่บอกจิม เจ้าพระอาจารย์อยู่ที่ไหนประเดี๋ยวนี้ โอ้เฮาอยู่ด้วยนางแก้วอีแม่คนอื่นบอกฮู้จักนะอีแม่โทรจากไหนชื่ออะหยังแม่บัวไข่ แม่ว่าจะเอาที่บุญยวาสนี่จ้า ฟังบุญยวาสบ้านถาดโหกเนาะ บ้านตากหกอย่างโหหัวจ่าง โอ้นั่นน่ะกะตัวบ่คนเดียวน่ะ บัดเดี๋ยวนี้เสียงอีแม่ไปทับข่อยนะเมืองฝางก็ไปนะห้วยตองซักพุ่นนะไปทางละปูนนั่นน่ะบ่จะไปกะลำปางนะกำนี้ไผฮับสายปุ๊บฮือบอกเลยนะข้าเจ้าชื่ออะหยังมาจากไหนฟังคืนหยังเน้อ เนาะ สาธุนะ จำเบอร์ อ่า โห จะ หัวจ่างเนี่ยเป็นประจำมาไง เจ้า เจ้า สาธุบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อ เจ้า เจริญปอนเอาแล้วสลับสายแล้ว4619มาจากตั้งใด ภาษาคาตุ เอาแนะนำตัวฟังจากไหน จากจังเมธาละปูนครับบ้านดอนใจครับ โอ้แม่ทาละปูนบ้านดอนชัยเนาะ ก่อนนั้นบ้านครับ โอ้เคยมาแล้วยังดอยดังแก้วเนี่ย วันนี้ไปก็แต่โทรหาตุลุงยอง โอ้ ทุเรียน ก็ม้าเอวเหียเนอะม้าเมื่อใดดีเนี่ย มันมาได้ไปครับวัน โอ้บ่เป็นห วั ยั น งบ่ ที่ เป็นหยัง ที่กับงานตัดกัน โอ้ ตรงน้ำขาดก็ตัดทุกเช้านะครับ โอ้ดีแล้วบ่เป็นหยังเนอะเอาอนุโมทนาบุญด้วยกันไปเนาะปอเนาะเจริญปอนนี่ปอจ้ะเอาสลับสายก่อนเนอะเอาละเปลี่ยนกันปั่นกันคนหน่อยแม่บัวคลี่ทะโปอันนี้จากที่ไหนฟังจากไหน ตั้งอยู่ไหนมาเดียว อ๋อเฮาอยู่ดอยนางแก้วนะอีแม่ฟังจากไหนขึ้นได้บอกให้เปิ้นจิม อ๋อแม่ฟังขึ้นบุญยวาสเนี่ย อ๋อบุญญาวาสเนาะโอ้ลำปางเนาะดีแล้ว ชัดเจนดี ชัดเจน จะ ดี ใคร เนาะ ไปก็ได้นางแก้วมีหมูไปเดียว โอ้เนี่ยกะเฮียใดดีอ่ะฮะเซาะเฮียกะเซาะหมูกะจนปออินเทวดาไปปออินเทวดามีรถอ่ะจนกันมาไปรถตู้มีน่ะ
จ้ะ เจ้าเอาแล้วนะ จะปั่นกันคนน้อยก็แม่อาลีก่อนนะ เจ้าแม่ เอาแล้วโยมพี่อาลีโยมแม่อาลีสิริบุญ พระเจ้าพระอาจารย์ เจ้า วันนี้อยู่หลายตนหลายองค์นะเจ้าเนาะ นั่นกะวันนี้สวดมนต์ด้วยกันหลายตนหลายองค์วันนี้บอกกว่าผีหลอกก็วันนี้นะ ถ้าผีหลอกมันจะหลอกตุลุงยองพุ่นมันจะหลอกเขาสักเตี่ยพระเจ้าสถานีบุญยวาสคนกับคัดข้องโยมเลื่อนไปเจอ104เจอพระอาจารย์ตุลุงยองสวดจนก็เต้าจบเลยเจ้าโอ้ดีกะแต่เราใครที่ยิงทัดนะเจ้าเราใครที่ยิงทัดโอ้นักกะมันบอกใครเจ้าเจ้าแต่เล่นยิงจนจบนะเจ้าสาธุขอทุกกำลังใจทุกตนทุกองค์นะเจ้าสาธุขอบคุณแทนทุกตนทุกองค์เจ้าเจริญพรเอาจะไปหลับปูนก่อนเนอะเจริญพรคนหลับปูนแม่นละเจ้าค่ะว่าเจ้ามาหาฟังกันวัดห้วยตงซัก98.75นี่ชัดเจนดีเจ้าโอ้ดีกะเจ้าคือกำลังใจพระมหานะเจ้าฟังอยู่นะเจ้าขอบคุณอีแม่เนอะบุญรักษาเจ้าเอาแล้วจะรับสายอีแม่มาเร็วไปเร็วอันนี้จะไปทางแม่ขจารก่อนเนอะเอาแม่ขจารว่าจะได้จากทางใดเต้แม่นกับบ่แม่นโอ้ขจารแม่ขจารมันผูกมาก็บ่มาดิมันเธอปวดจะไปเจ้ามันคงจะไปเสียเนาะเขาขยากินขนมเอาขนมมาฝากกินเนอะเจ้าอันมีทยุได้ฟังนะมันดีเหรอโอ้อันนี้ฟังอย่างเหรอถ้าปวดฟังโทรศัพท์เลยโอ้ดีกะเก่งนี่ทยุบ่มีก็ฟังโทรศัพท์ดีแล้วอยู่มันได้ยินเลยใส่ไปตั้งไรก็ได้โอ้บ่เป็นหยังฟังโทรศัพท์ก็ได้เนอะจ้ามันอาจจะเลิศเนาะเจ้าบุญฮักสายแม่เนอะเสียงมันกุกกักแกได้หมูแม่เขาจะสลับสายแล้วขอบคุณพระเจ้าเป็นกำลังใจให้อยู่สาธุบุญรักษาเอาละโอ้คนนี้จะโทรมาเนี่ยหยังจะโทรมาเนี่ยหยังเอาประกาศเจ้านั่นเนี่ยป้ากันกี้เนี่ยแถวบ้านนั่นเลยโทรมาบอกว่าแถวบ้านนึกว่าโทรมาบอกคิดถึงนี่จะไล่กลับเลยนะบอกว่าเขาแถวบ้านเนี่ยโอ้ดีละกะโอ้ก็เป็นห่วงอยู่นะว่ายายพรถึงไหนล้างแวะร้านอาหารไปย้ำเห็นแล้วกันบ้านเขาเนี่ยงัวผสมบ้านเนี่ยโอ้ดีกะโอ้ดีใจกับยายพรเนี่ยมาเปิดตั้งเป็นปีจะเจ้าโอ้ดูได้ยินพอดีเนาะแล้วเปิดโทรกันมาทื่อๆบัดติดแต่ยายพรยังมาติดดีตั้มเนี่ยนะเจ้าเปิดโชว์จะเจ้ามาแล้วเลยล่ะโอเคอ่านกัตตะอีแล้วเอาพักผ่อนเห็นเนอะถึงบ้านแล้วก็ดีแล้วอนุโมทนาบุญกับยายพรเนอะเจริญพรยายพรร้องว่าแดงข้างสันกำแพงบ้านอย่างก็ข้างกำแพงวัดทุลุงยองจ้าเจริญพรโยมแม่ทองผมเจ้าแม่ฟังเด้อโอ้ดีกะจากไหนอีแม่บอกจิมจากเจดีย์แม่ครัวเจ้าโอ้เจดีย์แม่ครัวโอ้อีแม่เจดีย์แม่ครัวสถานีอย่างแม่สถานีอย่างฟังจากสถานีลูกโทรไปเฉยๆนะลูกไม่ใช่อีแม่ฟังจากสถานีวิทยุอะไรอย่างเตียนที่ลูกออกประเดี๋ยวเนี่ยลูกอ่านกันแล้วไปขอบคุณอีแม่นะขอบคุณนักเนอะเจ้าเจริญพรอีแม่เนอะโอ้อันนี้ติดโทรมาสายปุ้นบ่ฮับเนอะสายอัน098นะโอ้อันนี้ติดหลายรอบแล้วฮับถึงบัดตันเนอะแม่สายบัวนี่เปลี่ยนชื่อเห็นไหมสายบัวนี่มาสายนะเจ้าเนี่ยกะเขาฮับถึงบัดตันอีแม่แต่เจ้าก็โทรมาแหละเขาฮับบัดตันเหมือนกันเนอะเจ้าอีแม่ไปเปิดวิทยุด้วยกะถ้าเปิดวิทยุมันเข้าเพ่นะ
ซบุ๊ก อ๋อเฟซบุ๊กกะไล่เนาะฮะฟังทางเฟซบุ๊กก็ได้กะ ได้จ้ะ โอ้ เจ้าก็ได้ เก่ ยิ ง นเจ้าก็ฟัง โอ้อันอีแม่สุทัศน์นี่กัดลุงโทรมานี่ติ๊กนี่จะฮับพอใช่คำหรอเจริญปอนโยมแม่สุทัศน์ฟังดังใดโอ้อีแม่เอาใจแหมเครื่องนะอีแม่ใจเครื่องนี้เนี่ยมันอันศูนย์กันนี่บ่เดี๋ยวนี้เอาอู้เหียอีแม่สุทัศน์แม่น้อยก็เดี๋ยวก่อนเด้อแม่สุทัศน์ฮับสายแม่สุทัศน์กำกัน เจ้าสบายดีนะเจ้า สบายดีแม่ฟังจากไหน จากพระบาทอุดมจากกับเจ้าที่มาแวะที่บ้านหนแล้วที่ไม่อายอ่ะเจ้า อ๋อแม่อายเจ้าที่มาแวะน่ารักค่ะเจ้าโอ้ขอบคุณอีแม่เนอเจ้าจะโทรหาตะกัวว่าท่านรบกวนถ้ากำลังเดินทางเจ้าบัดเดียวนี้บัดเดินแล้วนั่งแล้วนะ เจ้าอยู่ได้นังแก้วแล้วเนอะเจ้าจะฟังตลอดว่าถึงไหนก็ฟังตลอดนะเจ้าโอ้เจ้าดีกะเจ้าเอาไว้สาเจ้าบุญรักษาเจ้าไว้สาเจ้าเจริญปอนเจ้าจะถวายความเคารพทุลุงท่านอาจารย์กฤษครับทางโมกครับโอ้อุทยานพุทธอุทยานเนาะที่ไปให้หมดพุทธอุทยานทุลุงสบายดีเนาะวันนี้อยู่ไหนอาจารย์จ้าวันนี้อยู่ไหนวันนี้อยู่ดอยนางแก้วตอนนี้ออกอากาศที่ดอยนางแก้วเนี่ยดอยม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยมันแสงหน้าดูเลยเสียงมันแตกที่งานน่ะโอ้ใช่มันแสงกันเข้ามาอาการครับขอบคุณเนอะตุลุงเนอะวางสายหลวงตากิจไปแล้วเจริญปอนอันนี้จากทางใดรัชทานเจ้าจากลำปางเจ้าโอ้ลำปางโยมแม่วัดหน้าวัดเจ็ดสายโอ้ฟังจากขึ้นวัดบุญญาวาสเนาะเจ้าวันนี้ลำปางพิเศษเนี่ยได้ยินเสียงทุเจ้าเนี่ยฮะกูเตือนได้ยินกับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะแม่เนาะวันนี้พอดีมันวันนี้มาหล่ำใส่เปิ้นเนี่ยมาจัดรายการสดกันเลยได้ออกแหมรอบหนึ่งขอบคุณทางเครือข่ายที่เปิ้นลิงก์สัญญาณเป็นลำปางด้วยเนาะแม่เนาะเจ้ามีอย่างแล้วก็เนี่ยขนมเนี่ยแล้วเนาะเนี่ยขนมเนี่ยโอ้ดีกะขอบคุณนี่แม่ที่เป็นกำลังใจเนอะเจริญปอนโอ้ลำปางนี่ลุมกันแต่ว่านี่พี่น้องเมืองฝางบัดตันแล้วก็เมืองฝางถ้าจะออกอากาศตังปุ้นอยู่เนอะชันทาเจ้าเจริญปอนนี่แม่เจ้าเนี่ยน้ำตัวก่อนคนตังเชียงไฮ้เพิ่นบอกฮู้จักอีแม่ชื่อหยังไม่จากลำปางแม่น้อยอุตุดีเจ้าโอ้บ้านหยังก็บ้านไห้น้าน้อยเจ้าบ้านไห้น้าน้อยนะกะฟังจากวิทยุบุญยวาสเนาะเจ้าบุญยวาสบุญยวาสนี่เสียงดีเนาะเจ้าเสียงนี้ชัดเจนนี้นะพระอาจารย์โอ้เสียงดังฟังชัดต้องขอบคุณทางสถานีเปิ้นเนาะแม่เนาะเจ้าท่านดร.จิรศักดิ์ปันลำโทรศัพท์ท่านพระครูโทรศัพท์ใหม่ชื่อโทรศัพท์ใหม่เจ้าเสียงชัดเสียงชัดเจนน่ะกะโทรศัพท์เจ้าโอ้ดีกะอันเจ้าสาธุเนอแม่เนอไม่สาเนอบุญรักษาเอาละโอ้สายนี้หลุดไปเอาบัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะปั่นตุลุงแล้วนะตุลุงจะมาแล้ว2 ทุ่มแล้วเจริญปอนพระพุทธเจ้าโอ้จากทางใดเนี่ยนำตัวกำเป็นน้องต่างจังหวัดเป็นฮู้จักอีแม่ข่าวเจ้าหลวงพ่อขาวเจ้าหลวงพ่อขาวเนาะฟังจากสถานีหยังจากช่วยต้องซัก80
88ก็แหล่งค่ะ เอาต่างเฮ้ยมึงเอา88 89 90อย่างมึงเนี่ยกะ ถ้วยต่ำถ้าถ้วยต่ำซักเจ้า โอเคฮู้ละห้วยต่องซักเนาะโอ้ขอบคุณเด้อ เจ้ากำลังใจด้วยเจ้ากับไม่สาเจ้า สาธุเอาสลับสายเจริญปอนอีแม่ลุดไปหลายรอบแล้วได้แล้วว่ามาเลย ไม่สาเจ้า เจ้าอีแม่จากตังใดเนี่ยนำตัวฟังจากสถานีหยัง แม่จันพ้องวันพงร้อนเจโฮม อ๋อฟังจากแก่โฮมเนาะ ดาวฟังกี่104.5 แล้ว4.5 ดาวจ้า โอ้ก็ไปจัดไก่ฮะแล้ว4.5เนาะ เดี๋ยวพี่ฟังนี่ลูก อ๋อดีอีแม่ใหญ่ เจ้าแม่ขอบคุณอีแม่เนอะขอบคุณนักเนอะเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวก็ฟังครูบาอาจารย์ต่อแหมเนาะแม่เนาะสาธุโอ้อันไหนติ้งตองแต่ว่านี่ฮะของเฮานี่กะโอ้นักแต่ว่าติ้งตองแน่นหนาเอ้าเจริญปอนยมแม่น้อย ไอ้สาเจ้า เจ้า บัดเดียวนี้อยู่ไปละกาดอยนางแก้วละกาเจ้า อยู่ดอยนางแก้วแล้วอันนี้เจ้าลำปางเนาะ เจ้า เดี๋ยวจะฮับแหม2สายเนอะสายนี้ครับแหมไม่ย้ายสีบ้านห้องแล้วก็จะตัดสัญญาณโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวก็จะบ่ได้อู้ได้จ่ายอย่างกันแหมเนาะนะคนที่เล็งโทรกับโลโทรตอน2:45เนอะ ไว้สาเจ้ายินดีด้วยแล้ว ขอบคุณอีแม่เนอะเจริญปอนโยมแม่น้อยสาธุเอาแล้วขอบคุณโยมแม่น้อยยอมฮับสายโยมแม่สีแหมสายเดียวเนอะเจริญปอนโยมแม่สีไอ้สาเจ้า เจ้าแม่ว่าจังใดจากตังใดฟังที่ไหน มันห้องเจ้า โอ้บ้านห้องแม่โยมแม่สีจากบ้านห้องลำปางเนาะตำบลบ้านเอี่ยมเนาะแม่เนาะ เจ้า โอ้ฟังชัดดีเนาะ เจ้าฟังชัดเจนดีเจ้า ดีก็เดี๋ยวจะได้ฟังตุลุงยองต่อนะเดี๋ยวจะให้ตุลุงยองเปิดเข้ารายการต่อแล้วนะเปลี่ยนกัน วัดด้านบนนะเจ้า โอ้นากาเปลี่ยนกันเอาละบุญมานี่แหมสายขอแหมสายเดี๋ยวติกำลังโทรอยู่ยั่งก่อนเนอะอีแม่ขอบคุณอีแม่เนอะแม่เนอะบุญรักษาอีแม่เจริญปอน4432สายสุดท้ายเจริญปอน4432จังใดดับปิ้งได้กราบไอ้สาเจ้า โอ้ต่ำหาดียกจ้านี่จากตั้งใด4432ไผเอ่ย เจ้าพระจันทร์ที่พระปิงสีได้เจ้าวัดเกศกาลามเจ้า โอ้เกศกาลามแม่จันทิพย์เกศกาลามจะได้กับปฏิก็ได้กับปฏินะเจ้าอ๋อหน้ากากเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะปั่นเวลาเดี๋ยวนี้ตุลุงควรจะเข้ารายการเนื้อตุลุงอยู่ก่อนเจ้ากับไหว้สาเจ้าสาธุเนื้อแม่เนื้อบุญรักษาแม่นะเจริญปอนเอาแล้วโอ้สายติดพันมาโยมแม่ปานีสุริยะแก้วโยมแม่ปานีว่าเหี้ยว่าจังไดได้ยินชัดเนาะประการเจ้าเพราะว่าติดตามมาตั้งแล้วก็มาโทรติดวันนั้นนะเจ้าโอ้ดีกัน แล้วก็วันนี้แหมแม่จ้าแต่เมื่อปีแล้วนะเมื่อปีทำบุญปีปัจจัยที่ปีแล้วติดหยาดติดแกนวัดไหนนะก็ติดหยาดติดแกนจะฟังตลอดแต่ว่าไม่ได้โทรบ่นำได้โทรค่ะโอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือกำลังใจกันต้องการฟังเนาะแม่เนาะเจ้าให้กำลังใจนะเจ้าขอบคุณเจริญปอนเนอะเจริญปอนเอาตุลุงเข้าใจมาจ้ะตุลุงเนอะตุลุงชัยวัฒน์เนอะพร้อมแล้วก็มาเนอะโอ้ยสาเจ้าอีแม่ว่าจังไดจากตั้งใดเอ่ยเบอร์ใหม่น่ะเนี่ยนะเบอร์ของลูกชายเจ้าโอ้นั่นกะโอ้นั่นกะอีแม่หยังล้ออันแม่ต้มแก้วนะกะโอ้แม่ต้มแก้วโอ้เจ้าดีกะสาสุขภาพดีๆเด้อตุ๊ดเด้อแม่โทรจากไหนบอกสถาญาติโยมตั้งจังหวัดจิมโทรจังวัด
ลำปางบุญยวาดนะกะนั่นกะไอ้บอกคือเปิ่นเหียกะแม่ต้อมแก้วบุญยวาดเด็กเขาจะได้จำได้นะเจ้าอันจะไปลืมผ้าเด้อเจ้าจะโอนเงินไปให้แล้วนะเจ้าบ่ลืมเก็บไว้ให้นะจะโอนไปให้วันผูกแต่กับวันจัดวันหื้อเนาะเจ้าสาธุอีแม่ได้เลยเอาแล้วนะจะสลับสายไปจังหวัดพะเยากันเนอะเจ้าเจริญปอนพี่น้องพะเยาโอ้บัลปอนหายไปเห็นแล้วพี่น้องพะเยานะหายไปเห็นแล้วอ้าวเจริญปอนเจ้าตู้ลูกเอาโยมแม่ฟองจันแก้วพินิจเนาะบ้านหนองมุงลำปางแม่ทะลำปางเนอะเจ้าเจ้าโยมแม่ตอนนี้อยู่ที่ไหนลูกอยู่ดอยนางแก้วแล้วนะโยมแม่โมทนาบุญด้วยเนอะอยู่ดอยนางแก้วแล้วอยู่ดอยนางแก้วแล้วโอ้ดีจะได้พักผ่อนของลูกเอ้ยเจ้าแม่โอเคนะลูกเนาะบุญรักษาเนาะเจ้าไว้สาเฮ้ยปอมนัดแม่ฟ้องจันโมทนาบุญจะตู้ลูกเนอะเจ้าแม่เจ้าไว้สาเจ้าบุญรักษาแม่เนอะเจ้าเอาละเนอะสำหรับสายตีค้างอยู่อาตมาหมดเวลาของตัวเก่าแล้วตอนนี้ครูบาอาจารย์ตุ้ลุงยองเข้ารายการมาแล้วสำหรับส่วนของอาตมาก็ขอลาในช่วงนี้ไปก่อนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังเนอสถาตั้งหลายสาธุก็ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยไหวสาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกวัดทุกวาโดยความเคารพนะครับเนาะที่เปิดฟังอยู่กันทั้งวัดทั้งวาเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองเนาะแต่เจ้าปะกับตูน้องเดี๋ยวนี้ปะกับตูอ้ายเปิ่นว่าเป็นปีกับน้องก็โคจรมาปะกันทำงานหนึ่งเนาะศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็เป็นวันที่12ซึ่งก็เป็นวันเสาร์โดยนะซุปเอาเหล่าเสาเอาหน่วยมาปบมาปะกันนะในงานตานผ้าป่าดอกไม้ตานโต๊ะตานตังเก้าอี้มานั่งกันเนอะวันนี้แต่ว่าไปก็เป็นวันลองไฟเนอะศรัทธาญาติโยมตั้งแต่ตอนแรกมาก็ลองเชื่อมสัญญาณนะก็เดียวตั้งไฟหินไปก็จะตัดเข้าสัญญาณตั้งปุ่นจ้าตั้งแต่ว่าที่อื่นที่ไกลก็ยังฟังกันอยู่เนาะก็อู่กันไปตัวเป็นหนุ่มผู้นำทีมถ่ายทอดเสียงสดนี่ก็แปลว่าตึก9 โมงหน่อยนะ3 ทุ่มขอบคุณทางอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนอะเปิ่นได้มาแบ่งเบาภาระช่วยกันไปสถานญาติโยมทั้งหลายเนาะการอู่การจาเนี่ยมันจะให้มันดีมันต้องเกมกับอู่ไว้นะเจ้าว่าถ้าถือเป็นเมาหมดเลยเนอะนะตุลุงก็จะไปสอข้อมูลมาอู่บุกเจ้าทำไหมกะพวกเจ้าก็ยังมาอยู่เนอะได้รับความฉันทานุมัติจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดที่3ก็ตุลุงกับท่านพระครูท่านพระมหาก็เข้ารายการอยู่ตึก5 โมงเนาะ5 โมงตอนนี้ก็จะสวดมนต์ไปแล้วก็จะตัดสัญญาณไปทางวัดหนองเฮงด้วยเนาะเปิ่นก็จะได้เข้ารายการถึง7 โมงเลยนะเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเมาตีอยู่ตั้งบ้านตั้งจองวันนี้ก็ได้มาปบมาปะมาฟังในภาคสนามเนาะครูบาอาจารย์ก็มากันหลายที่มาจำวัดนี่ก็อันมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะนำทีมมาแล้วก็ต้นโตแห่งตุลุงแล้วก็ตั้งตัวปีหนุ่มนำทีมมาทำครูบาอาจารย์ตั้งไฟหินมาทำ2 เกาะ2 ตนเป็น3เนาะตึงตัวปีหนุ่มแล้วก็ลูกเนนทำตน1แล้วก็งานนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อตาเนาะตุอุ้ยเฮาอายุเก่า16ที่เพิ่นมาออกรายการแต่เจ้าเนาะเพิ่นก็มีความมุ่งมั่นนะมีความมุ่งมั่นที่ว่าได้มาสร้างบารมีรวมกันบ่หนาวดอกตกลงวันนี้บ่หนาวอากาศก็พอให้พอดีเนาะเจ้าว่าหนาวก็หนาวเนี่ยก็ตุอุ้ยเพิ่นก็มากับโยมหลานก็มา
เปิ่นสอบปฏิบัติด้วยนะสอบปฏิบัติก็มีเจตนาแก่กล้าลมทำบุญจำนวนถึง50 ตัวเองกันเนาะ50 ตัวเก้าอี้มานั่งเนาะผู้จารนำจิตนำใจแต่เจ้าก็ตอนในคณะที่เดินทางมาก็ต่างอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้รับสายจากเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์นะเปิ้นก็โทรหากันตัวลุงก็ฟังโอ้ปอหลงสีมาเปิ้นก็กันตุ้ยปอหลงสีมานี่เปิ้นก็อยู่ที่บ้านสันตุนมืออีกกันเนาะปอหลงก็อายุจะเข้า90แล้วดูเนาะก็อายุมันยืนยาวเนาะปอหลงสีมาเดิมเก่าปื้นเงาเก่าหากเพิ่นก็อยู่ตั้งดอยสะเก็ดนี้กันฮะเนาะก็เก่า10อย่างก็เท่ากับปนั้นจันทร์ศรีสุวรรณเนาะปนั้นจันทร์นี่เป็นอายุเก่า10อย่างเข้ามาเนี่ยนะก็เป็นบุญเนอะสราเฮาเนาะการไผได้เลย75ไปนี่อยู่ตามหน้าบุญนะเปิ้นปันอายุว่าอายุคุณเฮาเนี่ยจะอยู่ถึง75แต่บางคุณก็บ่ถึงสักกำเนาะเพราะว่าบางคุณนั้นก็ลุ่มหายตายจากไปบางคุณนั้นก็เสี่ยงบุญถ้าเมื่ออยู่ในต้องได้มามืนตาผอโลกอันสดใสสกรรมนี่นะบุญไปบุญมันอย่าได้ทำนิพพานสูตรปัญวานะเนาะบางพองก็ได้4 ปี5 ปี6 ปี7 ปีป้อยตายไปก็มีนะบางพองก็เป็นอย่างฟ้าแมบยามเดียวก็มีแต่คุณเฮานี่ถ้าว่าอายุมันยืนยาวเจ็บป่วยไข้นะคือว่าจอยเหลือตัวเองได้เนี่ยโอ้ยเป็นบุญเนอะสุขภาพนี่มาเป็นที่หนึ่งนะสดาถ้าร่างกายเขาสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยนะเป็นพาละลูกหลานโอ้ยมันเป็นบุญเลยเปิดถูกหวยรางวัลที่1ก่อนนะสุขภาพต่อมาก่อนตั้งแต่อายุ60 ปีขึ้นไปนี่นะอย่างตุลุงก็ได้ต่อพอก้อยดูแลสุขภาพแล้วนะจะไปหาบนักจะไปเย็นนักเจนหนองอย่าแต่ก่อนไม่ได้ขึ้นดอยปิ้นมอนนี่นะก็ขึ้นดอยนางเกี่ยวเนี่ยเสาโหโหว่าไปอ้ำได้เนอะของจริงผมจะสูงตั้งใดแหละเจ้านี่แม่จันสมพันมงคลผมใจแม่จันสมนี่พันสมบัติสมมาเด้อพันมงคลนี่มันมงคลพันมันของแม่นันโดแม่จันสมยังขึ้นมาได้นะแล้วก็แม่น้อยบุญยวงแท่พันเนี่ยเปิ้นก็ตุยอย่างตุลุงเนี่ยเปิ้นก็ยังตะติขึ้นมาได้เนาะโอ้วัดใจเนอะศรัทธาเนอะก็มีหันลายนึงเขาแล้วเนี่ยอายุเก่า10 ปลายคนเฒ่าพอใจเตี้ยวขึ้นมาได้สบายเนาะฉะนั้นก็มาศรัทธาใครมาแอลก็มาเนอะในวันพุกนี้ก็เป็นวันห่างวันดาเป็นวันติดตัวเนาะมาลมพอแล้วโอ้เปิ้นเกิดเปิ้นสร้างเขาแล้วนี่เฮามาเป็นอย่างอี้เด้อรู้เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้มาเป็นแถมอย่างนึงแล้วเนาะดอยนางแก้วตุลุงก็จะว่าลำจะได้มาสักเตออาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนี่เปิ้นมาได้ก็โตยเปิ้นมาเปิ้นโจเปิ้นนิมนต์ตุลุงก็มาไปเนาะเพราะว่าอยู่วัดก็งอมเหมือนกับปืดหูเปิดตาตุลุง ก็เลยมาตามหน้าบุญที่เปิ้นโจรมาก็เลยหู้จักมาคุ้นกับพี่น้องศรัทธาต่างเวียงป่าเป่าต่างดอยสะเก็ดอีกกันเนาะก็ดีใจที่ได้มาจอยเปิ้นเนาะมาจอยบุญกุศลมาแบ่งเบาภาระให้เปิ้นพองนะอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นก็มีภาระธุระจำเตอเปิ้นก็ไปหันมานี่มีโอกาสที่จะได้เข้ามารายการตุลุงก็แตนเปิ้นไปเหี้ยนะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ฟังกันไปเนอะในวันนี้นี่เป็นวันตีศรัทธามากันหลายอยู่แล้วครูบาอาจารย์ก็มากันหลายเนิ่มเจ้านะโดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินครูบาดอยเนาะอันนี้ก็ใจเกินร้อยเนอะสุดยอดเปิ้นอายุ75ขึ้นดอยเก่งแล้วตุลุงเกินเปิ้นให้แอวบางหางหน่อยผมจิตตุ๋ยหลวงปู่นี่นอกจากว่าเปิ้นติดงานเฮ็ดแต่หือด่านผมได้มาตุลุงมาครั้งข้าได้ก็ปะเปิ้นทุกครั้งแล้วก็เอาลูกศิษย์ลูกหามาตัวเด้อลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็เป็นสวาตุเจ้าตุปีเป่งเขาก็ตุปีอ้อยเขาก็เนี่ยตุปีบุญเขาเนี่ยอันนี้ก็มือสลาทั้งหมดเลยออกเชิมก็
ยังได้หมดตาสีได้หมดเนี่ยตัวปีอ้อยเพิ่นบอกว่าถ้าไผ่มาบวชในที่วัดนี่นะตัวหลวงอยู่โดยหลวงปู่นี่นะเป็นศาลาหมดเป็นพินศาลาเนาะเนี่ยเนาะอยู่ในกลุ่มหันเนาะสดาเนาะเขาก็ต้องขวายคว้าหาวิชาที่ว่านี่ก็คือวิชาก่อนนี้ศาลานี้จะมาจากทั้งวัดหมดเนาะมาจากทั้งวัดตั้งแต่ก่อปูนสมัยก่อนนี้เปิ้นแปลงวัดนี่เปิ้นจะตกปันกันดูตกปันก่อมดิ้งกี่เผาดิ้งกี่กันว่ามือเลี้ยวกับพันเนนดิโมนำก่อนนะแปลงวัดแปลงว่ามก่อนดินกี่เมิ่มก่อนน้ำใจก่อนหน่อยๆนะสะดาเนาะแปลงปิ้นก่อนแล้วก็เอามาเผาทำไมนะเอาก่อนนิสลานี่มาจากวัดทางนั้นเพราะว่ายิงวัดใดที่มีครูบาอาจารย์ที่เปิ้นปิ้นช่างปิ้นศาลานะจางโมดสะดาเนาะอันนั้นวัดนี้เป็นวัดที่สั่งสอนคุณได้หลายอย่างสั่งสอนถึงวิชาอาชีพสั่งสอนถึงนำธรรมคำสอนเนี่ยเนาะสัจธรรมคำสอนก็มาจากตั้งวัดตั้งวาแต่ก็นี่ตั้งวัดตั้งวานี่ครูบาเปิ้นว่าแล้วก็เป็นแล้วจะกินอันนั้นจะต้านอันนี้นะเปิ้นว่าแล้วก็เป็นแล้วจะเกิดฐานสั่งอันนั้นสั่งอันนี้เอาครูบาจี้ก็ครูบาไปจี้แล้วก็ดึงแน่นอกแน่นใจเนาะแล้วเดี๋ยวนี้มันเนี่ยคุณเฮามันคุณหูนักนะเนาะคุณหูนักเป็นจบด็อกเตอร์ก้ามยาก่อนหลายพองก็ว่าไผ่ฟังไผ่เนาะในเวลาที่เหลือนี่ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะวันพุธเจ้านี่หลังจากที่ออกรายการแล้วก็จะมีการทำวัดสวดมนต์นะโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดอรุณนะวัดโสพนารามตุปีอรุณนี่เปิ้นเรียนจบมจร.แล้วก็เปิ้นเป็นผู้ที่สอนพระสอนเนนเป็นครูสอนด้วยนะประสบการณ์เปิ้นหนักก็เลยว่าในวันนี้ก็เปิ้นเป็นเก้าสวดทำวัดด้วยเนาะวันพุธเจ้าแถมเนาะวันพุธเจ้าแถมที่จริงก็ทางอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเนี่ยเปิ้นก็สวดเก่งก็เป็นกูกันไปสวดกันไปซะได้ก็สวดด้วยกันไปทำวัดสวดมนต์ด้วยกันไปเนาะพวกนี้ก็หลังจากออกรายการสักประมาณ5 โมงก็จะได้ทำวัดสวดมนต์กันไปซะได้ก็ทำวัดโดยการเจริญจิตตภาวนาโดยกันเนาะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีหงตาลโดยเนาะเป็นวานะตอนควายบ้านะแต่ทรงตอนเจ้านี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ประกาศที่ประโยชน์กับบ้านเฮียมกิ้มไก่เนาะบ้านเฮียมกิ้มไก่ก็มีไหนตั้งใดพองไปตั้งพี่น้องตั้งนี่กะเนาะตัวปีการเขาเนาะคุณเล่านะพี่น้องจะมาทำบุญซ่าเข่าก็ได้นู่มาตานขันเข่าก็ได้พี่น้องปางน้ำทุเพราะว่าสวาธุเจ้าก็มาพำนักพักจำวัดอยู่ที่นี่ก็หลายตุนเหมือนกันเนอะตุลุงนับพอแล้วก็จะมีประมาณ6-7 ตุนถึงพันเนนเนาะถึงศรัทธาติเปิลขับรถมาตัวนะทีมงานวัดไฟหินแต่ไปมีเจตนาศรัทธาเนาะจะมาทำบุญถวายภัตตาหารตอนเจ้าโดยมีท่านพระครูอภิวัฒนาวิกรมนะพร้อมกับตุลุงเขานี่ก็อยู่กันหลายตุนก็อันนี้ทรงแห้งเนาะอันนี้ทรงแห้งแต่ว่าภัยม้ามผูกเจ้าให้นะทำมาก็แล้วไปตัวเป็นหนุ่มแล้วก็ยกเอาตังวัดมาเนี่ยมาก็อย่างนี้นะเตือนแล้วก็มาว่าเป็นการหลิ่นมาได้เด้ออาจารย์ญาติโยมเวลาที่เหลือนี่ตุลุงก็จะน้อมนำเอานิทานธรรมมาเล่าสู่จูกันฟังสักกัมเนาะสดาเนาะบางพองก็จะได้ฟังแล้วก้าเนาะบางพองก็จะได้ฟังแล้วก็คืออันนี้ก็ลิงนี่ก็ตระกูลลิงนี่มีหลายอย่างนะลิงก็แมนวอกก็แมนกลางก็แมนนี่นะลิงมีหลายชนิดนะลิงคิงคองก็แมนลิงบลาบลูนี่แล้วก็ลิงกังลิงสแมมันมีหลายพันธุ์เนาะแต่ลิงอันนี้เป็นลิงหลอกเจ้าเป็นลิงที่ว่าทำมันหลอกคุ้นบานว่าเป็นนักพรตว่าเป็นอันผู้ที่ปฏิบัติธรรมนี่กะนะเป็นว่าลิงนี่มันไหวพระอาทิตย์
ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าของเฮานี่ประทับอยู่ที่เชตวันเมืองสาวัตถีทรงประลบนิทานได้ตรัสอันอดีตนิทานมาสาธกว่าโอ้ในการละครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วเนาะพระโพธิสัตว์เจ้าของเฮานี่เปิ้นมาเสวยพระชาติเป็นฤาษีนะเปิ้นมาเสวยพระชาติเป็นฤาษีก็บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ในป่าหิมพานต์เนอะเป็นเวลามาจ้านานหลายปีบำเพ็ญพจน์อยู่ที่ป่าหิมพานต์มาหลายปีก็มีคณะฤาษีเป็นบริวารหลายร้อยตุนนะมีอยู่หันวันหนึ่งเนอะญาติโยมทั้งหลายมีอยู่หันวันหนึ่งว่าเพิ่งก็ได้ลุ่งมาจากเขานะเขามาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนะที่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบชายแดนนะพระฤาษีทั้งหลายนี่ก็ผู้มากันเป็นหลายร้อยนี่ปนวานะเจ้าบ้านก็มีศรัทธาเหลื่อมใสศรัทธาก็เลยสร้างศาลาถวายน้ำหนึ่งหลังเนาะพระฤาษีเขานี่เปิดมาหลายก็โอ้แต่ก็ฝนตกฝนห้ำก็จะมิติอยู่ก็เลยแปลงศาลาโฮมไว้หือหลังหนึ่งนะในเวลานั้นก็ยังในเวลาที่คณะพระฤาษีไปภิกขาจารย์ภิกขาจารย์คือว่าก่อนนี้ประกอบไปบิณฑบาตเหมือนกันนะพระฤาษีเนี่ยนะไปภิกขาจารย์ปรากฏว่ายังมีลิงโทนเนี่ยลิงโทนนี่ก็มันมีตัวเดียวอย่างลูกโตนเนี่ยกันเนาะมีปีมีน้องมาเกิดมาคนเดียวปกลกก็ว่าลูกโตนอันนี้เป็นลิงโตนตัวหนึ่งนะลิงตัวนี้มันเกเรหน่อยเนอะนะมันมาตีศาลาของพระฤาษีเนี่ยโอ้ปรากฏว่ามันมาแล้วจะมาได้มันมาทำลายน้ำตุ่นการตีตุบเอาปุโตน้ำตุ่นนี่คอหักว่าทำลายสิ่งของนะไปเพราะมันทำลายแล้วมันยังถ่ายอุจจาระทิ้งไว้ตัวว่าดูแบบนี้มันหยามน้ำหน้ากันนี่หว่าถ่ายอุจจาระปัสสาวะไว้ที่เตาไฟตัวเนี่ยเป็นประจำนะโอ้ยิงลิงตัวนี้มันเกเรหาตีต่ำตีสูงบ่ได้มาถึงก็ทำลายเข่าของพระฤาษีกันหมดนะเมื่อพรรษาแล้วคณะฤาษีก็เลยจึงบอกล่าเนอะโอ้พระเจ้าบอกล่าศรัทธาแล้วศรัทธาเอ้ยข้าพระเจ้าเขาเนี่ยอยู่มใดแล้วเนี่ยจะปิกไปปุณป่าหิมมาปานแล้วเพราะว่าอย่างเพราะว่าสถานที่นี้มันบาปลอดภัยเนาะมีลิงนะลิงโตนมาทำลายนะเปิ้นแปลงกดเนี่ยก็ไปดีกับมันปัดกาไฟเผาจะปีกไปตีเดิมแล้วเด้อที่ป่าหิมปานตีเดิมเหมือนเดิมแล้วพวกเจ้าบ้านก็จึงนิมนต์อยู่ก่อนเด้อพระคุณเจ้าพอพามทางพระฤาษีทั้งหลายหน่อยนิมนต์อยู่ก่อนอยู่ต่อไปแถม1 วันเด้อนะอยู่ต่อไปแถม1 วันพระฤาษีเขาทั้งหลายตัดสินใจว่าจะขออยู่แถม1 วันแล้วจะถวายอาหารจะถวายอาหารพิเศษสังจะอาหารพิเศษ ครั้งหนึ่งถึงเวลาเจ้าจะได้ถวายภัตตาหารครั้งหนึ่งถึงเวลาเจ้าพอถึงเวลาเจ้าบ้านก่อนนำเข้าปลาอาหารมีผลหมากหลากไม้ของข้าวของหวานเนาะมาถวายติอาสลมของพระฤาษีลิงโตนตัวนั้นเอาทำแล้วลิงโตนตัวนี้ทำยุ่งทำแล้วเนี่ยลิงโตนตัวนั้นหันเช่นนั้นแล้วก็มันก็กึดที่จะลงพี่น้องเจ้าบ้านแผนมันมีเจ้าลิงโตนตัวนี้มันคิดแผนออกมาใหม่นะจะหลอกลวงพี่น้องเจ้าบ้านมันหันเจ้าบ้านมาส่งข้าวปลาอาหารนะมาถวายกับพระฤาษีทั้งหลายมันก็เลยว่าจึงทำทีเนี่ยเป็นผู้ทรงศีลลิงตัวนี้ก็เลยทำเป็นผู้ทรงศีลเนี่ยบำเพ็ญตบะยืนไหวพระจันทร์ว่ะดูพระอาทิตย์ยืนไหวพระอาทิตย์คือไหวตะวันลิงตัวนี้มันก็เลยไหวตะวันอยู่ในตี
บักไกจากอาสลมของพระฤาษีตั้งหลายเนอะเนี่ยโอ้พวกเจ้าบ้านหันเช่นนั้นแล้วก็เลยสรรเสริญว่าโอ้ท่านทั้งหลายจงดูเถิดจงดูเถิดลิงอยู่ไก่ผู้ทรงศีลก็เลยเป็นผู้ทรงศีลไปโดยปริยายนี่ตั้งมันอยู่ในศีลเนอะนี่อันนี้เจ้าบ้านเพิ่นเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันทำทีทาว่าเป็นผู้ดีทรงศีลนะยืนไหวพระอาทิตย์หรือว่ายืนไหวตะวันอยู่น่าสรรเสริญจริงๆน่านับถือแต่เจ้าบ้านปากันว่าอีกพระฤาษีโพธิสัตว์เจ้าเนาะเปิ้นก็ว่าบอกเหือนโพกเจ้าบ้านเนาะที่เปิ้นเจ้าบ้านเปิ้นซักเสริญเยินยอเปิ้นก็บอกว่าลิงนั้นนะลิงนั้นนี่จึงขึ้นว่าเนาะเจ้าบ้านก็เลยจึงขึ้นว่าพวกท่านทั้งหลายพระโพธิสัตว์เจ้าเนี่ยเปิ้นก็บอกคือเจ้าบ้านทั้งหลายว่าพวกท่านทั้งหลายทราบพฤติกรรมของมันหรือไม่เนี่ยจึงเลื่อมใสในสิ่งที่บ่เป็นเรื่องนะบ่เป็นเรื่องบ่เป็นเล่าแล้วก็กล่าวคาถาว่าท่านทั้งหลายบ่ฮู้จักพฤติกรรมของมันนะปกติของลิงนะของลิงนะเพราะว่าบ่ฮู้จักจึงปากันสรรเสริญเยินยอมันเจ้าลิงตัวเนี่ยนะมันทำลายมันมาทำวุ่นวายทำลายข้าวของมาเขามาเผาลงไฟเนี่ยลิงมันเขามาเผาลงไฟแล้วก็มันก็ทำให้น้ำตุ่นกันตีทั้งหลายเนี่ยได้คอหักหมดให้มันทำลายข้าวของน่ะน้ำตุ่นกันโทตีใส่น้ำ2 ลูกก็ถูกมันทำลายดูพวกเจ้าบ้านทั้งหลายเมื่อหูอย่างนั้นแล้วก็เลยว่าจึงชอบลิงชอบหลอกโลงกะเนี่ยชอบหลอกโลงแล้วเจ้าบ้านจึงเอาหินป้ากันขวางกันเอาไม้ค้อนขวางไล่มันหนีไปวะเนี่ยเจ้าลิงตัวนี้มันก็เลยกั้นอาหารอดอาหารแล้วก็เจ้าบ้านก็เลยปากันเอาอาหารมาถวายกับพระฤาษีคณะของพระฤาษีพระฤาษีชั้นแล้วก็เลยคณะเนาะคณะฤาษีก็เลยออกเดินทางเข้าไปป่าหิมพานต์ไปปฏิบัติธรรมตามเดิมเนี่ยนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปซะนะยิบติดไม้ติดมือมาเนาะขาเวลากะนิทานเรื่องนี้เพิ่นสอนหน่อยว่าคนพาลนั้นถึงแม้จะอยู่ไกลผู้ทรงศีลก็ยังเป็นคนพาลอยู่นั่นเองนี่ซะเนาะมันได้ซึมซาบบางทีเนี่ยสดาญาติโยมทั้งหลายเฮาหันว่าคุณพานการเฮาไปคบคุณพานก็ป้าไปหาพิษเนี่ยถ้าว่าคบบัณฑิตคือนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ยเหมือนกับเฮาไปเสาะแสวงหาวิชาความรู้ไปตัวเปิ้นเนี่ยเนาะเปิ้นจางขับรถก็ไปตัวเปิ้นเด็กใต้รถมันก็เป็นใต้รถมาก่อนที่มันจะขับรถได้ กันได้ขับรถจางแล้วก็มันก็เป็นวิชาของมันละอย่างก็ตามเดิมก่อนเนี่ยโอ้ศรัทธาญาติโยมละอ่อนตัวน้อยรถคอยาวนะรถเกตนะเนาะมันลุนะเป็น4-5 วันตัวลุงเป็นละอ่อนอยู่นะแล้วก็สลาก็มาแปลงเพอสลามาแปลงเนี่ยละอ่อนน้อยก็แต่โอ้มีพยาปัญญามันนี่ว่าวิชานี่ก็มันมีแล้วนี่กินบะเสงเนาะเรียกว่าปัญญาวิชานี่กินแล้วมันเสงเหมือนเขาของเงินทองสัมปติถ้ามันมีแล้วก็หูว่าหมดไปเปลี่ยนตุนว่าเขาของเงินคำสัมปติเฮาเนี่ยว่าฝากไว้ธนาคารก็ยังบุญไปเบิกมาอยู่เนี่ยแต่ปัญญาเฮานี่บ่มีทางที่ว่าจะหมดจะเสี่ยงกินบ่เสี่ยงเต่าตายเนาะสถานเนาะ เต่าตายเหมือนกับเปิดมีวิชาความหูบางพองนี่อยู่ตั้งในปินสาตุเจ้าอยู่ตั้งไปในนี่เปิ้นก็ยังมีวิชาความหูศึกษาหามเพนส่อมวิทยุก้านี่ส่อมเคืองก้าส่อมยังก็ได้หมดนี่มาเตอกับเปิ้นเฮนมาเนาะก็เลยได้นะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเด้อศรัทธาญาติโยมได้กะได้เกมยังที่จริงตุลุงก็ละผ่าแล้วกับนาเหืออาจารย์มหาเมาไว้กะ
นะแต่ว่าอินดูเพิ่นเนาะก็ได้สวดมนต์โดยก็เลยมาสลับซับเปลี่ยนกันไปอีกกรรมหนึ่งเนาะในวันพรุ่งนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องที่เพิ่นจะมาไกลก็มากันหลายอยู่เนอะศรัทธาเนอะที่เพิ่นจะมารวมทำบุญแต่ศรัทธาญาติโยมก็ทรงนี้ถ้าว่าเขาจะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะอาจจะไปลืมแมทอาจจะไปละแมทตุลุงก็ใส่ใช่ไหมเนี่ยอยู่คนเดียวพี่ยังก็หาเนาะ ว่ามันจะลอยมาในอากาศจ้ะลืมไปได้กันเนี่ยขี้ลืมนี่ ตั้งนอกนั้นก็ศรัทธาเปิ้นมาแอวเด้อที่อู่กันอยู่ทั้งปุ่นนะเปิ้นมาแอวแต่เปิ้นมาไหวประจอดแล้วเปิ้นก็ลุงไปอู่ถึงว่าเขตร้อยต่อที่นี่เปิ้นก็สร้างแปลงมาแต่หึงโมน่ะตั้งแต่สมัยปี2520ปลายเนาะโดยเมตตาบารมีธรรมอดีตเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่แล้วก็อดีตเจ้าวัดเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าอาจารย์เจ้าคุณมหาศัพท์เขาก็ดีนะที่เปิ้นได้กึดลำตามสร้างมาแล้วก็ตั้งอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็ดีก็บ่ได้สำเร็จเสียสิ้นไปก็จะมาแล้วกับหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยเด้อนะบัดนี้ก็กำหนดการที่เฮาจะได้ทำบุญตาลเจดีย์คือว่าปล่อยหลงตาลจะร้องเจดีย์เนาะวันที่18 19 20นะมีนาบ่เนาะนันนิยอดป้าละมีเด้อศรัทธาเด้อคุณก็ถ้าจะมากันหลายอยู่แต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะมาสั่งเลนนี่ก็ถ้าว่าไผมาโทรมาหาตุลุงนี่ก็ตุลุงก็สามารถที่จะนันได้นะเพราะว่าต้องไปตีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเพื่อจะมีโคตาอย่างท่านมหาเอกเปิ้นเอาไม้ร้อยหน่อยเนาะเปิ้นก็มาแจกจ่ายเปิ้นก็จดจื่อเสียงเล่งนามมันง่ายเนาะอย่างตุลุงนี่ขี้ลืมนะ สัญญาไม่แน่นอนเนาะแต่ที่เปิ้นสั่งจองเก้าอี้นะก็ชำระไปหมดแล้วแต่เจ้าก็ปนานปั้นก็โทรมาได้ปนานปั้นมาดเนี่ยนะเปิ้นอยู่ปุณธาดอนชัยก็ที่เปิ้นจังโทรกันมาเนาะเฮาถ้าว่าเฮาไม่ได้จองก่อนพิจารณาลงเด้อเฮาก็มาปูจ้าหน้างานนี่ก็ได้เปิ้นถึงทำเผื่อไว้เนาะสำหรับเลนนะพองก็โค้มได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ทำกันแล้วนะก็ตีไผตีสั่งไว้ก็ถ้าว่าสั่งที่ไหนก็สั่งตีเดียวเนอะสั่งที่ไหนสั่งที่หันไม่ใช่ว่าสั่งตู้เจ้าตุ้นหนึ่งแล้วมาสั่งแฮมตุ้นหนึ่งเนี่ยโอ้อันนั้นก็ไม่ได้สั่งไหนสั่งหันเนาะ โอ้ก็พูดถึงว่าเขตร้อยต่อนี่ก็ศรัทธาเปิ้นมาแปลงเจดีย์แปลงศาลานี่ก็ดูมนดูงันนะเปิ้นแขกไปภายมาเปิ้นแวกันสำเร็จก็เปิ้นขึ้นมาไหวนะขึ้นมาไหวแล้วไปพอสำเร็จเปิ้นก็การเปิ้นกายไปก็ติ๊กแก้กันป้ามปิมเปิ้นก็ติ๊กแก้เขาหลบเนาะเขาหลบนับถือพระแม่นางแก้วก็ดีแล้วก็ดอยนางแก้วอันศักดิ์สิทธิ์นะตีเปิ้นได้แปลงศาลานี่ก็เกือบจะสำเร็จละก็ยังแถมยังตาสีเถอะเพราะว่าคือมันแห้งแต้ๆก่อน แล้วก็มาพานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็เนาะเปิ้นว่าจะมีฝนมาตั้งแต่วันที่8ถึง13ของภูกะ จะได้ก็ดีก็คงจะบ่มีเนาะแต่ว่าอากาศมันก็ย้ำใจหนาวนะซะได้เนาะอากาศก็พอให้พอดีแต่กูเตือนนี่มาเนี่ยเอาผ้าห่มปูมาจะหลายเดี๋ยวนี้ก็เอามาหลายอยู่นะโคมันหนาวหลงตุอุ้ยเนาะหลงตาตุลุงตาเนาะหลงปอดตาเพิ่นบอกว่าก้านเมืองฝางอยู่กับตุ เมืองฝางที่จะหนาวแล้วนี่นะแต่ตามปกติก่อนนี่หนาวนะกลางวันก็ยังหนาวอยู่นะที่ดอยนางแก้วแต่วันนี้นี่พอให้พอดีมอกพอสมควรเนี่ยเด้อก็อากาศก็วิปริตไปพองเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็เป็นธรรมดาฉะนั้นก็ขอจะไปมีฝ่ามีฝนเด้อเนอะคือมาแล้วการแล้วงานเอาก่อน แล้วการแล้วงานเราได้กินได้ตาลดีก่อนเนาะก็มาคิดว่าลอยต่อด้อยนาแก้วนี่ถ้าว่าไปนี่ศรัทธาแก่กาเหมือนวัดเฮากันเด้อ เหมือนวัดเฮาเหมือนกันน่ะก็ออกปากอันใดก็ได้อันนั้นจุดได้ต่อไว้กันนะดูเก้าอี้มานั่งโต๊ะต่างยังต่างๆเนาะ
พิ่นแสดงความจำนงมาเดี๋ยวนี้นะมันจะไปเลนไล่มันจะไปบอกก็คือว่าบอกบุญว่าเดี๋ยวนี้เจตนาเนาะจัดต้านเก้าอี้จัดต้านดอกไม้เฟืองฟ้าจัดต้านโต๊ะต้านตังก็มาตามหน้าบุญเนอะศรัทธาเนอะแรงศรัทธาเนาะแสดงว่าศรัทธาศาสนาของเฮาของปุถุเฮานี่ย้ำกาดก้อยนะยังการกรุงลุงเริงอยู่เนาะบางคนก็ออกมาเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ก็แล้วแต่เปิ้นมีนักก็เปิ้นก็หอมนักเอามีก็ตามบาทตามแห้งไปกันเนาะ ก็มันก็ไม่ใช่เสมอภาคศรัทธาเนาะเจ้าบ้านก็เหมือนกันเจ้าวัดก็เหมือนกันเนอะตั้งวัดในก็สถานะก็ไม่ใช่เหมือนกันดูบางตนบางองค์เปิ้นก็พออันจะว่ามีนะบารมีไผมันเปิ้นได้มาไปก็ตานไปนี่แต่บางตนบางองค์นี่ก็จักนำถึงหลังก็มี มันก็เป็นธรรมดาเนาะเหมือนกับเจ้าบ้านสถานะมันเต่ากันแล้วแต่บุญไผบุญมันนะตุลุงนี้ก็มักพอให้พอดีพออยู่พอกินนะคือหมายความว่ามันหนักหนาถ้าว่าปัจจัยเงินทองมีหนักหนาล้ำไปมันก็เกิดกิเลสเนอะนะก็มีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะมันจะกึดล่ะอาจจะไปทางใดมั่วเนาะมีพองวิทย์ปุนพองอย่างพองขอห้ามได้ปิ้นหนีไปก็พอดีละเนาะ การปิ้นหนีนี่มันตุกใจเนาะว่าเจ้าบ้านว่าเจ้าวัดปิ้นหนีปิ้นศีลปิ้นหนีเพราะอย่างตุก็เพราะว่าแปะปูนแปะอย่างเปิ้นมาแปลงวัดแปลงว่าน่ะนี้เนี่ยมันจะหนีตัวเก่านะหนีวัดหนีว่าไอ้น่ะ จะนั่นก็ตังวัดตังวามเดี๋ยวนี้ก็คึดกันสร้างกันเพิ่นก็เผาลงไปพองยุคนี้สมัยนี้ได้เก่าตังเงินตังทองนั้นก็เจ้าบ้านเจ้าจองก็เดือดร้อนอันใดก็ปูดก็แปลงเนาะศรัทธาเนาะถ้าว่าเขากินของวามอย่างต่างๆน้ำมุกน้ำมันก็แปลงกันขึ้นมาอันนั้นก็เขาก็จะไปใจโบใจบาทลำไปเอาหมอกปอทำเนาปอสมโคนนะกินตานไปเนาะเปิ้นมีกันมีก็ตานไปสวนกระแสเหมือนกันเนอะศรัทธาเนาะ สวนกระแสแต่บางคนนี่คุณเปิ้นมีหนักก็หอมเป็นหมื่นเนาะก็หลายคุณอย่างวันนี้เปิ้นมาเนาะวันนี้เปิ้นก็มาตานคันใดเปิ้นก็มาทำบุญก็ท่านอาจารย์พระครูก็ปันป้อนไปเป็นที่เรียบร้อยก็วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็อุจาปาศัยกันไปนะเวลาขณะนี้ก็ยังบัดถึง3 ทุ่มด้วยนะศรัทธาเนาะที่จริงนี่ตุลุงก็มีสคริปต์อย่างนั้นใดก็อูไปเรื่อยๆนะอาจารย์พระครูเพิ่นก็ได้ไปเมตตานะไปแสดงธรรมที่วัดพระบาทตากผ้าบ่ดูอันนั้นก็เพิ่นต่างศพบำเพ็ญกุศลไว้อาจารย์ท่านดร.สิงห์ทนสิงห์คำสาวเองค่ะแต่ดร.สิงห์ทนนี่เพิ่นก็เพิ่นก็เคยกึดวัดสังวาสมัยอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์เขินเขาก็เนาะเพิ่นก็ไปอยู่ตั้งเจงดาวตุลุงก็เคยหันเพิ่นอยู่นะศรัทธาเนาะเปิ้นก็อยู่กูกับครูบามาเก่าก่อนนะก็ที่จากปุณมาก็อย่างอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์เนี่ยเปิ้นก็มาจากวัดพระบาทตากผ้าเหมือนกันนะก่อนนี้เปิ้นก็เป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าพรหมมาพรหมจักโกเนาะปืนเงาเก้าหากเปิ้นก็อยู่ปูนอยู่บ้านเหล่ายาวบนเหล่ายาวเนื้อเหล่ายาวไต่กันเนาะอยู่เหล่ายาวอาจารย์เจ้าคุณเรายาวนี่ก็ร้ายกับอาจารย์เจ้าคุณมหาขายทำดูเนาะเปิ้นก็ไปปิ้นสาธุเจ้าอยู่ตั้งทุงสาธิตนี่นะแต่เปิ้นก็ละสังขารไปแล้วแล้วก็ทำลายก็ไล่ตุนอยู่ทางปุนก็พี่น้องเจ้ายองเฮาตึงโมน่ะ อย่างอาจารย์เจ้าคุณมหาศัพท์นี่ก็เปิ้นออกวิทยุรวมก่อนนี้เปิ้นจะมี2 ตุนด้วยกันลูกศิษย์ของครูบาที่เปิ้นออกที่เปิ้นขึ้นจือลือชาเด้อเนาะ อาจารย์เจ้าคุณมหาศัพท์นี่เผยแผ่พระตรังสัจธรรมออกวิทยุนะรายการปาทีปทองอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์ท่านอาจารย์มหาเขินอาจารย์เจ้าคุณมหาเขินนี่นะเจ้าเปิ้นก็ไปตังกึดตังสั่งเนี่ยออกแบบโบสถ์ออกแบบวิหารออกแบบศาลาเนี่ยออกแบบตั้งงานกุฏิอย่างต่างๆเนี่ยเปิ้นเป็นศาลาไปดังนั้นวาดโลดวาดลายอย่างต่างๆต่าง
ตุลุงเขินคำเนาะอาจารย์มหาเขินคำเป็นก็เป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอป่าสร้างเนาะกันนั้นก็คุณยองเหมือนกันนะเป็นคุณทางช้างเขาหน่อยเนาะเป็นก็ได้ปกครองคณะสงฆ์อำเภอป่าสร้างมาเนาะแล้วก็หลายตุนเน้อสถาเนาะตีเปิ้นได้ไปขึ้นไปสร้างห่างแป้งต่างๆตีต่างวัดต่างว่าแล้วแต่บุญภัยบุญมันตุเจ้าบางตุนบางองค์นี่ก็มันจะอยู่เพื่อนเพที่หันที่วัดหันอย่างว่าเปิ้นลุกที่อื่นมาเกิดมาสร้างเนาะมาสร้างความเจริญให้กับศาสนากับวัดกับว่าเฮาแต่ก็ปืนเงาเก้าหากันก็มีสักตุนที่อื่นมาอยู่ทั้งหมดนี่ก็มีเนาะแถมอย่างนึงก็ครูบาอาจารย์ตุเจ้าหอมเดี๋ยวนี้ก็ไข่เค็มไปเนอะศรัทธาเนอะไข่หน่อยไปเพราะว่าจะพิ้นวัดใหญ่วัดหลวงก็ถามเปิ้นก็ว่าโอ้ลอยล้อไปหน่อยนะเพราะว่าโบสถ์ก็ยากอยู่ก็ยากถึงมื้อถึงวันนี่นะเนาะที่แต่มาพิ้นตุนเป็นว่าอยู่ตั้งแต่พิ้นเน้นถึงครูบานี่นะโอ้ก็หายากเหมือนกันเนาะช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะตัวลุงก็ไปว่าไปก็มีอันใดที่จะมาตัวลุงก็จะต้องเปิดสายนะก่อนที่จะได้จุดที่เสียงในเวลา9 โมงนี่เนาะทางอาจารย์ตะปีหนุ่มว่า9 โมงเนอะตัวลุงจะลองเปิดสายสักกรรมเนาะศรัทธาจะโทรมาก็โทรมาแล้วผู้เกาะก้อยซอหาอันใดมาแถมนี่นะผู้นี้ก็สอดทำจ้ะสอนยามาแถมก็จะแบ่งกันตึงท่านมหาในเป็นนิงกะตุลุงในการจัดภาคสนามในการอันวิดีโอนี่นะมันจำนิงมันจะมีสมาธิคุณนั้นลินหันก็แก๊กกันนั่งไงนะอันพิสมาธิ แต่ถ้าว่าภาคสนามมันเนี่ยกันไปเถอะนะตักคุณนั้นตักคุณนี้ได้นะเปิ้นขืนมาเปิ้นยิงหอมนักก็ยิงขืนเนอะเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเฮาก็กันวันพุธนี้เจ้านี่ก็จะได้มามาจ้าแถมโลธรรมตการครับหลวงพ่อกฤษกะหลวงพ่อกฤษครับหลวงพ่อฟังครับอุทยานเนาะคุณดีน่าจะน่าจะประกอบกับหลวงพ่ออภิวัตรว่าอภิวัตรก็เก่งนะเก่งกะผมว่าเก่งมากนะแต่นี่เมื่อวานนี่แกพูดเรื่องจิตนะเรียนมันจะสวดมนต์พอดีครับเมื่อวานจะออกเรื่องจิตคุยเรื่องจิตเก่งนะสักวันจะนิมนต์หลวงพ่อมาออกรายการด้วยกันนะผมมันไม่ได้ที่เชี่ยวไม่ได้ดีอ่ะต้องใส่ฟันถ้ารับฟังก็ดีใจแล้วเนาะครับฟัง85แล้วมั้ง85เลยยังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจมันไม่ได้เกิดเองแม่เขาเกิดใบสุทธินี่มันเป็นใบ2489อ่ะ2489อาจจะเวิร์ดแจ้งนี่มัน2490ครับ2490มันก็75จะย่างเลยเกินมาแล้วก็ไม่รู้ใครไม่เป็นการพูดจาดีเนาะพูดภาษายองฟังรู้เรื่องเนาะก็มากบกับพระครูพิวัตรอ่ะครับหรือว่าจะนิ่มนะตอนนั้นท่านพูดนิ่มดีขอบคุณนะครับหลวงพ่อครับไวสาครับผมหลวงพ่อกฤษเนอะอันนี้เป็นอยู่ปางโมอุทยานอยู่เจียงดาวพุ่นนะเจริญปอนติดแล้วไว้ต่อเจ้าท่านนานยังไม่ฟังท่านอยู่เลยแม่จันทรีอ่ะเจ้าแจ่งโหลินเนาะฟังอยู่เนาะฟังอยู่ชัดเจนดีนะเจ้าดีกะแล้วน้ำแก้วหนาวก็หนาวแม่หนาวมอกพอให้พอดีเนี่ยกะมั่วดึกมาแต่หนาวโซอินลมกะลมวันนี้ก็นิ่งจะดีฮะเพราะลมเนาะยินดีแม่เนอเจ้าแล้วก่อนที่เราเจ้าไว้สัตว์เจ้ารักษาแม่ปุ่นอยู่แจงโฮลินบนนะฝางบนนะเจริญปอน
ครับภาษาครับทุกงาน โอ้ พอบุญธรรมเนาะพอบุญธรรมสังคำฟั่นอยู่กันหลายอยู่เนาะวันนี้เนาะผมเจ็ดตัวเนาะประมาณนั้นนะครับซิบเนี่ยถึงคนเขาโลดเนาะอันเพื่อก่อมาสั่งบารมีตัวกันนะกะหลวงปอบนว่าเอียวก็มีอยู่ร้านเดี๋ยวนี้มีอยู่ลุงไปละกะลุงไปละแวะกำเดียวแท้ผูกจะไปด้วยหาเนอะผูกมาเนอะครับมาปากันขอบคุณปอบุญธรรมเด้อครับไว้ชาครับเป็นกำลังใจเนอะปอบุญธรรมสังคำฟั่นเนาะเป็นอยู่ป่งหนองบนเนอะเจริญปอนเข้ามาใหม่เจริญปอนติดแล้วแม่อยู่ไหนตุลุงอยู่ตั้งแต่แม่น้อยอะเจ้าแม่น้อยสุขสบายเจ้าค่ะแม่น้อยฟังเจ้าแล้วเนาะชัดเจนเลยเนาะเจ้าแม่ฟังโดยหมอกแล้วเนี่ยสถานีน้อยสุวรรณนี่เป็นเน็ตเป็นล่มอ่ะมันถึงมันถึงจะแน่นอนอย่างนั้นลุงเขาอ่ะสเตย์กับดักฟังดีโดยหมอกเจ้าผู้เจ้าฟังทั้งหลายเนาะเจ้าชัดเจนนี่เนอะลุงขอบคุณแม่น้อยนักเด้อเจ้าค่ะกราบไหว้สาเจ้าค่ะหัวป้านักเนอะลุงมาเกิดเพราะว่าตุลุงอู่ยุบีนี่ไปเพราะในพระเบาเนาะอู่ตั้งบ้านเพราะก็ได้ยินพระเบิดเนาะมันก็ดีเหมือนกันนะอันอินเทอร์เน็ตเนี่ยเจริญปอนจากไหนจากเจ้าตุลุงโอ้ใช้ปากการกันเนี่ยแม่สีทอนไหมเนาะเจ้าโอ้อยู่ที่โรงอิ่มให้มันดีนี่จำเสียงขดายเนาะเหมือนว่าอยู่ในห้องส่งเจ้าล่ะร้านเจ้าล่ะต้องมาท่านมาถึงชาติอ่ะโอ้อาจารย์มหาเปิ่นไปนี่อยู่เพราะว่าเย็นดีแน่ตุลุงโอ้ยินดีเนอะเจ้าอากาศเย็นก่อนพอให้พอดีเนอะถ้าว่าเย็นก่อนเพราะเย็นถ้าว่าหนาวก่อนเพราะหนาวเนาะเจ้านี่ก็จะเย็นแล้วเนาะมันจะเอาเจ้าวันเนอหนาวน่ะเจ้าที่สามอยู่แน่แต่เดี๋ยวนี้มานอนที่ใหม่นี่กะที่ตุลุงเขาติ๋วปูนว่าน่ะอันนี้สงเกิดนอนที่เนี่ยตั้งปะตั้งหลังนี่นะเจริญปอนแต่ไม่ตาจ้าตุลุงอันนี้ต้องได้ไหมแม่ชีกันทำดีกะต้องได้โอ้อย่างนั้นขึ้นแม่หลงได้สวัสดีไม่แก่อดล้างอ่ะเจ้าไม่แก่เรียกมาของขึ้นดารุณีนี่เจ้าตัวลุงกับล้างป้าโตจริงปะเนี่ยแม่อันเปิ้นมากับแม่เปิ้นอันยมดารุณีเนี่ยเปิ้นมาหอมนี่20,000เสมอแล้วคนดารุณีนะโอ้เปิ้นก็ใจดีแต่ปวดสถานีมาแล้ว2แต่เนาะแม่ละมันใหม่นี่นะเปิ้นเคยไปมานั้นเจ้าเนี่ย2แต่แล้วคนดารุณีนะดีแล้วพ้นหนุ่มพ้นกำอยู่ด้วยเพิ่นก็ว่าอายุต่อเดียวกับท่านพระครูอภิวัตเนี่ยเสี่ยวเดียวกันยินดีนะแม่แก้วเด้อสาธุก็มาหันตัวจริงเปิ้นเนี่ยเปิ้นก็ใจดีแท้เปิ้นมาหาแป้งขันใดด้วยกันเนาะเจริญปอนให้สาธุลุงเจ้าฟังอยู่เด้อจัดเจนดีนะเจ้าแม่ชีกันธนีกะแม่ตลาดแม่ฉลาดแกสอนนะเพื่อแม่ฟังจังหวัดลำปางเจ้าตุลุงอยู่ทั้งห้องโรงไงมันฟังเพลงเหมือนกันเนอะแล้วมันได้จดด้วยนะแม่ฉลาดเนาะเจ้าแม่ฉลาดเจ้าฟังชัดเจนเลยนะแม่เนาะเจ้าเดี๋ยวขอบคุณนะแม่เนอะเจริญปอนเนอะเจ้าสาธุเจ้าสาธุเป็นว่าเปิ้นฟังกันดูยินดีเนอะเปิ้นฟังกันดูเนี่ยได้ฟังกันไปโทรมาเนอะเจริญปอนโอ้ไม่ได้บอกเบอร์โทรจ้าตุลุงนี่ต้องใดจ้าบงเวียงฝางเจ้าแม่พันป่าบงเวียงฝางฟังชัดเจนเลยเนาะฟังโดยที่หานอเตียนพระบาทอุดมนะเจ้าแม่เนาะโอ้
ก็ยินดีกับแม่พันธุ์หนักๆเด้อ โอ้หนาวกับเจ้าตุลุง ป้อ ตะ ให้พ ปุ อน ดีป้อให้พอดีน่ะยำเจ้าอยู่ได้อฮะดึกมาแต่หนาวพอเนอะ ดึกๆให้ใจเย็นอยู่เนาะเจ้า ดึกมาแต่เอาพอเนอะอยู่ในเต็นท์นี่มันสบายหน่อยเด้อมัน เป็น เพราะ กำ ห ลั นาง ว ใจนะเจ้าตุลุงสา ขอบ ธุ คุณ เจ้า เด้อสาธุสาธุ0899556506เจริญปอนเจริญปอนโอ้ไปเปิดเพลง เอาเข้ามาใหม่เจริญปอนฮัลโหลติดแล้ววันนั้นอยู่ไหนฮัลโหลติดแล้วโอ้เสียโอกาสนะอู้เลยป่ะหลุดไปตลุมใจเย็นอย่างมันเนอะเจริญปอน ครับผมกับใบสาครับตุลุงยองกับพงปัดซัก โอ้ ปูนเนอร์ เป็นแล้วมาแล้วคุณยองเหมือนกันไอ้พงป่าสร้างบันแซมมาแล้ว ครับคุณยองเหมือนกันเนาะ นักการไอ้ฟังสถานีไหนนี่โอ้ย ร้ ต้ อ อย งซัก สิบวิหานะครับ ฮะแล้วโอ้ไฟหินทำได้อ๋อ ไฟหิน ดีกั ชั บ ด ดี เจนคุณยองตุลุงชัดเจนจะดีนี่ โอ้ดีกะโธ่นั่นเนี่ยพอครูสุดทัดเขาก็ฟังอยู่ก้าเนาะ ฟังอยู่ กัน ค ท รับ วังพี่น้องเจ้ายอม เป็นกำลังใจให้ตุลุงเนอร์ ขอบคุณไอ้พงนักๆเด้อ ใบสาครับผม สาธุก็เปิดสายไปเลยๆนะสถานนะแถม1 นาทีจะถึง3 ทุ่ม0899556506เจริญปอน เจ้าแกภาษาเจ้าตุลุงแม่สุเกียศิลพรสิทธิ์เตี้ยมาห้องละปุ่นเนอะติดตามอยู่นะเจ้าตุลุงชัดเจนนี่นะเจ้า อ๋อแม่สุกแก้วเนาะ เจ้าโอ้ติดตามตุลุงอยู่เนอะท่านพระมหาเพิ่นเข้าก่อนหน้าแล้วเนาะเจ้า แม่น่ะเปลี่ยนกัน เจ้ากับไปสาธุนะตุลุงเนอะ โอ้ขอบคุณแม่สุกแก้วก็เป็นกูเป็นกีมกันไปเนาะสดาญาติโยมดังหลายนะได้โทรหากันนี่ก็ดีใจแล้วนะ ไม่สาเตาตุลุง เจริญปอนแม่อยู่ไหน แม่จันเจ้า แม่จันป่างิ้วอ่ะ เจ้าแม่โอนสตางค์ไปเนื่อเดี๋ยวถ้าออกรายการอะไรเดี๋ยวแม่โทรหาเขา ได้กะเจ้าเดี๋ยวออกรายการแล้วแม่โทรหาเลย สาธุอันแม่อันนี้ฮะนะแม่ครูธนวันเปิ้นก็ไล่มาเหมือนกันนะเจริญปอนเจริญปอนแม่ได้ยินแล้วจนกันเนี่ย อันนี้ตั้งใด ลุงได้ยินเพลงเจ้ายอมเนี่ย ได้ยินแล้วแม่อยู่ไหนฮะ มาตั้งน้อยเด้อ แม่ดีกะ ตั้งน้อยได้ยินเพลงเจ้าตุลุงเนี่ย แม่ดีสุวรรณล้อม แม่ดีฟังชัดเจนดีเนาะ ยินชัดๆนะ แม่น่ะประจำแม่ต่อมเขาด้วยแม่โยมเขา ป้าใส่ดีไรป้าใส่โอ้ดีใจได้ยินเสียงยอม นะคะแม่ดีประสังหน่อยแม่ดีเนาะไอ้บุญยังเขาก็พอฟังอยู่ก้าบุญ บ ยั อง กคนกันเด้อไม่ดีประสังน้อยอ่ะ นะคะแม่ฟังเฮานี่ฟังวิทยุนี่ แม่ดีแล้วเตอละเนาะยินดีเนอะ บอกคนกำเนิดไม่ดีประสังน้อยเนอะ แม่น่ะขอบคุณแม่ดีเนอะขอบคุณแม่ดีบุญรักษาสาธุแม่ดีสุวรรณล้อมนะเจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุลุง อันนี้อยู่ตั้งใดจ้าแม่ อยู่บ้านสันขวางตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเจ้าพังขึ้นเรดิโอก็แพกแม่ใจเจ้าพังชัดเจนดีนะเจ้าแม่คำพังถึงวันนะเจ้าพุทธรูองค์ ก็ว่าสันขวางนี่มันคือหาเป็นลงโอนหมด ลงโอน นี่บ้านสันขวางแม่ใจเจ้าแม่ใจพะเยาเจ้า โอ้พะเยาได้ยินอยู่นะ เจ้าได้ยินทีชัดเจนดีนะเจ้า โอ้ยินดีอ่ะเนอะพี่น้องพะเยาพวกก็ฟังถ่ายทอดวันคำเนอะพวกนะ เจ้าถูกกดตั้งแต่เจ้าแล้วมันบัดตันเพิ่นแน่ พี่ยังพยายามอย่าไปละความเป็นเนอะ
เจ้ากาไว้สาเจ้าตุลุงพังถึงวันเด้อพังกันจะนักฟันกันกวางนะโอ้ดีละนะฟังยองหูเลิงอยู่ก้าเจริญปอนกาไว้สาตุลุงนี่ต้องได้จ้าแม่แม่ชีคุณตันทุลาบ้านหนองรองเนี่ยน้องหลงกันแล้วลำปางนะแม่เนาะเจ้าฟังอยู่เน้อหนาวก็มอนพุ่นป้อฮอนก็ด้วยป้อหนาวก็ด้วยเมสีกุนเนาะเด็กมาจะยินหน่อยกันเนาะเด็กมานี่เอาของเลยเจ้าเด็กมันแต่หนาวของมันก่อนลุ่มก่อนป้อลุ่มนะกูเตือนมันลุ่มบึ้งนะวันนี้ขึ้นลุ่มเนาะพอดีเนี่ยเนาะเจ้าขอบคุณแม่สีกุนเนอเจ้าบ้านหนองลอง089955560506แม่สีกุนบ้านหนองลองตั้งโดยสกิดแล้วมาก่อโทรมาเด้อเจริญปอนไปสาเจ้าตุลุงโยมแม่อยู่ตรงไหนเจ้าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้าในเขตอำเภอเมืองกว่าฮับใดอยู่ได้เจ้าจังหวัดลำปางเจ้าฟังคืนไหนนั่นบุญญาวาดเจ้าบุญญาวาดเนาะต้องมจรหรอเนาะตุลุงเคยไปแล้วเตะตุลุงเนอะเดี๋ยวฟังกันไปนะแม่เด้อปิ้งกูปิ้งกีมกันสาธุฟังกันไปโอ้พี่ว่ามันคือในสายก็กึนเหมือนกันเลยแหละพี่น้องตะมุงลีเราฟังเจริญปอนไว้สาเจ้าตุลุงฟังอยู่เนอะอันนี้แม่สายทองอ่ะแน่นละเจ้าสายเหนียวแน่นขนาดกดเป็น10 เต๋อสักหน้ากากเป็นว่ามันขึ้นก็สายเน่นเหมือนกันเนี่ยแต่เจ้าแน่นไอ้แกมันได้เข้าเลยเป็นนี่เป็นพวกสาวพวกกับมุกอันมาหาขึ้นเสียสายกันได้เนี่ยเจ้านะก็สายเดี๋ยวแน่นเนี่ยสายตุลุงเนี่ยแต่เพราะว่าเมื่อคืนพอตุลุงอยู่เนอย้อนหลังเนี่ยนะเพราะว่านะเจ้าตุลุงนิ่มไข่เปิ้ล2 หน้าซะหน่อยดีอายว่างามนี่ตุลุงเงินให้รถหุ่นก็แต่ตุลุงก็ยินดีนะแม่เนอเจ้ากำลังใจนะเจ้ากับไอ้สารเจ้าสาธุเจ้าเข้ามาเลยเนาะตัวปีหนุ่มก็โคตรคานแล้วไข่พิษแล้วเราภาษาเจ้าตุลุงเจริญปอนแม่อยู่ไหนอย่างช่องนี่เนาะเสียงมันกล่องนะอยู่ที่ไหนฮะเสียงมันกล่องอยู่ในศาลาเนี่ยแม่เนอเดี๋ยวนี้นะศาลาโล่งอยู่เจ้านะแม่อยู่ไหนตาแม่ตาไหนอ่ะเจ้าแต่ก็ไม่ฟ้องเหมือนกี้นี่แล้วเปิดมาก็ได้ยินเสียงอย่างมาก้องนั่นเลยมันอยู่ที่ศาลาโล่งไหมมันศาลามันเจ้าของพวกก็มาฟังสีนี่จ้ะสีเนื้อหัวเฝ้ามันจะสถานการณ์วันพุกนี้ก็จะมากันทำหลายอยู่ท่านครูบาศรีหมื่นเขาเนาะคนจะมาช่วยกันช่วยกันประกาศขอบคุณแม่นานๆเด้อเจริญปอนการนั้นเก่งใจหลวงปู่นะตุอุ้ยหลวงปู่ตาเนาะตัวลุงตาเพิ่นไปจำวัดเลยแล้วจะคือเพิ่นมารู้นะก็นักจะได้การเก่าด้วยนะหลวงปอนะเอาเจริญปอนแม่จะภาษาเจ้าตุลุงอันนี้ต้องได้จ้ะเราภาษาเจ้าโอ้ไม่หลงสายฝนเจ้าขอบคุณเนี่ยไม่หลงฟังกันอยู่เนาะชัดเจนเลยเนาะใช่ชัดเจนเจ้าดีแล้วลาวพาอยู่ฮะตุลุงฮะลาวกับเจ้าอยู่บนดอยพอให้พอดีเนี่ยถ้าว่าหนาวก่อนป้อนหนาวนะตอนนี้บอกป้อนหนาวนะตุลุงเนี่ยพยากรณ์แปลว่ามีฝุ่นว่ะเจ้าแม่นแล้วเจ้า8 ถึง 13โอ้ขอมันผ่านงานเอาไปเกิดด้วยเนาะเจ้าข้านอยู่ค่ะเจ้าคุณหากำลังใจทุกลุงเนอขอบคุณแม่ลงเนอจ้าไม่สาเจ้า
ไปทางปุณเจ้าก็ไม่ลงปั้นก็โทรมาเนี่ยได้โทรได้ไปทั้งนู้นไม่ลงปั้นปัญญาเจริญปนกราบไหว้สาเจ้าฟองคำทิพย์แก้วปะไพบ่อทองเจ้าฟังตลอดคือเจ้ามาแล้วสัตว์เย็นดีเจ้าดอยสะเก็ดตำบลแม่โป่งเจ้าไปฟองคำทิพย์แก้วเจ้าไปฟองคำทิพย์แก้วเจ้าเดี๋ยวนั่นจากนั้นก็สถาญาโยมเนาะตอนนี้ก็ท่านมาหามานี่พอดีขอนิมนต์ฮะเปิ้นพิษเลยกะแต่ตั้งเฮาเปิ้นพิษนะเปิ้นพิษกับสะพไฟหินได้หรอท่านหาเปิ้นพิษกับสะพไฟหินได้หรอตื่นจะพิษนะเอาตายละแล้วตุลุงจะอยู่ถึงกี่โมงบัด3 ทุ่มไปถึง4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่มกันเอาละโอ้จะโลมากระโทเลยกะพังเตือกะใจเย็นๆเด้อเอาสถานทั้งหลายเนาะเอาเปลี่ยนกันสลับสับเปลี่ยนเพราะเป็นรายการสดเนอะบ่ได้เตรียมข้อมูลหรือว่าบ่ได้เตรียมเนื้อหาสาระอย่างต่างๆแต่ว่ามาจากการเป็นการทดสอบลองไฟนะแต่จะได้ก็ตามเถอะในเมื่อเวลามันมีความหมายเนาะในการอู้การจาในการอู้การจาในการแสดงธรรมในการนำสาระธรรมมาอู้มาจากกับศรัทธาญาติโยมเนี่ยมันก็จำเป็นเนาะจะต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ถึงคนถึงคนฟังถึงคนที่อยู่ต่างบ้านต่างจ่องศรัทธาทั้งหลายอาตมาภาพได้เดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านตุงปงซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาตมาได้เดินต่างออกจากอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีจังหวัดลำปางมาตั้งแต่วันที่3 เดือนมกราคมบัดเดี๋ยวนี้วันที่12แล้วสถาเป็นระยะเวลาเดือนปลายเนอะเอานอนประจ้าเดือนปลายนี้นอนประจ้าติบ่ได้นอนประจ้าก็สัก2-3 ตีอัน2-3 คืนเด้ออันนั้นกะนอกนั้นก็นอนประจ้าอย่างเดียวสถาเปิ้นก็ถามว่าอาจารย์บักกัวก็ไอ้น่ะเฮาก็บ่จางว่าจะได้กัวก็ไอ้เนาะกัวขยังนอน6กัวก็ต้องนอน มันบ่มีที่นอนนะอีกเนาะอธิษฐานทุดงควัตนะไอ้แม่เฮาอธิษฐานว่า1นอนป่าช้า2นอนปื้นเข้าไม้3นอนบ้านว่างเรือนว่างบ้านห้างติ่มมีเจ้าของบ่มีทรัพย์สินนี่นะอธิษฐานอย่างอันเมื่ออธิษฐานอย่างอันก็จำเป็นนะเลือกตีภาคตีแรกคือ1ป่าช้าถ้าบ่มีป่าช้าเหลือแห้ง ปะบานว่างเรือนว่างปั๊มน้ำมันล่างบ่มีไผนอนบ่มีไผอยู่พอแล้วบ่มีอันตรายไปพักไปค่ำมืดแล้วเดินบ่ไหวแล้วไปปะเสห้างตรงห้างนาเปิ่นบ่มีทรัพย์สินอะไรหยังมีกะห้างไว้หั่นมาได้มุงหลังคาเหี่ยฝากันอะไรหยังก็บ่มีลงโจ๊ะลงโจงหั่นน่ะก็ไปนอนที่อย่างอันเหี่ยกลางตรงพุ่นน่ะพอแล้วบ่มีไผหันก็ไปนอนกลางตรงพุ่นแจ้งว่าเจ้าก็เก็บของเฮ็ดก็เดินต่อไปนะแล้วก็บางเตือบ่มีกลางตรงบ่มีห้างตรงห้างนาพอมีเก่าไม่งามนะลมเลื่อนดีสัปยะดีแล้วก็บ่มีเป็นของไผเป็นป่าเป็นอะไรอย่างบ่ได้นี่บางเตือก็เป็นของที่มันเป็นว่าเป็นสวนเจ้าบ้านน่ะแต่ว่ามันบ่มีทรัพย์สินอย่างของเปิ้นสามารถพักใดก็ไปพักตีอย่างอันก็มีเนอะอันนี้ตลอดทุกช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็คือนอนประจ้านะส่วนใหญ่ก็คือนอนประจ้าสำหรับคนที่จะโทรมาตอนนี้อาตมาจะขออนุญาตบ่ฮับเตือนเนอะอีแม่เนอะถ้าฟังวิทยุตอนนี้บ่ฮับเตือนเนอะแม่เนอะบ่ฮับเตือนเดี๋ยวก็โทรมาถ้าเฮาฮับของอีแม่คนหนึ่งก็เดี๋ยวคนอื่นก็จะโทรมาเขาก็บ่ได้อู้กันสักคำกะฟังกันเนอะอดเอากามเดี๋ยวก็โทรมาเดี๋ยวถ้าว่าอีแม่1 2 3โทรมาอีนะตั้งเลยกดมาเลยนะ
ฟังตอนนี้ฟังเตี่ยขอเตอเดี๋ยวจะปิดก่อนเนอโทรศัพท์อย่างนี้นะเอาปิดแหกกำเนอสมาเตออันนี้บาใจฮักหาน้ำใจกันนะแต่ว่าอันขออนุญาตกำขออนุญาตได้อูเนื้อหาสาระอย่างสักกำก่อนก็เดี๋ยวก่อยว่ากันเนอคนที่โทรมานี้นะขออนุญาตกำอาตมากำลังอูอยู่เนอเดี๋ยวจะอันคือโทรเข้ามาเนาะขออนุญาตกำเนอเจริญปอนเอาแล้วศรัทธาทั้งหลายเนอะบัดเดี๋ยวนี้ก็ขออนุญาตเล่าเหตุสักน้อยนะจะให้ศรัทธาทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญเรื่องของเรื่องก็อยากจะให้ศรัทธาได้บุญโดยนั้นนะบัจจัยว่าใครอู้เรื่องอื่นบัจจัยเนอะเรื่องของเรื่องที่อู้นี่ก็จะให้ศรัทธาทั้งหลายได้บุญตัวนะเพราะว่าทุกค่ำทุกคืนที่อาตมานอนแต่ละตีละแห่งนั่นศรัทธามีคนถามมานักลำไปอาจารย์แต่คืนเน็ตนะตีท่านั้นเนี่ยเขานอนกันมาได้วะแล้วอาจารย์ไปนอนได้จะได้เขาก่อนเขาก็นอนเอากางเต้นแล้วเขาก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วเขาก็นอนก็บอกมีอย่างนะแล้วบอกมาเข้าฝันสักน้อยก็วะฮะบอกฝันอย่างนะโยมบัดนิมิตสักน้อยก็วะฝันเขาว่าบอกฝันยังมาถามหันนิมิตอยู่เอาบ่ได้นิมิตอย่างนะบ่ได้อย่างสักอย่างรับปิงเอาสักน้อยเถอะเอวะงวดนี้มันจะมีตัวใดมานี่เองนะอาตมาก็ว่าโอ้ถ้าจะถามเรื่องนี้ไปต้องถามคนอื่นแล้วเนอะอันเฮามาทุดงนี่เขาบ่ได้กึดจะไปเสาะหวยเสาะแชร์แล้วไปบอกหวยบอกเลขนะญาติโยมทั้งหลายเข้าใจยิ้มเถอะอีเนาะขยันโยมทั้งหลายเพิ่นก็เข้าใจเฮาอีปล่อยแม่เปิ้นก็บ่ถามนะคนที่เคยถามอีเปิ้นก็บ่ถามละอย่างเป็นน้องหมู่เฮานี่กะบ่มีไผนะโทรมาถามเลขเนี่ยมีบางคนมาอู้เล่นนี่มีแต่ว่าโทรมาถามแท้ๆก็บ่มีนะแล้ววันก่อนนี่ที่เฮาไปนอนที่เจ้าป่อพญาแสนภูนั่นนะเอากำแหลกเขาไปถึง5 โมง 4 โมงปลาย5 โมงเนี่ยเขาเข้าไปพอแล้วมันก็เขาจะเดินต่อไปเขาก็อิดก็เหนื่อยแล้วนะก็ไปขอภาคหันนะมีคนบอกเขาว่าโอ้ป่อพญาแสนภูนี่เปิ่นบอกเหล็กเน็ตเนอร์อาจารย์อีวะอันบึดถ้าฝันจะได้วันผูกบอกผมจิมอีนะ เขาก็ว่าถ้าฝันได้ก็จะบอกแต่มันต้องโทรมาเนอะถ้าฝันได้เขาจะไล่สดเป็นน้ำแล้วหู้กันไปถึงมดไหน ก็นอนไปคืนนั้นนะมันก็บอกฝันอย่างนี้สะดุ้งตื่นมาตี 2เนาะโอ้บัลลังก์เจ้าแล้วไกลนะโอ้มาพอนาฬิกาตี 2อยู่ก็เลยนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิไปอากาศก็เย็นสตาเฮ้ยก็มุดหัวเข้าไปในเต้นแหมกำนั่งไปนั่งมาก็สีใครรับอยู่กับปิกนอนแหมกำนะกำนี้หูเหลืองแล้วเหรอนอนไปสักจำลำนี่มาแล้วปัดต๊อความฝันสตาเหยฝันอะไรยังว่าหูฝีเบาคนเป็นร้อยเป็นปันมาหันเอาก็ไม่มา4-5 ต้นมาตั้งหันวะอันนี้เปิ่นอันจะมีเหล็กเด็ดอยู่เนี่ยไผแก้ได้แก้เอาอะ เขาไปเถียงกันอยู่ที่ก็ไม่3-4 ต้นนั่นนะใช้กระถางมาเขาก็ว่ามันจะแก่จะใดนี่ก็ไม่3-4 ต้นเนี่ยแปลว่าไอ้อย่างนี้เนาะเขาก็บ่ได้นับนะว่ามีกี่ต้นแต่เนี่ยก็มาตั้งเรียงกันหันเขากระเถียงกันคนนั้นว่าจะนั่นคนนี้ว่าจะนั้นจะนี่เขาไปอยู่หิมของฮันอีวะใช่เขาว่าโอ้แกอย่างนักประลำเหลียงอันนี้มันก็302นี่ก็อิน ก็ฝันว่าอันก็ตื่นไม่เห็นสถาแจ้งมาบอกเจ้าเอาละโลโทรมาแล้วเขาบอกว่าไปโทรก็เดี๋ยวจะแจ้งไปทางพูดก็โทรมาอยู่นอกอีเนาะแต่คืนได้อย่างฟ้องนิมิตอย่างฟ้องอีนะก็ถามสนนะสถาก็ว่าบัดนิมิตอย่างนะแต่ว่าฝันฝีบ้าฝันกะตู้เจ้าฝีบ้าฝันฝีบ้าอย่างมองว่าฝันว่าเขายังอ่านอย่างอีกอย่างที่ว่าตะกี้นะ302นั้นว่าโตโยมก็ไปจด3020อย่างอีกอะเป็นไปได้2 ตัววะมหาว่าเขาบอกแม่นเห็นหลักท่านอาจารย์ย้ำบอกว่า308นะอีวะเขาว่าโอ้เขารับฝันหันมันบัดใจแม่นสักเตี่ยอีกอันนี้มันสูก2 ตัวนี่ก็เก่งที่สุดแล้วอีนะอันนั้นก็จากขั้นมาก่อนแล้วไปนะศรัทธาอาตมาก็ก็ดีเหมือนกันรสศรัทธาของหูกรรมบอกกวนใจแต่ว่า
มาโทรมาหาเหล็กหาเบอร์อย่างโทรมาก็ถามว่าอาจารย์เป็นจะได้พ่องเจ็บตีนหายแล้วยังอีน่ะเปิ่นหู้ว่าเฮาอันข้อเท้านี่เฮาเจ็บสถาข้อข้าวข้างซ้ายเนี่ยเดินจากชัยประการเดินจากอันเจียงดาวไปชัยประการเนี่ยมันขึ้นดอยแล้วก็เดินฝั่งเดินหีบเดินเร็วนะคะแล้วฝนตกต่างหมื่นด้วยเนาะข้อแข่งมันแมบมันก็เลยเจ็บเนาะสถาก็เป็นเหตุเป็นนิติธรรมเฮือสถาเปิ่นถามอยู่ฉะนั้นว่าตีนหายแล้วยังเปิ่นก็โทรมาถามก็ตั้งหันก็มามีไผ่โทรมาถามหวยถามแช่นะแล้วทีนี้มีอยู่หันคืนหนึ่งอาตมาเดินจากเจียงของมาเดินจากเจียงของมาก็ผ่านมาตั้งอำเภอเทิงนี่นะสถาความจริงก็ภาคกลางตังตีหนึ่งแล้วแหมวันนี่เดินจากตีภาคคันมาจากปัจจ้าแห่งนั้นมาก็ผ่านอำเภอเทิงมาผ่านอำเภอเทิงถามเขาว่ามีปัจจ้าก็มัน5 โมง 6 โมงแล้วเขาว่ามีค่ะอยู่ตังเพอีน่ะเลี้ยวซ้ายไปตังเสียงคำอีวะเขาจะมาตังในเวียงถ้าไปเจียงคำก็2-3 กิโลก็เดินไปกลับก็4 กิโลปะท้ออิดอ่อนและบันแรงจากมันเถอะฮะไปตังขวาเนี่ยเดินเข้ามาตังเวียงจังหายนี่นะสถาก็เดินมาเลยปะท้อก็ขำล้นมืดแล้วกันนี้ดีว่ามันมีไฟข้างตางหื้อนะก็เดินมาเลยข้ามแม่น้ำอิงมาก็ตึ้งบ่มีติภาคสถาพอหาเมนพอหาประชาตึ้งบ่มีกับวัดกับอย่างแล้วเขาบ่ได้ภาควัดนะถ้าจะภาควัดมันก็มีแต่ที่นี่เขาบ่ภาควัดเดินไปมีอันตางมืดอยู่ตีหนึ่งอันก็เดินเข้าไปก็นึกว่ามันเป็นประชาเดินเข้าไปพดจากหันไปแจ้งลึ่งนั้นเป็นอย่างบ้านเป็นศาลาเป็นอย่างเนี้ยเข้าไปเป็นวัดว่ะก็เดินเข้าไปหล่ำเข้าไปหันปะเสร็จทุเจ้าเขาจะเดินถอยกับกลัวปืนว่ามังอย่างจะได้มาดำมองนี่เองเนาะเขาก็เลยเดินเข้าไปหาทุเจ้าก็ไปถามเพื่อนว่าอาจารย์ครับที่นี่มีป่าจ้าก็เพื่อนว่าหลังนี้เหรอเดินข้ามนี้ไปก็ลงหลุมนี่กะไปจะได้มาจะได้บอกเดินทุดงมาจากลำปางครับบัดเดี๋ยวนี้ผ่านอำเภอเทิงผมจะเข้าไปไหลเชิญตะวันที่บ้านตำบลป่าซักอาจารย์ครับวันนี้จะขอพักที่ป่าจ้าสักคืนผมต้องขออนุญาตไผ่ได้พ่อครับไปเป็นยังไว้ถ้าพักได้เลยป่าจ้านี่บ่มีไผ่ขังว่ะแต่ว่าไฟมีบ่มีบ่หัวน้ำมีบ่มีบ่หูนะว่ะ แต่ว่าเข้าห้องน้ำนี่ได้นะไอ้เปิ้นก็ใจดีนะเปิ้นก็บอกเข้าห้องน้ำตีอันข้างนี้ได้ตีในวัดท่านเปิ้นก็ฮื้อเข้าห้องน้ำท่านได้แต่เปิ้นก็4 กว่าเขาหน่อยนะกว่าเอาโลกไป8เปิ้นเอกะเดินจากไหนมาพ้องนี้อีนะมาก็ว่าบอกว่ามาจากลำปางนะอาจารย์ผ่านทั้งปุ่นบอกกว่าก็โควิดน่ะกว่าก็อาจารย์แต่ผมก็ป้องกันตัวนะเอกะใส่แมสใส่อย่างเอกะครับเปิ้นก็เปิ้นตัวเปิ้นในบ่ใส่เปิ้นก็ได้ห่างเขาออกไปแล้วทีนี้มีตัวเจ้าแหมตนหนึ่งเปิ้นก็เดินเข้ามาหาเดินออกกุฏิมาอาจารย์จะไปไหนก็ครับผมจะไปพักป่าจ้าครับอาจารย์นอนป่าจ้าก็อีวะครับผมก็นอนป่าจ้าถึงวันนะครับอาจารย์อันได้เลขอย่างพ้องนี่อีนะ เสียงน้อยเสียงใหญ่มาแล้วนะได้เลขอย่างพ้องนะนอนกุฏิวันเดียวนี้งวดนี้จะมาอย่างนี้อาจารย์เอ็นเขาว่าบ่ได้เลขได้อย่างอาจารย์ผมบ่ได้ไปขอเลขเนาะผมก็ไปปฏิบัติธรรมเอาบุญไปฝากสัมภเวสีเทวดาเขามาอันนะครับบ่ได้ขออย่างบ่ได้ฝันอย่างสักอย่างครับอาจารย์อันที่นี่เน็ตนะเจ้าทุดงมานี่เปิ้นจังได้เลขกันนะวะเขาสู้กันหลายก็เปิ้นอีนะทันแล้วผมก็ถูกก็เปิ้นตนหนึ่งอีนะแล้วก็บัดเดี๋ยวนี้อันถูกบัดเจ้าอาจารย์บอกให้ผมจิ้มเนื้ออาจารย์ฝันอย่างอีนะเขาก็ไข่รับแล้วสถาอิดกับอิดอ่อนกับอ่อนกันเลยว่าครับอีก ครับโดยจำใจไปนั่นครับอีนะเปิ้นก็ว่าเปิ้นกะนี้นะอาจารย์มีอย่างบอกผมเนอะถ้ามีอะไรอย่างเกิดขึ้นก็อาจารย์บอกผมเนอะอีวะเขากะครับไปก็ไปนอนที่ป่าจ้าไปก็แบบเนี้ยอย่างรัชทามันดึกแล้วนะอิดอ่อนแล้วก็กางเต้นได้ก็มุดหัวเข้าไปในเต้นเนาะสวดมนต์ก็บ่ได้สวดกับมันนั่นมันอีดมันอ่อนมันแข็งขาเหมือนจะพุดจะหล่อนเนาะมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวนะพอได้เหยียดก็ก่อนหงิบไปซะตาว่าสะดุ้งแหมกำตีซี่พี่หรอ
ตีสี่กับลุกมาโอ้ได้เวลาสวดมนต์เจ้าไปล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำตีอันบนวัดบนเรียบร้อยก็ลงมาสวดมนต์แล้วก็นั่งอูจากับสถานไล่สดสักน้อยหนึ่งเก็บขาเก็บขวาเก็บขอบเก็บขวาเรียบร้อยใส่ถุงใส่สลกบาทเรียบร้อยใส่ยามเรียบร้อยแล้วก็เอาขอบเอาขวาขึ้นบ่าขึ้นไหลเดินขึ้นมาที่วัดมาลาจะอันทุพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่เปิ่นปะกันตะคืนนั้นนะเอาตุปีตัวนั้นท่าอยู่หันแล้วกำปากกาเหียชะตา อาตมาไปถึงปุ๊บอาจารย์เป็นจะได้ฟ้องอีกวะเข้ามาหาเขาก็ว่าอาจารย์ไปบิณฑบาตก็เข้ากันล้อท่านนะกันมาเดี๋ยวนี้ กูเจออาจารย์ไปบิณฑบาตก็ไปกันวันนี้ผมไปอันล้อท่านนี่อีกวะเอาผมว่าเขาก็ว่าล้อผมเนี่ยอย่างอาจารย์อันก็จะถามว่าอันแต่คืนนะมันอันได้ไอ้อย่างข้องนะครับโอ้อาจารย์ผมบอกฝันอย่างสักอย่างอะนอนเจ้าชดมาแจ้งเหมือนเจ้าไปอันวันนี้มิดอย่างกะอีวะกับวันนี้มิดนะอาจารย์วันนี้มิดจะอะไรฝันยังบอกฝันจะนิมิตอย่างไรบอกฝันอย่างครับอันวันเดียวนี้ขอสักหน่อยเถอะงวดนี้มันจะมาตัวใดนี่อาจารย์นี่นะเอาสถาเยื่องกันโยฮันเป็น10 นาทีนะอาตมาก็ว่าบ่มีอย่างนะผมก็บอกเป็นคนบ่เล่นนะอาจารย์ผมบ่เล่นได้นะผมบอกตรงๆเลยผมเป็นคนบ่จะเล่นแล้วก็ผมนี่นะกูเตือฝันเนี่ยขนาดหันเป็นตัวเป็นตีนี่ผมซื้อบ่เข้าสักตัวนะเป็น10 เตียนะจนผมพบปะเจียน้ำหน้าตัวเก่าหน่อยจะบอกอาจารย์จะมาเจียผมได้ยังไงอันขอสักน้อยเถอะอีวะเอาสัก2 ตัวก็ได้เอาอีกโอ้ที่แรกขอเป็น6 ตัวประเดี๋ยวนี้เอา2 ตัวก็ได้อีวะเขาก็ว่าอาจารย์ผมบ่มีได้นะเขาเล่นจะบอกให้เขาออกวัดน่ะสถาเขาก็จะขวายเข้าเขาก็จะบิณฑบาตน่ะเขาก็จะได้ดี เขาก็อาจารย์แต่นะผมบ่ใจบอกไผ่สักแต่เอาละหันแกอาจารย์871เลยอีก ไม่บัดจังเนี่ยอะไรเนาะอู้จึงบอกให้เขาหนีเนี่ยสถาเขาจะออกวัดเขาจะไปบิณฑบาตบ่ย้อมเขาไปขวางที่นี่กะกำประกาศแดดจะจดทันละเขาก็ว่า871เองอะโอ้เกิดไปเกิดมา8นี่ออกไปทันแล้วนี่มาอยู่มุ้ยเนาะ871อาจารย์นี่วะเขาแม่บอกไปนะจำได้อยู่อะที่บอกไปนะคำนี้พอบอกเรียบร้อยอัน2 ตัวรู้อาจารย์โอ้อาจารย์ก็เอาขำให้นะกะ87กันเลยเนาะ71กันเลยเนาะแต่อีวะกำนั้นได้2 ตัวแล้วบ่ยอมแต่วะไอ้ไรแหมอ่ะอันบัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะเต็งนี่ตัวไหนเต็งกับ8นะคะอาจารย์ รายได้หัวบัดเดียวถ้ามันไม่871ได้น่ะดีมาดีปัดต้องจะขึ้นรถมาตัวหาตมาเสาะหาบ่ฮู้นั่นน่ะ บัดเดี๋ยวนี้โทรมาหาขอเบอร์โทรศัพท์อาตมาไว้แล้วเพิ่นก็โทรมาหาอาตมาเดินทางถึงไหลเชิญตะวันก่อนจะถึงไหลเชิญตะวันสักหน่อยเนี่ยโทรมาหาบัดตอนเนี่ยแดดฮ้อนเงี้ยอาจารย์ท่านมาหาถึงไหนแล้วเขาก็ว่าโอ้ผมเดินทางเข้าไหลเชิญตะวันอยู่ครับอันที่ว่าวันนั้นนะ871เนี่ยแน่นอนเนาะ เขาก็ว่าโอ้อาจารย์กำไรกำนั่นกะแน่นอนกะอันเต็งนั่นน่ะ8เนาะอีโลเขาก็เอาเถอะเอาจารย์เอาเต็มที่ตัวเองกะเขาอย่าว่าได้ซะทางเพราะโอ้กันเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เขาก็บล็อกโทรศัพท์ไปเลย หมายความว่าเบอร์โทรนี่โทรมาหาเขาหมดติดแล้วซะทางมันก็มีไปสภะนะซะทางเฮ้ยเขาตั้งใจปฏิบัติธรรมเนาะเดินทุดงไปอย่างอีเนี่ยก็บาใจว่าไปเสาะหาเหล็กหาไอ้หยังบางครั้งบางทีมันตัดแต่ย้ำมันถูกใส่โดยบังเอิญนะวันนั้นอีน้องนั้นโทรถามว่าอาจารย์ถึงไหนแล้วเขาขี้ข้านปากนะจะทากระเดียวกันเนื้อจะถ่ายรูปไปคือพอเองอะถ่ายลักกิโลไปคือเขากะจะทาแหวเฮ้ยเปิ่นไปห้าวกะลักกิโลนั่นนะตั้งบนกะถูกตั้งหลุมกะถูกว่ะเลข2 ตัวนั่นได้ข่าวว่าฝากสตังมาฮืออยู่ มันตัดตายามว่าในเนื้อสถาบดีเจียนะของยังอี
แล้วเขาเป็นชาวพุทธเขาจะมาโอ้หนัวอยู่กับการเล่นหมู่นี้เนาะบางผ่องบางคนนี่นะบักกึดอย่างละวันที่1ก็ดีวันที่16ก็ดีนี่วันที่15เนี่ยโอ้ไหวพระสวดมนต์อ้อนวอนขอเด็ดเต็มสักจะทำบุญสักน้อยหนึ่งที่เหลือจะเอาไปเนี่ยนั้นเนี่ยนี้เปิ่นวางแผนไว้หรอขอไหววอนขอศรัทธาทั้งหลายเขาไหวพระสวดมนต์ถ้าไปขออย่างอันเหี่ยมดซิดพระพุทธเจ้าบ่ได้บอกว่าพระทำวัดสวดมนต์แล้วเธอจะถูกหวยรวยแชร์เนอะบ่มีในพระไตรปิฎกก็บอกกล่าวไว้สักติมีแต่บอกว่าเธอจะจิตใจสงบเนอะการทำวัดสวดมนต์จะเกิดบุญกุศลกับจิตกับใจกับตนกับตัวเนอะไอ้คนที่เปิ่นถูกหวยนั่นที่เปิ่นปฏิบัติธรรมแต่เปิ่นถูกนั่นเพราะเทวดาเปิ่นหันและเปิ่นเอ็นดูเปิ่นสงสารนั่นก็แหมเรื่องหนึ่งสถาแต่เขาจะมาเมกเอาจากการทำบุญเพื่อจะหวังผลให้ถูกหวยถูกแชร์นั่นมันบ่ใจเนอะบางคนนี่แม่ไปวัดไปวาไปบนไหวพระแทงขลิหนังสมาธิเอาของไปถวายไปบนพระพุทธรูปในวัดพระเจ้าท่านใจนี่ชอบนักชอบหนาไปบนเปิ่นข้าเจ้าจะถวายถ้าถูกรางวัลที่1นี่จะถวายไข่60 แผง100 แผงว่าไปเอารางวัลที่1ตึงเตี่ยถวายไข่60 แผงเนี่ยเหมารถดั้มมาเลยนั้นเนาะไผ่ใครได้ก็ยิบเอาไปนั้นอันนี้บางผ่องนี่ไปโอ้บ่เดียวนี้นะมาบนหลวงพ่อนี่ละพระเจ้าท่านใจนี่ถ้าข้าเจ้าได้สักงวดเต็มนี่นะจะมาสร้างนั้นจะมาแปลงนี้ฮื้อเนื้ออีวะถ้าถูกแล้วก็หานเกิงบางคนก็ไปก็มีแล้วไปขออย่างอีนี่บางมันบัดใจเหลืองเนาะศรัทธาทั้งหลายนะติเล่นก็เล่นบอกเพราะควันป๊อดเล่นบอก5 บาท10 บาทนี่ไผว่าอย่างบางพ่องนี่เป็น10 แผงนี่กะ5 บาทแต่ห้าวเป็น10 แผงพุ่นน่ะพอไปพอมาแล้วเสี่ยงเป็นหมื่นสุดท้ายป๊บวันนี้เป็นจะได้พ่อง10 แผงบ่เข้าสักตัวอาจารย์นี่วะศรัทธาไปเอาอย่างแน่นอนกับมันเนาะติแน่นอนคือเนี่ยเหี่ยออกเหี่ยกล้าขายตั้งอกตั้งใจเนี่ยมันก็จะได้จะร่ำจะรวยไปกะเก็บเงินเก็บทองมันก็จะอยู่ดีมีกินไปพอได้สตางค์หน่อยเอาไปซื้อเหี่ยแล้วครบงวดมา16 วันเปิ่นมาเก็บสวยเหี่ยเตื้อ1เนี่ยยินดีจะฮือเปิ่นด้วยนะเอาฮือเปิ่นไปเอาไปฝากเปิ่นติ๊กไปพอเถอะคนที่เป็นเจ้ามือนี่นะบ่อยู่ตูบสักคนเนี่ยชะตาบ้านหลังจะคืนซื้อตีดินกับห้องแถวก็แม่เฮ้ยแน่นหนาเนาะแต่คนที่เล่นนี่เราเป็นได หลังคาลุหลังคาปิวไปยังมีหลังคาเปลี่ยนแต่มีสตางค์ซื้อหวยนะอันนี้ฉะนั้นเขาก็ต้องพิจารณาเนอะศรัทธาอาตมานี่สมมาเตถึงบ่ส่งเสริมไปนะบ่ส่งเสริมจะให้ศรัทธามาลำบากอยากจนกันโดยการเล่นอย่างอีนะแต่ถ้ามันฝันแต่อย่างก็เอาสักเล็กสักน้อยก็ไผ่บ่ว่าอย่างเนาะศรัทธาเนอะไผ่จำต้องโทรมาหาเฮาเรื่องมาขอเลขสักเม็ดนะ โทรมาบ่ได้ก็ถ้าเขาบอกแต่นี่แสดงว่าเขาจุจำเป็นนะถ้าบ่จุเล่นบ่ฮือออกวัดนี่กะหู้น้อยไปกะเนาะถ้าบ่บอกอย่างอันนี่จวนจะฮือออกวัดนะจะเอาคับใดเนี่ยขนาดว่าบ่ฝันก็ยังจะเอาคับใดนะแต่ถ้าเปิ้นถูกกันแล้วไปเนาะโจกของเปิ้นไปแต่เขาก็ตั้งใจจะบอกให้เปิ้นเล่นการพนันเพราะเปิ้นหุ่มคนเดียวเปิ้นนะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้นะขอพอเวลาสักกรรมก่อนเวลายังมีแหมสักหน่อยอยู่เนาะก็อู้จากับศรัทธาในเรื่องของการทำบุญในวันพรุ่งนี้เนาะตีดอยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองของเฮานี่วันผูกกิจกรรมที่เปิ้นจะทำกันนะอีปออีแม่ก็คือการตั้งโต๊ะการเตรียมสถานที่จัดสถานที่แล้วเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งมาเรียงมาวางมาจัดมาวางให้เรียบร้อยก่อนเอาไว้เป็นตีเป็นแห่งพร้อมที่จะยกยืนยอดตานแล้วก็ส่วนของที่จะตกแต่งสถานที่อย่างต่างๆนี่ก็จะช่วยกันเนี่ยในวันผูกแหมหลายอย่างหลายเพลงเนาะอันนี้
คืองานที่จะทำส่วนศรัทธาญาติโยมติดฟังรายการอยู่โอ้ข้าเจ้าวันที่14ไปบ่ได้แต่วันผูกเพราะจะว่างอยู่มาเลยมาเถอะเนอะมันบ่ใจไก่ลูกเชียงใหม่มาลูกเชียงใหม่มากับชั่วโมงนึงก็ถึงแล้วจบมาตังดอยสะเก็ดบ่เดียวรีดโอ้ตังหลงลึ่งสถาสีเลนสุดปิดเนอะลูกเชียงใหม่มาก็บอกไก่นะลูกเชียงใหม่มาก็บอกไก่พี่น้องตั้งลำปางวันผูกก็จะมาเหมือนกันนี่ขนาดลำปางเปิดมาน่ะไก่ก็เชียงใหม่ลำปางนี่2 ชั่วโมงเนอะวันผูกก็มาวันฮือก็มากันวะพี่น้องตั้งแม่ขจานเวียงปะเป้าเขาเป็นเจ้าภาพเนาะก็คงจะมากันหลายนะวันผูกวันนี้ก็หันโยมแม่เทียมจันทร์เปิดมาจัดดอกจัดดวงแหมลายท่านด้วยกันที่อาตมาบ่ได้หันเพราะมาตอนเพราะจะค่ำแล้วนะเปิดก็กลับไปกันก็มีก็บ่ได้ปะได้พบกันแต่วันนี้ก็มีคนมาแล้ววันผูกก็จะมากันนะกันหลายเนาะสถาอีปออีแม่มาช่วยกันดอกดวงอะไรอย่างต่างๆไผ่มีดอกมีดวงจะมาตบมาแต่งอย่างก็ว่ากันไปเอากันมาเนอะไผ่อยากจะมาให้หอมเก้าอี้โอ้อีแม่อยากจะมาปะพบกับครูบาอาจารย์จะมาถวายด้วยตรงก็มาวันพรุ่งนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพอออกคลื่นสีขาวของเฮานั้นก็จะมานั่งนักเกี่ยวนี้หลวงปู่ดอยท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินตุลุงดอยของอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็อยู่นี่ท่านพระครูชนทานพิทักษ์ก็จะมาอยู่ด้วยกันนี่หมดเลยครูบา40,000ก็ได้ตุลุงตุเอาพระอาจารย์เสาพระมหาเสาแก้วก็ดีตุลุงยองอาตมาภาพสแตนบายยืนรออยู่ศรัทธาญาติโยมอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ร่วมกันเนาะเพื่อนก็วันไผ่จะมาจองเหรียญวันผูกก็ให้ได้เพิ่มเติมแหมเนาะวันนี้ก็โทรมาหาอาตมาหลายคนแล้วมาจองเหรียญนั่นนะจองเหรียญก็จะหมดเขตวันที่14นี่แล้วนะหลังจากนั้นตัวไข่ตัวมันเนอะไผ่บัตรตันจองบัตรจองก็จะก่อนแล้วไปให้บอลลูนนี่ก็แล้วไปแล้วให้น้ำตาเป็นเลือดไผ่ก็บ่แปลงฮื้อแล้วมดตะฮื้อกะตะอันจะเปิ้นจะทำผลิตเฉพาะคนที่จองตะอันศรัทธามันจะหล่ำจะเหลือฮื้อเฮานี่หยักเนอะเพราะครูบาอาจารย์เปิ้นต้องการให้ทุกคนรับผิดชอบตัวเองทุกคนฮื้อตั้งใจด้วยตัวเองว่าตั้งใจจะบูชาเอาไปบูชาสักการะบูชาแต่ก็ตั้งใจกันเนี่ยอาตมาบอกไว้เลยเหรียญรุ่นนี้นี่ถ้าไผ่บูชาไว้นี่นะจะเป็นสมบัติอันมีค่าของตัวเก่าเพราะการทำก็ดีครูบาอาจารย์เปิ้นละเอียดแล้วการที่จะปลุกนะปลุกเสกอะไรอย่างต่างๆนี่เปิ้นจะทำเป็นพิธีใหญ่เลยนะศรัทธารับรองว่าศรัทธาได้ของดีไปแน่นอนพระ42 เมืองจะเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวใน100 ปีนี้จากนี้ไปแหม100 ปีเปิ้นจะเขียนกฎบัตรไว้เลยว่าห้ามสร้างถ้าหลังจาก100 ปีนี้ไปเนี่ยเลยได้บัดเดียว2565ต่อไปก็2665ปุ่นน่ะจะได้สร้างแห่มเจ้าไผ่จะท่ากับท่าอาตมาบัดท่าคนหนึ่งละจะไปละแล้วมาเอาแล้วเนาะศรัทธาแห่ม100 ปีอยู่บ่ว้ายบัดเดียวนี้อายุพอกึ่งแล้วนะแห่มบ่กี่ปีกับไปชวีวีแล้วศรัทธาทั้งหลายปุ่นรอคนรุ่นเก่ารุ่นหลังพุ่นนะไผ่มีเหรียญนี้ไว้ก็จะดีเนอะเหรียญมีตั้งนาเป็นพระพุทธรูป42 เมืองโอ้ศรัทธาไผ่บอกเคยหันพอในตีเหรียญท่านก็จะเหมือนองค์จริงที่อยู่ที่นี่แล้วก็ยังมีตั้งหลังมีพระธาตุ3 องค์ว่ะอยู่ตั้งหลังฮะน่ะก็อาจจะเป็นราศีปีเกิดของไผ่คนใดคนหนึ่งไปโอ้ศรัทธาทั้งหลายอันนี้คุ้มเนอะคุ้มค่านักแต่น่ะแล้วก็เหรียญแม่นางแก้วเนี่ยตั้งหน้าเป็นรูปของแม่นางแก้วแล้วก็ตั้งหลังก็จะเป็นยันก้าแม่นไขมานมีเวลาแหม2 วันศรัทธาวันนี้คืนนี้วันผูกบ่เจ้าแล้วก็วันที่14ปิดรับสมัคร ไผ่ว่าต้องจองมาหลังจากนั้นจบข่าวนะมันจะรวมเรียบร้อยแล้วใดต่อใดเป็นจำนวนต่อใดจากนั้นก็จะสั่งผลิตเลยศรัทธาสั่งผลิตสั่งแบบสั่งพิมพ์อย่างผลิตเพื่อเป็นตีเรียบร้อยตามจำนวนที่ศรัทธาสั่งถ้าจะเกิดมาจะเพื่อมาก็บันักแน่นอนศรัทธาบ่ต้องหวังน้ำบ่อหน้าบ่มีเนอะก็ขอแจ้งให้ศรัทธาทั้งหลายได้รับทราบรู้จักครูบาอาจารย์รูปใดตอนนี้บัดตันแล้วก็โทรไปหาครูบาอาจารย์รูปนั้นเนาะเอาละบัดเดี๋ยวนี้ใกล้จะถึง4 ทุ่ม
เป็นเวลาเท่าใดขอพอรายการโอ้ยังมีเวลาแหมน้อยนึงนะประชาสัมพันธ์แหมน้อยนึงเนอะสถาเอาละบัดเดี๋ยวนี้3:37 นาทีอยู่ขอเวลาแหมสัก5 นาทีกันแล้วกันสถาสำหรับวันพรุ่งนี้นะก็ประกาศประชาสัมพันธ์ฮือสถาที่จะมาร่วมเนอะมาร่วมจัดดอกไม้กะไออย่างกาตังเพบ่มีดอกไม้ฮือเนอะสถาจะจัดก็เอามาคนเดียวเอาบุญมาคนเดียวเนอะมาจัดมาทำมาเยอะกันใครจะเอาน้ำดื่มเอาอย่างมาก็เอามาได้แต่ถามว่าเพียงพอก่อนเพศก็มีพอเพียงมีเพียงพอแล้วเนาะก็บ่อยากฮื้อของที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยศรัทธาเอามามันก็บางครั้งบางทีอยากจะฮื้อศรัทธาทั้งหลายได้ประหยัดการใช้จ่ายของตัวเก่าไว้พร้อมแต่ว่าอันใดที่มันขาดอย่างก้าเองเนี่ยก็จำเป็นต้องบอกใครอยากจะมาร่วมบุญโอ้เปิ้นผูกเปิ้นจะมาด่ากันหลายตนหลายองค์พระคุณเจ้าเปิ้นก็อยู่กันหลายจะเอาลงทานจะเอาอาหารมาก็เอามาเนอะศรัทธาทั้งหลายเอามาเลี้ยงดูถึงศรัทธาญาติโยมเอามาถวายถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่ก็ยินดีเนาะครูบาอาจารย์เปิ้นก็ยินดีกับศรัทธาทั้งหลายเปิ้นมาเป็นเก้าเป็นก๊กฮือศรัทธาทั้งหลายก็เพื่อจะฮือศรัทธาทั้งหลายได้บุญเนาะอาตมาภาพเองก็คงจะมีเวลาพบปะกับแหมหลายมื้อหลายวันอยู่ช่วงนี้หลายคนก็ถามว่าท่านอาจารย์เดินมาถึงไหนแล้วจะไปทางใดต่อนะก็บอกคร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันนะวันนี้เดินมาถึงที่ต่างอำเภอแม่สวยของเขายังบัดถึงอำเภอเวียงป่าเป้านะปอกำนันเป็นไปฮับบาเดียวบอกคือปอกำนันเป็นจำแล้วจำไว้นะปอกำนันมาฮับเขาท่าใดวันที่14ตอนบ่ายเอาเขาไปส่งที่เก่านะ14เซตนี่เรียบร้อยปอกำนันจำเป็นต่างเขาไปไว้ที่เก่าเดินทาง1 ชั่วโมงสถาไปส่งที่เก่าพุ่นนะเขาก็ไปถึงที่เก่าปุ๊บเขาก็ลงรถปอกำนันกับสปายของเดินต่อกับนั้นนะเดินชดใช้ที่เขามาเพ่นี่นะบัจใจว่าโอ้มาเพ่แล้วก่อนแล้วไปที่อื่นต่อบัจใจต้องปิกไปเดินที่เก่าแหมก็จะไปเดินถึงวันนี้นั้นก็กะว่า1 ชั่วโมงที่ปอกำนันไปฮับเฮาเนี่ยเขาจะต้องเดิน3 วันสถาก็จะมาถึงเวียงป่าเป้าแม่ขจานนี่นะ2 วันป่ายแก่ๆเพื่อนนะวันนี้พอตังแล้วปัดโตเดียววันผูกวันฮือได้เดินแล้วจักยาวคนเดียวแล้วเนาะศรัทธาทั้งหลายก็เอาบุญมาคือศรัทธาอนุโมทนาเนอะมีหลายท่านแล้วที่เปิ่นให้หอมมาวันนี้โยมแม่ทั้งหลายที่เวียงป่าเป้านี่เนาะเปิ่นก็คือไปแวะที่บ้านนะเปิ่นก็ฝากซองมาให้มาหอมในธรรมยตราเพื่อการศึกษาค่ำคืนนี้บ่ประกาศให้เตือนเนอะอีแม่เพราะว่ามันบัดตันบ่ประกาศแล้วเนาะบ่ประกาศแล้วแต่เจ้าก็ฮือปอนกับหมู่อีแม่ทั้งหลายไปแล้วแต่ดีใจนะหมู่อีแม่ทั้งหลายแต่เจ้านี่นะแม่ยมแม่คำเนาะยมแม่คำอีกเนาะถ้าจะเมนนะเนอะยมแม่เขาเป็นคนจำอย่างยากเลยนะแต่เจ้านี่ก็จำได้บ่เดี๋ยวนี้จำมาได้ละยมแม่คำครับป้าหมอยมป้าครูอย่างต่างๆเนี่ยที่เปิ่นคือไปพบพระเจ้าโอ้เปิ่นก็ถวายมาแล้วเปิ่นก็บอกว่าบ่จำเป็นต้องประกาศให้อีแม่ก็ได้เนอะอีแม่บ่เดี๋ยวนี้อีแม่ได้บุญไปละได้บุญตั้งแต่อีแม่ตั้งใจเพื่อแล้วท่านนี่นะแต่เจ้าเขาก็ปั่นปอนให้แล้วเนาะก็ขอบคุณเนอะโยมแม่ทั้งหลายโยมแม่ทั้งหลายคณะศรัทธาทั้งหลายที่โอ้เมตตาเด็กๆเล็กๆโรงเรียนขนาดเล็กที่มีปัญหาขาดครูบาอาจารย์มาช่วยกันกับอาตมาก็เดินธรรมยตราเพื่อการศึกษาเดินธุดงค์เนี่ยเพื่อจะเอาบุญมาแลกกับบุญของศรัทธาญาติโยมเป็นบุญต่อบุญศรัทธาทั้งหลายเอาบุญไปทำบุญก็ได้บุญหลายต่อด้วยกันเนาะอาตมาก็ได้บุญส่วนของตัวนี้เองก็คัดเก่ากิเลสเดินสร้างความเปลี่ยนไปศรัทธาทั้งหลายที่เป็นหารเพิ่นได้หายได้ห้อมได้ถวายข้อน้ำโภชนาอาหารอนุโมทนาบุญเพิ่นก็ได้บุญปลายบที่เปิ่นหายหอมเป็นสตุ้งสตังมาอาตมาก็บ่ได้เอาไปใจอย่างเอาไปใจในการช่วยเหลือการศึกษาส่งไว้ให้ตังโรงเรียนไปจ้างครูเท่ากับว่าอีปออีแม่นี่เป็นครูบาอาจารย์โดยที่บ่ต้องจบครูมาเพราะเขามีปัจจัยไปมอบให้เปิ่นก็ไปจ้างครูบุญกุศลที่จะเกิดครั้งนี้ก็คือฮื้อความรู้เป็นตาลฮื้อวิทยาทานครับคุณที่เป็นลูกเด็กเล็กแดง
มันก็จะเกิดสติปัญญาเกิดบุญญาปารมีปัญญาปารมีกับอีปออีแม่ตั้งหลายเนาะเอาละบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาที่จะฮื้อศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่ตั้งหลายได้โทรมาเนอะตะกี้นั้นจำเป็นต้องปิดโทรศัพท์ไปนะเขาก็อยากจะฮับทุกสายที่เป็นโทรมาเนอะอีแม่ที่โทรมาตะกี้ห้ามโคดเนอะไปโคดนะว่าโอ้ตุถึงบ่ฮับอีแม่ก็อีแม่โทรไปก็พอดีว่าอันเวลาเขาฮับเขาก็จะลืมเรื่องที่เขาอู้ไปหาอีแม่เหยกึดอย่างไว้มันก็จะลืมไปหาไอ้น่ะแล้วถ้าเขาฮับอีแม่ปุ๊บเนี่ยกำเดียวคนนั้นก็โยนมาคนนี้ก็จะโยนมากลายเป็นว่าบ่ได้อู้กันสักกรรมก็กุมกับฮับโทรศัพท์เอกบ่ได้เล่านิทานเรื่องทุเจ้าหลู่หวยตะกี้สักกรรมเอกเนาะก็จะได้ก็ตามหวังว่าอีปออีแม่ตั้งหลายที่โทรมาจะเข้าใจอาตมาเนาะว่าบางครั้งบางทีจัดรายการอยู่หน้าไมค์อยู่อย่างอี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระพองเพราะคนฟังก็มีหลายรูปแบบบางเตือเปิดก็ต้องการความรู้บางเรื่องเปิดก็ต้องการเรื่องราวสนุกสนานพองเรื่องผ่อนคลายพองจะรับจะนอนแล้วบ่อยากเครียดยั้งเอียดก็มีสิ่งละอันพันละน้อยมาแบ่งมามาจากันเนาะเอาละตอนนี้ก็จะฮับสายแล้วนะมาแล้วเนอะมาแล้วเอาฮับแล้วเจริญพรเจ้าท่านมหาเจ้าเจริญพรอีแม่โยมแม่จากไหนแม่ปณีฝางเนี่ยค่ะเจ้าโอ้บานีเนาะเมืองฝางเนาะน้ำบ่อสาวาเนาะแม่เนาะเจ้าฟังน้ำบ่อสาวาเจ้าโอ้บุญรักษาอีแม่เนอะชัดดีเนาะแม่เนาะอีแม่ก็ขออนุโมทนาสาธุตัวเนอที่ท่านมหาได้รับบุญกินบุญตามตัวยันแล้วก็จะไปตามต่อแม่ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะเจ้าสาธุกับอีแม่ดีแล้วบุญของอีแม่ทั้งหลายนั่นแหละเขาไปย่างให้อีแม่นั่นละเนอะเจ้าสาธุเอาละปั่นกันคนน้อยนั่นนะเจ้าอีแม่ฮับสายอื่นก่อนเนอะเจริญพรเอาละโยมแม่ประปันเอาอันนี้ก็มาตั้งเพ่แหมแล้วเจ้าโยมแม่เจ้าเอาอีแม่เอาสายนี้เป็นกดถึงแบบย้อมฮะแม่เดี๋ยวนะเบาสายก่อนอันเสียงอันนี้บอกเอาแล้วเอาอีแม่ว่ามาเลยโยมแม่แก้วโยมแม่อย่างเจริญพรแม่ไปสาเจ้ารายงานต่อกามฟังจากตั้งใดแม่จ๋าดอกคำไต้เนี่ยเจ้าบ้านป่างตำบลคือเวียงอำเภอดอกคำไต้จังหวัดพะเยาเนี่ยเจ้าแม่แสงทองเนี่ยเจ้าฟังเป็นตะยังเนี่ยเจ้าดีกะอนุโมทนาบุญแถวนั้นฟังกันนักก็แม่ฟังกันนักขนาดเลยเจ้าแล้วก็โทรบัตรานโทรบัตรเปิ้นนี่แหละเอาบอกเป็นอย่างเนาะแม่เนาะติดแล้ววันนี้ดีใจแล้วเนาะบุญรักษาเนอะเป็นตู้เดินดงเนาะเปิ้งเขาทำเลยก็เนาะเปิ้งกะเขาทำเลยกะเอาใจเนาะเอาอดเอาเนาะจังว่าจะได้เนาะแม่เนาะนี่บอกเจ้าเจริญพรเนอะแม่เนอะจ้าบุญรักษาแม่เนอะเจ้าแม่เจ้าเจริญพรเอาละสลับสายก่อนเด้อแม่เน้อเจริญพรโยมแม่เรือนบ้านป่าซางล่ะเจ้าวัดเจ้าทหารโยมแม่เรือนฟังจากสถานีใดห้วยตองซักเจ้าห้วยตองซักเนาะดีแล้วฟังกันเนอะฟังกันเดี๋ยวครูบาอาจารย์วันผูกบ่เจ้าก็มีอยู่นะแม่นะตันก็ฟังก็กุเตเจ้าวันผูกบ่เจ้าปะกับตุลุงยองเนอะแม่เนอะสาธุบุญรักษาแม่นะจะเอาปั่นสายกันเนาะแม่เนาะคือสายอื่นเปิ่นได้ฟังพ่องได้อู้ด้วยกันพ่องเจริญพรโยมแม่จันไปสาเก่าโทรหาก็บ่ฮับนะวันนี้นะฟังอยู่แค่หัวเรื่องหวยนี่กับครูเขานะอันไอ้อย่างน่ะแต่คนโกงหน่อยเจ้าแม่เจ้า
ก็แม่ขี่รถไปก้นฉลองแม่เลขรถแม่นอนแม่ยังไม่ซื้อ เจ้าโอ้ จ่า808กะโอ้ล่ะก็ซื้อสักบาทอ่ะโอ้นักกะว่าถ้าไปเล่นอย่างนั้นจะไหวไหมเฮียบอกออก แม่ ก็ เค จะ ย ได้ตัง ซื้อ ค์ จ้ะเคยซื้อแล้วมันบอกออกแล้วก็เลยยั้งเงี้ย ยังเหียก็ออกเห็นล่ะ เจ้าเขาเลขไปก้นรถฉลองมาซื้อ เจ้าเอาบุญรักษาแม่เนื้อแม่เนื้อ ท่านหา เจ้าแม่ แม่ตาทำไมอะตาที่ไว้ที่ตู้ลุงยองแล้วเลย อ๋อเจ้าแม่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเปิ่นจะเอามาให้คนเดียวเปิ่นเจ้าสาธุบุญรักษาแม่เนื้อเจ้าเจริญปอนยมพี่พิษสมัยเดี๋ยวโอ้ยมพี่เดี๋ยวกันนะมันบอกออกทั้งปุ้นว่าอ๋อจ้ายมพี่เดี๋ยวยมพี่โทรมาให้ไหมกัมเพราะว่าอันมันเสียงมันบอกออกยมพี่เจริญปอนเอาเจริญปอนยมแม่แก้วเจ้าท่านเป็นว่ามาเดินทุดงปิกมาเดินตั้งที่ของนะพี่บัดเดียวแบบไปเจียงของมาแล้วไปเจียงของอย่างปุ้นมาแล้วยมแม่กะโรงเรียนบ้านตองอ่ะอ๋อดีกะอันเดินไปอย่างอันส่วนมากสถาญาติโยมเปิ่นก็บ่ฮู้อ่ะแม่พ่อมันตั้งปุ่นก็มันบ่ได้ประกาศตลอดแม่นก็แม่เปิ่นบ่ฮู้ไผเป็นไผตัวเจ้าทุดงก็มีหลายฮู้ว่าไปเดินทุดงเมืองนั่นแม่ว่าจะโทรไปหาครอบครัวแล้วรบกวนเวลาของท่านนี่เนาะอ๋อเจ้าแม่เองได้ยินเสียงวันนี้ก็ดีใจเนาะอ๋อดีกะขอบคุณนี่แม่เน้อเจ้าบุญรักษาแม่จ้ะเจริญปอนยมพี่พิสมัยตอนนี้ออกรายการทางนู้นไหมฮัลโหลพรอันรับสายรับละเจริญพรยมพี่พิสมัยเจ้าอ๋อออกแล้วพี่โยมพี่ออกเสียงออกแล้วออกแล้วจะทางนู้นออกรายการอยู่ไหมก็ลงแต่ทางนี้เปล่าอ๋อเหรอเอาทุกพี่หนุ่มว่าทั้งพุ่นก็ออกไปอีนี่พี่โยมพี่ยังรับจากทางนี้อยู่เหรอมันต้องนอนเป็นพุ่นเจ้าโอ้ยนั่นแหละตะกี้กับอูกันกำว่าอันตั้งเพศก็บอกว่าตั้งเพศก็ออกไปแล้วตั้งปุ่นเปิ้นก็จะออกของเปิ้นอินน่ะวะตามเพิ่นเป็นโอ้น่ะก็เดี๋ยวก็จะออกแล้วเนาะยมพี่เนาะเจ้าอ๋อเดี๋ยวก็จะออกรายการตั้งเพศเนอะตั้งปุ่นก็อาจจะได้ดำเนินรายการตั้งปุ่นเนาะยมพี่เนาะเอาตอนนี้เลยบ่ก็ตั้งปุ่นพร้อมหรือยังก็เป็นด้วยก่อนบัดเดี๋ยวนี้เหลือเวลาอีกเอาเป็น4 ทุ่มตรงไปเลยเนาะยมพี่เนาะตั้งนี้จะได้จ้าตรงปีจะได้เตรียมตัวตั้งปุ้นเนาะตั้งเพศก็4 ทุ่มปิดเลยเนาะเจ้าเจริญปอนยมพี่สาธุเจริญปอนยมแม่น้อยเจ้าไว้สาเจ้าพระอาจารย์เจ้าเจริญปอนโอ้เจ้าดีกะเจ้าแม่พันตลอดเลยเจ้าดีละเป็นเปื่อนกล่อมนอนเนาะก็เดี๋ยวก่อนนอนพักผ่อนเห็นเน้อบุญรักษาแม่เน้อเจ้าไว้สาขอบคุณกำลังใจเจ้ากำลังใจเน้อสาธุบุญรักษาแม่เน้อเจ้าไว้สาธุเจริญปอนจ้ะ
เอาแล้วเอาเจริญปอนโยมแม่นวลเทพเสด็จ เจ้าไหว้สาเจ้า เทพเสด็จฟังจากคืนใดแม่ ขึ้นบ้านแป้นเจ้า96.25โอ้เนาะชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเจ้า เอาขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งบ้านแป้นเนอเปิ่นดูแลให้เนาะ มาถึงดอยน้ำแก้วแล้วกันนี่ โอ้ถึงแล้วกะถ้าบ่ถึงไปจัดได้อย่างเนี้ยฮะ ขณะแม่ก็กำลังมาเปิดได้ยินเนาะ โอ้นะแต่แม่จะฟังถึงวันบ้านแป้นนี่นะสาธุสาธุเอาก็ฟังไปเนาะขอบคุณนี่แม่เนอขอบคุณนี่แม่เนอบุญรักษาบุญรักษาเนอที่เดินทางมาถึงนี่แล้วนะเจ้าอีแม่ถ้าแม่ได้ไปก็แม่จะไปอยู่นะวันที่14นี่นะโอ้ดีกะมาเนอแม่ยังไปถามคนที่เพิ่นจะไปอยู่เจ้าเพิ่นว่ามันมีใครพ่อหลานนี่เนาะถ้ามีเพิ่นก็ว่ายังแน่เด้ออาจจะไปอยู่อีนะเจ้าโอ้เอาหลานมาด้วยฮะเจ้าบุญรักษานะแม่นะเอาสลับสายกำเนื้อแม่เนอจ้าเอาปานกันคนน้อยกับคนอื่นพ่อแม่อุ้ยแม่อุ้ยอินจ้าแม่อุ้ยอินแม่สาบเสมอแม่อุ้ยฟังไม่วางวิดีโอนะเจ้าโอ้ชัดเจนดีเนาะชัดเจนติดตามท่านตลอดเวลานะเจ้าโอ้ขอบคุณขอบคุณบุญรักษาบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อท่านก็อยู่ดีมีสุขนะเจ้าสาธุเป็นตรงของเราเป็นผลสำเร็จในทั้งบุญนะเจ้าเอาละปั่นกันคนน้อยกันคนน้อยเอาเหลือเวลาน้อยแล้วแม่อุ้ยบัวเขียวอำเภอลีลำพูนเจ้าฟังท่านอยู่เจ้าโอ้ดีก่ะกำลังใจท่านเนอเจ้าฟังจากคืนใดฟังเนี่ยกับเจ้าวิทยุชุมชนคนเมืองลีเนี่ยกันโอ้วิทยุชุมชนคนเมืองลีวันนาจะไปแอวหาเปิ้นเนาะโอ้ขอบคุณสถานีเปิ้นเนอโอกาสทางครูบาอาจารย์เปิ้นได้จัดรายการส่งธรรมะมือศรัทธาถึงบ้านเนาะเจ้าได้ยินเสียงท่านเจ้าก็ว่าเด็กขาดจะจะอันกราบไหว้แต่ท่านนี่นะเจ้าโอ้ดีกะบุญรักษาแม่เนอบุญรักษาเนอเจ้ากลับไว้สาเจ้าสาธุปันกันคนน้อยเอา4406นี่เบอร์ใหม่เป็นไผโอยอาจารย์เจ้าอันนี้แม่ก็น้อยแค่สารอยู่เป็นอยู่วันสายกี่เช้าวันนอเนี่ยเจ้าย้ายคดีฝากช่างจากช่างทั้ง2องค์มาได้ละได้กะแม่คำน้อยเครือสายอีกะอันเสียสารเจ้าเสียสารเนาะก็เปิดมีค่าอย่างคดีที่ดังๆหลังนั่นแล้วเจ้าจะไปเอาชาติตู้ประรวมใจตู้มาที่วันนี้เจ้าจะป้าหลานเจ้าไปเอาที่ตู้นี่นะก็ได้กะก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจดจะไม่คำน้อยเครือสารนี่เนาะมันจะองค์อะไรก็เจ้าฮะองค์ละร้อยองค์ละร้อยก็อย่างนั้นว่ะเจ้านั่นน่ะเอาให้เจ้า2องค์แล้วเจ้าเด้อเจ้าโอเคเนาะเจ้าก็ฟังอาจารย์จะมาเลยเจ้าจะโชนมันก็มาว่าห้ามเนาะเจ้าโทรมันเจ้าเดี๋ยวจะจดไว้จดแบบแม่คำน้อยแค่สารที่เด้อเจ้าเจดีสาวเนาะแม่คำน้อยแค่สารมันตัววางเป็นดีสาวแล้วครับบ้านเดิมแต่คนเราบ้านซ้ายเจดีสาวนะเจ้าเจ้าฮู้เจ้าอาจารย์มันเดิมมากเลยว่าเจดีสาวอ่ะเขาอยู่ให้นั่นกะเขาเป็นหลานหลวงปู่เขาเป็นหลานถ้าว่าอาจารย์นี่น่ะอาจารย์ไม่ลืมนะจะเอา2องค์เลยเจ้าพระอย่างก็จืดคนนั้นเอาละเดี๋ยวอุ่นหลังไม้เอาเจ้าสาธุเนอเจ้าอาจารย์ไม่ลืมเด้อเจ้าจะเอาจิตอาจารย์จะว่าบ้านเขาเนี่ยตีว่าพระเมธเจ้าบุญรักษาเนอแม่เนอเจ้าสาธุท่านที่นะอาจารย์ไม่ลืมนะอาจารย์เจ้าบ้านเลขที่4ก็แล้วกันเนาะเจ้าเลินปอนเจ้าแม่ครับกับนมัสการเอาจากทางใดนี่ท่านมหาสมชาติจะซ่อนครับโอ้
อีปอจดไว้แฮมเบอร์นั่นมีก็080นะมีก็มีมีกะ โอ้วันหลังโทรเบอร์นั่นเนอะเบอร์นี้เขาบัดได้ใจในออกอากาศนะปอนะแหละบัดได้จนกันหาอ๋ออ่าน0808844173นะ8800โอ้อันเดี๋ยวอู้กันหลังไหมเอาโอเคนะเอาละบุญฮักษาอีปอเนอร์ขอบคุณปอเนอร์โทรมานะครับสาธุเวลาจะหมดแล้วปอเดี๋ยวจะคืนรายการให้เพิ่นก่อนนะจ้าจัดตาเอาละจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเนอศรัทธาทั้งหลายเจริญพรโยม